ต้นเฟื่องฟ้านี่เปิ่นจะเอามาปลูกตุลุงเนาะหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินก็มาคึดกอยว่าโอ้อันบัดเดียวเนี้ยเฮาสร้างอย่างอื่นไปงามหมดแล้วแต่ว่าถนนหนตังตีกายนี่พี่น้องพอไปตั้งหลายปุ่นเนอะเป็นตะฟังจึงหึ่งเป็นขี้ดินบ่ได้ตุลุงเปิ่นก็ว่าถ้าเฮาปลูกดอกเฟื่องฟ้าตึงตั้งหลายปุ่นตึงหลายเพศมันจะงามดีเนาะสีสันต่างๆเดือกเฟื่องฟ้าเปิ่นมีหลายสีแล้วเปิ่นดอกเหมือนเนอะดอกเกือบปีเหมือนกันนะอีปอยอีแม่เป็นราชินีของดอกไม้ก็เลยอู้จากันว่าตีพื้นที่ตีว่างอยู่ตีหญ้าโกงมันบักขึ้นอย่างเนี้ยก็จะปลูกเป็นดอกเฟื่องฟ้าไปเป็นต้นไม้ชนิดเป็นดอกตีว่าใจน้ำน้อยสถาถ้าปลูกติดไว้แล้วก็สบายเลยเปิ่นก็ออกของเปิ่นไปดอกของเปิ่นไปมันจะได้งามคนไก่ไปไก่มาผ่านไปทางนี้ดอยนางแก้วอยู่ที่ไหนนะดอยม่อนสีสองเมืองอยู่ที่ไหนโอ้กระบอกหันก็ดอกเฟื่องฟ้างามๆเนี่ยอีกฉะนั้นประเดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์ปันอูจากันว่าวันที่14กุมภาเนอะจะตานพระป่าจะจัดพระป่ากองหนึ่งเป็นพระป่าดอกเฟื่องฟ้านี่จะถวายเป็นพุทธบูชาวันวิสาขบูชาแล้วจะเอามาปลูกในวันที่14กุมภาเลยนะเอาง่ายๆว่าพี่น้องสะดวกที่จะรวมบุญที่ไหนเนาะจะรวมบุญปูจาต้นละ80 บาทขี้ข้านท้อนกับหอมมาเห็นร้อยเป็นการลดเขาไปเอา หอมมาเห็นร้อยเป็นน้ำแล้วไปเลยขี้ข้านท้อนนะก็รวมกันนักเขาเอาคนต้น2 ต้นรวมกันเป็น100 ต้นปันต้นไปนี่ไปซื้อเปิดจะลดราคาแหมลูกถ้าเขามาซื้อคนละต้น2 ต้นเอามามันก็แปลงนะสถาก็เอามาฝากไว้ที่ครูบาอาจารย์นี่ต้นละ80 บาทเนาะต้นละ80 บาทถ้าใบร้อยมาบาทอนเนอะอู้กันไว้ก่อน จองไว้ได้บัดเดี๋ยวนี้อาตมาจวนพี่น้องลำปางว่าไผ่ก็ได้บัดต้องสั่งอาตมาหอมฮือเพ่เนอะเฮาหอมกันที่ลำปางพุ่นแล้วก็วันที่14กุมภาเอามาทอดถวายกับครูบาอาจารย์พร้อมกันเอาเป็นสตังมาสะดวกดีอีปอยอีแม่แล้วก็เฮ้เปิ้นโอ้อีแม่จะกลับแล้วกันโอ้หลายศรัทธาฝากมาเนาะถวายความเคารพครูบาอาจารย์ฉันแล้วยังโอ้ฉันแล้วเนาะโอ้เตดม่วนได้เนอะติดตามยุทธตลอดครับช่องเข้าพรรษาสาธุบารมีธรรมอาจารย์เฮ้ยโอ้ศรัทธาเปิ่นฝากมาป้อหลวงอินเนาะโอ้ป้อหลวงวินบ้านสีวันแม่สีไว้ข้อมูลอีกครับชื่อเปิ่นนามสกุลบ้านสันกิรุบ้านน้ำโอ้ชัยมูลเนาะเขียนวัดเนอะตาเขาก็บดีแล้วก็อ่านวัดไปตัวตุลุงยองโอ้ตุลุงยองปีนี้อย่างจะอันฝากให้เปิ่นจ้ะตุลุงเปิ่นไปตีอันกดเปิ่นละเปิ่นจะไปพักผ่อนละอีปีนี้อย่างถ้าเล่งดอนก็บอกได้เนอะปอหลวงวินแม่สีไวชัยมูลเนาะบันสันขี้เล็กเนอะเปิ่นฝากมาเป็นการนำกาไฟที่สถานีวิทยุที่อาตมาจัดอยู่ก็อนุโมทนาบุญกับอีปอนเนอะอู้เรื่องเฟื่องฟ้าค้างไว้สถามาเอาน้ำมาถวายเนาะโอ้มาถวายเนอะเอาเฮือท่านอาจารย์เปิ่นปั่นป้อนเฮืออีปีนี่มาตั้งพระอาจารย์เพ่พระอาจารย์ปั่นป้อนเฮือจิมเนอะสาธุอีปออีแม่ทั้งหลายเนอะพี่น้องกินตีกินข้าวกินปลาพี่น้องตังอันเมืองฝั่งกินข้าวง่ายก็เข้าตอนใกล้กัน ห่างกันประมาณสัก20 นาทีนี่ก็ก็ไหนๆก็ถึงเวลาเติงตอนแล้วเนอะถ้าบ่กินตอนนี้กับข้าวก็จะมดนะอีปอยอีแม่ทั้งหลายก็กินข้าวน้ำจำข้าวตอนกันเหี่ยกรรมอันนี้เป็นถวายเป็นการน้ำกับไฟเก็บไว้ก่อนสำหรับดอกเฟื่องฟ้าตังเมืองฝางเนาะก็คงจะเป็นโยมแม่เหมือนเดิมโยมแม่จงดีสะพานบุญตังเมืองฝางแล้วก็โยมแม่ตั้งใช้ประการเนอะก็จัดการสำหรับในส่วนของใช้ประกันวันนี้เปิ่นก็มาล้ำหนึ่งนะแอร์คาแมมาล้ำหนึ่งเกือบ10 คนนะก็แต่ละสายเอามารวมกันวันที่14กุมภาเอาเนาะถ้าได้เป็นปัจจัยต่อใดนี่ก็รวมกันให้ครูบาอาจารย์เปิ่นติดต่อบัดเดียวมาเกิดว่าอันจะปลูกว่าถ้าปลูกเฟื่องฟ้านี่นะอีปอยอีแม่
เขาจะเลือกเป็นสีต่างๆสีขาวแถวนี้เป็นสีขาวแถวนี้เป็นสีแดงแถวนี้เป็นสีชมพูแถวนี้เป็นสีบานเย็นเต้ามันจะมีหลายสีมันจะงามเนอะมันงามเนาะไผ่ที่กินข้าวก็ไปฟังเฮาอูเนอะเดี๋ยวจะแก้นเข้านะเฮาอูเร็วศรัทธาอีปออีแมทที่จะปูจาต้นเฟื่องฟ้าก็จะปูจาตอนนี้ก็ได้มาให้มาหอมไว้ตอนนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าจะรวมกันวันที่14กุมภาก็เข้าใจกันตามนั่นเนอะติครูบาอาจารย์บันไผ่บันมันได้เครือข่ายคลื่นสีขาวตั้งเวียงเป่าเป้ากับมหาหลวงปู่เฮาก็นี่ก็ได้เอามาหอมที่หลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินก็ได้ท่านครูบา40,000ก็ได้ท่านตุ้ลุงแหวงบ้านป่าเงี้ยก็ได้เนาะหลายที่หลายแห่งนะทั้งวัดป่างิ้วทั้งวัดของหลวงป่อเจ้าคณะอำเภอก็ได้ต่อไปตั้งหน้าสัญลักษณ์ของพระธาตุสีสองเมืองถ้าข้างต่างก็จะมีต้นเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าเปิ่นบอกว่าไผ่ต้องการความเจริญก้าวหน้าก็คือปลูกต้นเฟื่องฟ้านักว่าในบ้านในจองของเฮาปลูกขึ้นซุ่มเลื่อยขึ้นไปศรัทธาทั้งหลายบุญวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองต้นเฟื่องฟ้าเป็นต้นที่เปิ่นห้องว่าออกดอกเมินและเป็นราชินีของดอกไม้เนาะต่อไม้ไผ่ติจะมาสักการะปูจาดอยม่อนพระศรีสองเมืองพระธาตุศรีสองเมืองเนี่ยหั่นดอกเฟื่องฟ้าเปิ่นก็ซื้อมาถวายเนาะซื้อมาเป็นกระถางเปิ่นก็เอาตำไว้ตามพระธาตุนี่ก็จะงามอีแม่กินเข้าไปเถอะถ้าเหลียวมาที่จะแก้นหมู่อีแม่ตั้งเมืองเชียงฝั่งชัยประการเนาะกินเข้าก็ฟังทุกเจ้าไปตัวนะแล้วก็ตะกี้หอมต้นฝั่งฟ้าก็ประกาศไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ประกาศเพิ่มเติมแหมเนอะแม่สำรวยกันทะวันนาต้นฝั่งฟ้า100 บาทบันใหม่เจริญเวียงกาหลงเวียงปะเป้าแม่นิถามูลเทียนหอมต้นฝั่งฟ้ามาแหม100เนอะแล้วก็ปอดทองดีแม่เปล่งกันทะปวงต้นเฟื่องฟ้าแหม1 ต้นแม่น้อยตวนแก้วคำมีเฟื่องฟ้าแหม1 ต้นต้นดอก1 ต้นเนาะรวมกันแล้วเป็น300กันนี่ก็เฉพาะต้นเฟื่องฟ้าแต่เจ้านี่เนาะตีหอมติดตุลุงดอยมานะศรัทธาตั้งหลายโยมพิสมัยสุริโยดอน200โยมนุยสว่างเมฆ200แม่วิไลปันแก้วบ้านขุนลาว2 ต้นนิกรสวยใช้น้อยบ้านหนองล่อง2 ต้น160 บาทพ่อบุญตาลคำมุงเมืองบ้านสันกูทองคุณชานคิดวรรณพฤกษ์และพีระยาคำปิงยอดบ้านกูทองป่อสมซักแม่ยังกุณวัน160 2 ต้นเนาะแม่นิถามูลเทียนบันหม่อนปิน1 ต้น100 บาทแม่สำรวยกุณทวันนาบันใหม่เจริญ1 ต้น100 บาทนายสวิงอีนกเอาอย่างเจ้าลูกเอามาหอมเฟื่องฟ้านี่กะเอาจดให้ตัวลุงจดให้ตัวลุงเอาปากกากันนะเสาะปากกาครับปากกานี้ได้ก็จัดได้ปากกานี้จดจืดจิมเนอะไผ่หอมต้นเฟื่องฟ้าจดคนเดียวนะกำไม่ตัวอนุโมทนาบุญเนาะโอ้วันนาก็จะงามนะสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่งามหูงามตาแล้วก็งามใจเนอะเอามาหันต้นเฟื่องฟ้าเหลืองอารามหรือว่าสีแดงก็แดงเต็มเป็นผืนไปเลยสีบานเย็นสีชมพูสีม่วงมีกุสีก็อย่างต้นเฟื่องฟ้านิสตาก็จะปลูกเป็นแถวเป็นแถวเป็นสีไปเนอะโอ้นั่นเปิ่นหอมมาอย่างต้นเฟื่องฟ้าเหมือนกันกะโอ้หมูนั่นนะที่เปิ่นเยือฮะนะหอมมาอย่างอีแม่เฟื่องฟ้าละจดเฮยเจมอีปีจดมาปูจาพระอยู่ปูจานี่ปูจาเอาเลยนี่เปิ่นเอาเฟื่องฟ้าถ้าปูจาพระก็ปูจาได้เอานี่แม่ปูจานี่ได้เลยครูบาอาจารย์เป็นปลุกเสกมาเรียบร้อยแม่ปูจาแล้วก็ไปใส่พระหลอดพระคงพระรอดก็อยู่รอดปลอดภัยเพราะคงอยู่ยงคงกับพันอายุมันขวัญยืนแม่ปูจากันเนอะหอมกันเป็นชุดเป็นนี้กันไปศรัทธาอีปออีแม่7 ชุดนี่คือปูจานี่กะ7 ชุดก็จัดเป็นชุดเลยกำคนละชุดหรือว่า
เอานี่7 เหรียญอันนี้7 เหรียญอันนี้7 เหรียญเอาอีปล่อยนับเลยไว้ใจกันสบายมากนะบ่มีการตรวจสอบสบายเข้าใจกันดีดอกเฟืองฟ้าอยู่นี่อีแม่อยู่นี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 ่หมดอ่ะดอกเฟืองฟ้าเขียนเฮ้ยอีน้องเปิ่นเขียนเฮ้ยเอาวางนี่อีปีเอาใส่นี่เลยเดี๋ยวจะเอาใส่ซองไว้เฮ้ยนะปูจายมแม่ชื่ออายังโอ้ลูกสาวเขียนเก่งเขียนให้เปิ่นลูกโอ้เปิ่นก็กินข้าวกินปลากันล้ำได้เนาะอากาศหนาวกินข้าวล้ำระวังอ้วนเนอะพี่น้องตั้งหลายเพื่อนนะระวังอ้วนเนอะวันนี้หมู่อีแม่เปิ่นมาจากตังปุ่นเนอะวันนี้ตังพี่น้องเมืองฝางนะมาเป็นหมู่เป็นคณะ3 กันรถด้วยกันในการนำบุญของโยมแม่จงดีโยมปอหมอสาธุเจริญปอนอันนี้มาเอาใส่เองเลยเนาะตีหม้ออยู่หันอีปอเนี่ยหม้ออยู่หันเปิ่นเขียนไว้เนาะสาธุเตรียมภาชนะไว้ให้ละเอาใส่อธิษฐานเนอะปอนเนอะเอาวัตถุมงคลกับทยอยมาเรื่อยๆศรัทธาเฮยปัจจัยมีกับวัตถุมงคลเนอะยังมีเปิดห้องว่าผงวิเศษหรือว่าผงติ๊บเปิดได้มาจากแดนพุทธภูมิบาวาจะเป็นดินนะหรือว่าผงวิเศษเนี่ยได้จากพระคันธกุฏีที่พระพุทธเจ้าสถานที่ตรัสรู้ประสูติตรัสรู้ประนิพพานนั้น7 ชุดล่ะอันใดเฟื่องฟ้าอันใดอันนี้7แล้วละอันนี้7 ชุดเอาตั้งใส่หั่นเลยใส่โอเคเอามาได้ปอน้อยบุญปั่นนี่จื่อเสียงโด่งดังเนอะไข่หันมาพอที่นี่โทรไปหาตุเจ้าเกือบกุต้นกูอ่องไปสนทนาธรรมไปให้กำลังใจโอ้ดีใจวันนี้มาปะแฟนคลับของตุลุงตุเอาตลอดถึงแฟนคลับที่ฟังรายการที่อาตมาจัดอีเมลว่าจะได้เจ้าแม่นและเจ้าปู่จัดได้เลย3 องค์19 บาทอันเองแม่จะใส่สัก100ก็บ่ใจว่ายังใส่ไปทำบุญรวมกุศลกันไปเนอะเอาไปได้เลยอนุโมทนาบุญเนอะวันนี้มีโต๊ะอาหารอยู่ข้างกำแพงเนอะ อยู่ข้างพระธาตุนี่เป็นโต๊ะอาหารละโยมแม่เปิ่นมาจากติไก่ศรัทธาเฮยตะเจ้าได้หนาวกันบาเดียวนี้ก็เริ่มจะอบอุ่นร่างกายมาสักหน่อยแล้วเนาะตอนตะกี้ที่ผ่านไปเนาะก็ได้ฟังน้ำฟังธรรมจากท่านพระอาจารย์เนอะท่านพระครูเปิ่นตอนนี้ก็เตะทำแล้วนะก็ยังบ่ปอมาจ่วยจดเอาลายหมายเอาจื่อศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นมาหอมกลิ่นหอมตาลที่นี่โดยขอบคุณอนุโมทนาบุญกับอาจารย์เนอะทรัพยากรบุคคลมันมีน้อยเนาะบุคลากรที่จะจ่วยการจ่วยงานที่นี่ก็มีบ่นักตัวใดนะศรัทธา3 องค์19 บาทอีแม่มาหอมทอนเนอะเอาไป100ก็ยับไปเลยอีแม่เอาไปเอาไปใส่ให้สบายใจเถอะอธิษฐานเฮียนั่นเอาไปใส่ไปเลยครบละเอาอนุโมทนาบุญเนอะมาปูจากันได้ปูจาแผ่นตองก็มีอยู่นะแผ่นตองแข่งดวงเจตาของเฮาใส่ในพระธาตุเนอะใส่ได้เลยแม่ใส่ไปใส่ครับเต็มเนอะ วันนี้ถ้าจะเต็มละแผ่นดวงจัตตาอีปออีแม่ไผ่ยังบ่ได้เขียนดวงจัตตาใส่ไปในพระธาตุกำเตื้อก็มาปูจาเนอะแผ่นดวงจัตตาก็เหลือแหมบนักนะถ้าเขียนเองบ่ได้ก็วันลูกหลานเขียนก็ได้เนอะตั้งครูบาอาจารย์ที่เจอจดลายหมายจืดที่นี่เปิ่นก็ช่วยบริการตัวเหมือนกันที่จะมาปูจาที่นี่ได้นะก็ครูบาอาจารย์เปิ่นเตรียมไว้กลัวว่าอีปออีแม่ไข่บรรจุหัวใจพระธาตุตัวนะอยากจะมีวัตถุมงคลมาใส่ตัวแต่อีแม่บ่ได้เอามาตัวอีแม่ลืมหรือว่าอีแม่เนี่ยตีบ้านจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานก็ขอว่าเอาตีมาปูจาเอาตีนี่ได้ก่ออีนะตีนี่ก็มีให้ปูจาเนอะมีพระรอดพระคง
ภัยใครอยู่รอดปลอดภัยก็เอาผ้ารอดที่มีนี่ในป้องกันโควิด19ได้เนอะศรัทธาทั้งหลายโควิด19นี่กว่าผ้ารอดกว่าผ้าคงที่นี่นะปูจาไปใส่พระธาตุห้ามปูจากลับบ้านท่านพระครูอภิวัตว่าภัยปูจากลับบ้านนี่บ่แน่เนอะเปิ้นบ่รักษาวะ เปิ้นใครอยู่นี่เปิ้นบ่ใครไปไหนเนอะห้ามเอาไปบ้านเนาะบางพ่องก็ว่าโอ้ยแม่ขอปูจาไปบ้านนี่นะวันก่อนลูกปูจาไปบ้านก่อนหล่ำไปหลายเหรียญเหมือนกันนะอันนี้บ่ฮื้อเอาไปเนอะปูจาแล้วเอาใส่ที่นี่ศรัทธาเขามาไหว้มาสากันที่นี่พระหลอดเป็นองค์น้อยเอาไปตอยเดี๋ยวก็หลอดโถงหลอดยามไปเหี่ยเนอะโอ้วันนี้ดีอกดีใจเนอะศรัทธาอีปออีแม่วันนี้เป็นวันที่2นะวันที่9เป็นวันที่2แต่ว่าวันที่8เนาะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าโอ้เปิ่นบ่ได้นัดหมายกันมาที่นี่จะว่าบัดนัดหมายก็บ่ใจเพียงแต่ว่ากำหนดว่าจะเข้ากรรมกันที่บ่อนพระศรี2เมืองวันที่8ถึง12แต่เปิ่นบ่ได้นัดหมายคือบ่มีใบนิมนต์บ่ใบดีกาบอกไผสักคนเอาสมัครใจทายไผจะมาที่นี่ถ้ามีความเสียสละมีความอดทนก็มาเปิ่นบ่นิมนต์มาคนเดียวขอให้มาเองบ่มีการลดส่งกับเนี่ยอาหารการกินสบายมากบ่ต้องเตรียมมาที่นี่ศรัทธาญาติโยมก็บ่ได้บอกใครเหมือนกันเอาว่าเป็นเจ้าภาพอาหารวันนี้เนาะวันนี้เนาะอีนะบ่ได้บอกไผไว้บ่ได้บักได้บานไผแต่ศรัทธาอีปออีแม่ก็ฮู้กันเอาคนเดียวพี่น้องต่างเมืองฝั่งตะกี้ก็ห่อเข้ามาโดยเพื่อตัวเก่าบ่ปอเอามาถวายพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าแหมพี่น้องต่างใช้ประกันก็เหมือนกันเอามาเป็นโฮงตานด้วยเอาถวายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ยังเป็นโฮงตานของศรัทธาญาติโยมแล้วก็เพื่อตัวเก่าแหมนี่โอ้ก็กลายเป็นว่าต่างคนต่างดูแลกันเองบ่ได้ลำบากอย่างเนอะอีปออีแม่กลางคืนที่นี่ก็อากาศเย็นอากาศหนาวก็มีญาติโยมเปิ่นปุจจาเปิ่นไปเอาผ้าห่มมาถวายอีแม่อย่างโอ้เอาเลยอีแม่ยิบเอาเลยเนอะอย่างละ3 เหรียญไปเลยอย่างละ3 เหรียญอีแม่เอาใส่ตังใส่ฮะนะสตังใส่ลงไปอยู่ลงไปใส่ครับเต็มอีแม่ บัตรต้องเขียนก็ได้หยิบไปจ้ะหยิบไปเนอะโอ้ศรัทธาญาติโยมเนาะกินข้าวน้ำจำข้าวตอนไปโดยตั้งนี้ก็ไปติ๊กกวนหูติ๊กนี่ก็เพราะว่าตั้งสถานีวิทยุเปิ่นออกอากาศอยู่เนอะศรัทธาตุก็ค่อยพักเหมือนกันนะแต่ว่าเปิ่นออกอากาศตั้งบ้านเปิ่นก็จะได้หันภาพโดยอีปออีแม่ที่ฟังอยู่ตั้งบ้านเนอะตอนนี้ศรัทธาญาติโยมปีน้องตั้งเวียงป่าเป้าตั้งเชียงใหม่สารปีปีน้องบ้านมอนสันกับแปงปีน้องเทพเสด็จปีน้องตังแม่ขาจานเวียงป่าเป้าปีน้องตังเวียงกาหลงปีน้องตังวังเหนือตังหลับปังปีน้องตังใจประการปีน้องตังเมืองฝางเจียงใหม่เนาะปีน้องบ้านไกลเรือนเคียงแถวนี้โอ้มากันตอนนี้อยู่บนดอยนางบ่อนพระศรี2เมืองนี้ถ้านับแต่นี่ถ้าจะได้อยู่สัก200นี่นะแต่ว่ากระจายกันอยู่เนอะบ่ได้จุ่มกันเป็นหมู่เป็นจุ่มอย่างแต่ประการใดท่านนายอำเภอโปรดทราบเนาะ เว้นระยะห่างกันเหมือนกันเนอะก็อยู่บารวมบุญรวมกุศลกันตอนนี้เพิ่นกำลังกินข้าวกินปลาอยู่อีปออีแม่อยู่ทั้งบ้านก็บ่ได้ฟังอย่างเดียวนะก็กินข้าวไปโดยฟังไปโดยเนอะอนุโมทนาบุญกับเปิ้นโดยเปิ้นมาร่วมบุญวันนี้บางพ่องก็มาปูจาพระเหรียญพระผงบางพ่องก็มาจองเหรียญอีแม่ว่าจังไดดอกเฟื่องฟ้าทิมอีแม่เขียนให้เขาจิมเขียนให้เดี๋ยวจะบอกว่าสตังไผ่นะแล้วกันเวียงป่าเป้าจองเฟื่องฟ้ามาอันนี้ก็เฟื่องฟ้าตึงนั้นเนอะใส่ในพานนี้ก็เดี๋ยวจะรวบรวมไว้ให้กับครูบาอาจารย์ต้นเฟื่องฟ้าอยู่นี่ครับอยู่นี่เจ้าฮะเป็นเขียนอยู่เจ้าพระอาจารย์ท่านพระครูบรรยงล่ะเจ้าอันนี้เจ้าที่ประกาศเนี่ยเจ้าประกาศให้เพิ่นแล้วอยู่ในสมุดทันตัวเจ้าโอ้ขอบคุณของกินเล่นล่ะไม่ใช่ยาหลังอาหารของอีปีนะ
อ๋อของกินเล่นโอ้ดีกะดีกะของกินเล่นอยู่ยาอมอ๋อตอนฝั่งฟ้าอีแม่ก้อยมาวันที่14 กุมภาฮะโอ้ตานไปเลยวันที่14 กุมภาน่ะฮะโอ้โอ้มาบ่ฮู้ละอาจารย์ปั่นปอนให้อีแม่กำอีแม่ครับปอนนี่อีแม่เปิ่นจะเอาปอนก่อนเด้อเอาไม้ด้วยเอาไม้ด้วยอาจารย์ก็มีเจ้าภาพต้นเฟื่องฟ้าเนาะก็มีเจ้าภาพเจ้าสถาแม่ศรีนวลสิทธิวังนายสราวุธนางวนิดาสิทธิวังพร้อมด้วยแม่ป้อหมออินแม่จงดีเชื้อกันทาแม่อัมภัยสิริมิตรกูลแม่ครูอัมพรขนุนทองแม่อามกดคำพร้อมด้วยแม่ชนนิกาทาเป็งอันนี้เปิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพต้นเฟื่องฟ้ารวมปัจจัยมาห่วมทำบุญพร้อมโดยแม่ศรีวันปานหมอกแม่จันทรีสุขาแม่บัวผัดกูลันรวมกันเนาะห่วมทำบุญต้นเฟื่องฟ้าอยู่แม่เอาปอนเนอร์สปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวัตวันดารายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวาตานาสิริสนิจังอุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพระลังอยู่ดีมีสุขเนอสาธุยมแม่หมู่เมืองฝางนะยมแม่จงดียมแม่จงดีเนาะกับเป็นน้องตังเมืองฝางตะกี้ต้นเฟื่องฟ้าเนอะเปิ่นหอมมานี่560แล้วนะอ๊บนี่ตั้งหลังเห็นกันอีไหมเดี๋ยวขอตึงจะไปหลู่หอมดีแม่นั่นละ เป็นความดำริเริ่มของตุลุงท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินเนอะตุลุงเปิ้นต้องการจะเฮือศรัทธาญาติโยมมาที่นี่แล้วเย็นตาเย็นใจมาหันดอกไม้สวยงามลูกศิษย์ลูกหาก็หันตัวเนอะหันตัวกับครูบาอาจารย์นี่ก็ศรัทธาจากตังเมืองฝางนะตอนนี้ก็มาชุดหนึ่งละเนาะของพี่น้องลำปางนี่อาตมาจะเอามาวันที่14 กุมภาก็คงพร้อมกับของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเขาจะรวมกันเนอะวันที่14 กุมภาถ้าจะได้ปลูกเป็นน้ำแล้วนะศรัทธามาถึงวันนั้นมาตานโดยตานเลยแล้วก็ลวดกำหนดตีปลูกกำหนดกันปลูกกันไปเลยเอาจิตอาสามาช่วยกันแล้วก็จะได้หดน้ำหดท่าเนาะจัดเป็นโซนเป็นส่วนอันใดสีขาวอันใดสีแดงสีม่วงเนาะสีเหลืองก็ปลูกกันเป็นโซนไปจะได้งดงามสีเหลืองก็เหลืองอลามสีแดงก็เปล่งปลั่งสดใสเนาะสีขาวก็ขาวเหมือนจิตใจของศรัทธาญาติโยมขาวเหมือนน้ำใจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะศรัทธาญาติโยมตั้งหลักเจริญพรอีเมลว่าจังไดมีอย่างเพิ่มเติมเฟื่องฟ้าล่ะตันอย่างเคยไปวันที่30ที่จะถึงนี้กันนี่จะมาหาเด้อนี่จะมาหาวันที่ไหนวันที่20วันเวลาตอนเจ้าเลยล่ะเจ้าศรัทธาญาติโยมเจ้า19 ดาเนาะเจ้าบ้านปังอายบ้านไกลเรือนเคียงของเฮานี่นั่นกะเปิ้นจัดตานสุสานปาจ้าเปิ้นช่วยกันสามัคคีศรัทธาญาติโยมตอนนี้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วเปิ้นจัดตานวันที่20 ธันวาที่จะถึงนี่เนอะเดี๋ยวจะจดไว้อีแม่เดี๋ยวเขาจะมารวมบุญรวมกุศลด้วยจะมาแอวหาพี่น้องปังอายวันที่20เนอะวันที่20จะเฟื่องฟ้าอีแม่จดเลยเนอะอีแม่จดแล้วยังจดแล้วเนาะจดแล้วจดแล้วเฟื่องฟ้าก็มาหลายต้นเนอะ
ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟ้าเนาะเจริญรุ่งเรืองให้เฟื่องฟุ้งเฟื่องฟ้าเนอะกะคนที่ปลูกเฟื่องฟ้าจะมียศถาบรรดาศักดิ์เจริญรุ่งเรืองยมปีว่าจะได้เจ้าพระเป็นกองล่ะเอาวันเดียวนี้จะขอแห้งปวดใจนะขอแห้งปวดใจอาสาสมัครใครจะสามารถช่วยเหลือได้เนอะทำสิ่งที่ดีที่สุดของวันนี้ก็คือยกเอาพระเหรียญพระผงอย่างต่างๆเปิดเอามากี่กองว่าหุ้น3-4 กอง4 กองขอ4 คนเนาะปวดใจ4 คนเนอะปวดใจ4 คนเอาปีไอเสียสละกันเหรอปีไอเตียนขายลอตเตอรี่คนหนึ่งล่ะตั้งปุ่นป่ะลงตั้งปุ่นเนอะได้1 คนขอปวดใจแหมสัก3 คนเหรอเจริญปอนอีแม่อีแม่มาตั้งหน้าไหมอีแม่มาตั้งหน้าไหมเชิงฟ้ามาหาที่อาจารย์เจ้าโยมแม่5ล่ะ5 ต้นอำเภอฝังแม่เอาปู่จะเอาเลยแม่ยิบเอาเลยเจ้าจะเอาเลยยิบไปพี่น้องเมืองผางแม่จงดีบอกเฮ้อปิกเนอร์รถจะออกแล้วเฟื่องฟ้าใส่ตีอาจารย์นี่เลยแม่อาจารย์ท่านพระครูเปิ่นจดเฮ้ต้น80ถ้าจ่ายมา100 บาททอนให้ปอนละอาจารย์ให้ปอนเหมือนกันปะเฟื่องฟ้า5 ต้นเอาปอนเนอร์ก็มีแม่ระพีพันธ์เครือโยแม่อำพันธ์กองบุญแม่อำพันธ์อินทวงศ์แม่สุพินขันทองแม่รินฮิลายอดคำก็เป็นเจ้าภาพต้นเฟื่องฟ้าคนละต้นละ80 บาทจากอำเภอฝางก็อนุโมทนาบุญกินบุญตานนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายอยู่ดีมีสุขมันกันกูคู่กูคนคณะนั้นก็หมายมีศรัทธาร่วมบุญจากตั้งใดโยมแม่บ้านศาลาอำเภอน้ำแพร่ตำบลน้ำแพร่เนาะเอาปอนพร้อมกันเนี่ยเนาะปอนเนอสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายโกภวะอภิวาตานาสิริสนิจังวุตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพะลังมีโจกมีใจเนอะใส่อยู่กะใส่ก็ใส่ไหมแม่อำพรแข็งแรงศรัทธาญาติโยมนะตอนนี้เปิ่นก็มาให้หอมกันหลายอย่างเนอะบางทีก็งงไปหมดนะปุจจาเหรียญก็มีพ่องก็เปิ่นก็มาหอมสมทบนะร่วมบุญกับพระธาตุ42 เมืองและเปิ่นก็ใครได้ดอกเฟื่องฟ้ามาประดับประดาสถานที่ตามกำกึดเนาะของหลวงปู่ของเฮาหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินเปิ่นใครได้ต้นเฟื่องฟ้ามาปลูกที่บริเวณม่อนพระ42 เมืองคือศรัทธาทั้งหลายได้หันแล้วงามตาเย็นใจสบายอกสบายใจถ้ามาตีดอยนางแก้วม่อนพระ42 เมืองอีปีสร้างเจดีย์พระ42 เมืองในบ้านนบพี่น้องเมืองฝางถ้าว่าไผ่สั่งจองเหรียญแล้วไปเอาใบจองเลยเนอะเอาใบจองไปตัวจะไปลืมเนอะเขาต้องมีใบแลกเปลี่ยนใบจองเนอะไปเอาที่ครูบา40,000เนอะไปลืมไหนแม่ลงจืดแล้วบอกใบจองไปโดยสกรรมเนี่ยมาเอาเหรียญบัดได้สกรรมเนอะแล้วจะให้บรรลุนะยมแม่สาวพังกับเด้อยมแม่สาวไปพังกับอย่างเด้อใบนี้ก็ง่อมหากันนะกะพี่น้องต่างจะเมื่อแล้วพี่น้องเมืองฝั่งนะนอนด้วยกันนี่คืนละไว้สักคนละขยมใช้ประการอีปอใช้ประการพี่น้องเมืองฝั่งพี่น้องใช้ประการจะไปพร้อมกันล่ะมาเจ้ากว่าเปิ่นไปกับพร้อมเปิ่นได้ยังไงพี่น้องต่างใช้ประการมาบรรลุนเปิ่นนะ
โอ้จะไปแอวโอ้ดีกะไปกราบพระครูบาอาจารย์เนอะเอาได้อีแม่เอาปู่จาก็ยิบไปอีแม่ปู่จาก็ยิบไปสาธุโยมแม่มาแหมวันที่18มีนาเนอะอีแม่เนอะ18มีนาโยมแม่ก็มาแหมหลายกันเป็น10กันพุ่นนะเมืองฝังนะฮะ18มีนายกชัดนี่มาบ่ได้บ่มาบ่เป็นน้ำแล้วอีแม่18มีนาต้องติดตามข่าวสารของโยมแม่ถึงวันเนอะดีใจบุญที่อีแม่หมู่เฮาเนี่ยกันเนอะเนี่ยกันเป็นหมู่เป็นจุ้มมันม่วนใจลูกเนาะอีแม่เปิ่นทำบุญที่ไหนก็ลงฮือพอลงฮือดูทุกวันดีใจเนอะครูบาอาจารย์เปิ่นก็ภูมิใจจ้ะมีละโอ้ดีใจนอนปุ่นเขาปลูกพักไว้รอแล้วปลูกพักไว้รออีแม่ไปกินแล้วสบายมากพังไปอย่างเจ้าเปิ่นกลับก็กลับกันเจ้าโอ้พี่น้องเปิ่นได้ถ่ายรูปเนาะวันนี้ถ่ายรูปเอาสีแห้งไปก่อนสีขาวไปก่อนมาแหมเตือสีจะเหลืองอารามละพี่น้องทั้งหลายวันนาเนอะกระเดียวหลังจากวันที่12ศาลาเปิ่นก็จะปิดอย่างเรียบร้อยแล้วล้อคือสีปูนมันแห้งมันเซ็ตตัวแห้งดีแห้งดักแล้วเปิ่นก็จะทำสีต่อจากนั้นเขาก็จะมาหันพระธาตุที่เฮาร่วมโดยช่วยกันเนาะหายหอมคนละนิดละหน่อยก็เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านศรัทธาทั้งหลายก็กลายเป็นสิ่งที่ได้เคารพบูชาเนอะโอ้ปิกแล้วเนาะแม่สมศรีสิทธิกิจก็เดี๋ยวเอาผ้าที่ห้อยคอไว้นี่เนอะเดี๋ยวจะเอาใส่บูชาเป็นหัวใจพระธาตุแม่สมศรีสิทธิกิจกับคณะพี่น้องตั้งหลายตังเมืองฝางเนอะจะกลับก่อนแล้วไผ่ที่บ่ได้ใบจองกำเตือเนอะเอาใบจองไปให้เรียบร้อยเหี่ยแล้วก็ได้กลับกันละก็เดี๋ยวจะไปไหว้สักการะบูชาไปแอวอยู่เนอะไปแสวงบุญกันอยู่แถวเวียงการลงแถวอย่างนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับเนาะในก็เดินทางมาที่เชียงรายถึงเตือละพี่น้องตังเมืองฝั่งถ้ากลับตังเชียงใหม่จะไกลกว่าไปตังเพศเนาะกลับตังเพศจะใกล้น้อยนะจะใกล้น้อยนะมันอ้อมเจ้าเชียงใหม่หันมันละ ไปตังเพศฟองเจ้าอนุโมทนาบุญเนอะวันนี้สีสันของงานศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตังบ้านเนอะมีโยมญาติธรรมคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาพี่น้องจากตังเมืองฝางพี่น้องจากตังชัยประการเปิ่นใส่ชุดขาวกันเนอะนัดหมายกันใส่ชุดขาวมีธงย่ำสีขาวนี่ไม่อย่าเห็นแก่ตัวเนาะถุงย่ำของเปิ่นเหมือนกันหมดเนอะใส่ชุดขาวสบายสีขาวงามหูงามตาศรัทธาเฮยเป็นได้มาสักการะบูชาเนาะพระเจ้าศรีสองเมืองที่ครูบาอาจารย์เพิ่นกึดล่ำตำสร้างกันไว้แล้วมาร่วมด้วยช่วยกันในการก่อร่างสร้างแปลงมาให้มาหอมยังองค์พระธาตุเจ้าสลีศรีสองเมืองที่ม่อนพระศรีสองเมืองของเฮาที่นี่ก็ได้มาให้มาหอมเพิ่มเติมพิเศษเนาะเกี่ยวกับอันดอกเฟื่องฟ้าที่จะเอามาประดับประดาบริเวณอุทยานหม่อนขุนแจติหม่อนสีสองเมืองที่นี่เนอะสถาพอตั้งฝั่งตั้งปุ้นนะที่เป็นฝั่งดินบดายเนี่ยวันหน้าปุณปีหน้าจะหันดอกเฟื่องฟ้าเหลืองอารามสีแดงก็แดงสดใสอยู่ตั้งฝั่งตั้งปุ้นตึงฝั่งปุ้นฝั่งเพะถ้าเขาถามว่าม่อนสีสองเมืองอยู่ที่ไหนโหกระบอกหันก็ดอกเฟื่องฟ้างามๆนั่นอีหล่ะเนาะหันดอกเฟื่องฟ้าก่อนนึกถึงเนอะนึกถึงดอยหม่อนสีสองเมืองดอยนางแก้วที่นี่บัดเดียวนี้ถ้าหันดอกเฟื่องฟ้าก็บอกโอ้ดอกของอีแม่นะก้าอีแม่ก็ได้หอมเพื่อนสาธุโยมแม่จังฟ้อนคนงามวนาไปฟ้อนลำปางวะนะพี่น้องเมืองฝางวันที่30ครูบาอาจารย์เพื่อนจะไปแอวอุทยานธรรมลำปางนะนะมีโอกาสเนอะอีแม่เนอะถ้ามีโอกาสเนาะดูตั้งนาก่อน
ฮับปากกันแต่ตั้งนาตั้งจะได้บอก ว่าเดียวโอ้ไม้กอดโอ้ไม้คอนก็มาแหมนะตุลุงยองว่าโอ้ไม้กอดว่ะเป็นโอ้ไม้คอนเป็นโอ้ไม้กอดกับเข้าท่านี่นะจำง่ายเดียวเฮ้ยไอตัวไม้มันจื่ออย่างก็โอ้ไม้กอดว่ะโอ้ไม้คอนโอ้เจริญสุขเจริญธรรมเนื้อปหมอเนื้ออายุมันขอนยืนร้อยสาวขอบเข้าวาสานะเป็นสะพานบุญเป็นผู้นำบุญอยู่อย่างอีไปเมินอีปอกเป็นที่พึ่งของพี่น้องเจ้าบ้านสมณะสารุปเนาะเอาสาธุเอาแต่บุญเนื้อปอเนื้อบุญกุศลมิถึงไหนก็ถึงห้านอีปอเคยช่วยกันเนาะหอบตุมเปล่ากันไปอีปอช่วยมาเตรียมมาเติมเสริมกับครูบาอาจารย์เปิ้ลนายมานพนางสมพิษครับปอสีฟ้าเลื่อนเนาะบ้านกิวแลตำบลเชิงดอย500 บาทแม่อุ้ยบัวพัดสมสวย500 บาทบ้านอย่างนี้เหรอบ้านอย่างบ่อหู้นี้บ้านกิวแลนั่นเนาะบ้านกิวแลเชิงดอยนายเอกพิสิทธิ์อัมพวันนายจีรธีปฏิแสงชาตินางสาวนรินทิพย์ธนวานิกภักเนาะนายอมริตอัมพวันนายบุญศรีอัมพวันนายอัศนีนายอภิชาตินะร่วมกันแล้วเป็นเงินอยู่1,200 บาทอนุโมทนาบุญเหือกับขอบควายญาติธรรมที่เปิ้นให้หอมมาพระอาจารย์รบกวนจิมครับเปิ้นหอมพระธาตุมาเด้อ ถวายความเคารพครับหลวงปู่โอ้สาธุบุญกุศลครับโอ้หลวงพ่อพระครูเนาะเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานฟ้าลูกพระหลานได้มีกำลังใจดำเนินการต่อไปสาธุครับสาธุเนอะอีปอยอีแม่เดินทางกลับเนอะขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะโอ้ไม่ค่อนไปมาไกลโอ้ไม่กอดนะถ้าจำมาได้นะถ้าจำมาได้เนอะว่าโอ้ไม่กอดอีกอะไรเพราะว่าโอ้ไม่กอดนี่ตุลุงยองตั้งให้มันนะอันเขาว่าเชื่อโลกตัวใหม่นี่อย่างก็ตุลุงยองว่าโอ้ไม่กอดว่ะความจริงเป็นโอไมครอนอีนะจื่อมันนะเนาะก่อสถานญาติโยมส่วนมากจะบ่เป็นนะพอเปิดห้องว่าฉีดยากันมาแล้วมีวัคซีนร่างกายก็มีวัคซีนจิตใจก็มีวัคซีนแล้วสบายแล้วเนาะร่างกายก็มีวัคซีนจิตใจก็มีวัคซีนแล้วสบายแฟนคลับของตุลุงยองเนี่ยตู้เป็นตาดีอินโดตุลุงจะได้โทรบัติดสักเตี้ยอีนะ โอ้ขนาดเขาไข่อูกับตุลุงถ้าโทรในรายการว่าจะติดสถาเหยเตี้ยโทรเป็น10เตี้ย20เตี้ยท่อใจเปาะยั่งอีนะแล้วไปเนาะโอ้มันตึงบัดติดนะเพราะจะได้เพราะว่าแฟนคลับเปิ่นนักโอ้มันม่วนตุลุงเปิ่นฮับโทรศัพท์เปิ่นกันเล่นด้วยเล่นหัวกัสธาด้วยผ่อนคลายไปตื่นเจ้าบางพ่องอยู่ในมุ้งอยู่นะกับฟังธรรมอยู่ในมุ้งมันเจ้าอยู่นะใครจะไปตื่นเจ้าอย่างตุลุงยองตุลุงเปิ่นตื่นมาเจ้าเนาะโอ้ศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่ทั้งหลายเนอะเอามาติจะกลับบ้านกลับจองก็ขอให้กลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยภัยบักลับไปเตื้อก็เป็นเปื่อนเป็นข้อกันอยู่ที่นี้ตอนบ่ายเนอะตอนบ่ายนี้ก็ยังมีพระธรรมเทศนาแห่มหนึ่งกันนะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในเครือข่ายคลื่นสีขาวที่เปิ้นได้เทศแสดงพระธรรมเทศนาช่วงเข้าพรรษาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ่นก็จัดหาครูบาอาจารย์ติดเทศเก่งเทศม่วนเทศได้เนื้อหาสาระนำเรียงเสียงปากเปิ่นเสียงดีมาเทศในช่วงเข้าพรรษาตอนเจ้านี้ท่านอาจารย์ก็ได้เทศไปหนึ่งรูป1 องค์แล้วก็ตอนบ่ายมีแหม1 รูป 1 องค์ส่วนในภาคกลางคืนเนอะอีปออีแม่ทั้งหลายกลางคืนนี่ก็หลังจากทำวัดสวดมนต์เย็นแล้วก็จะเป็นในส่วนของการ
เสวนาหรือว่าสนทนาธรรมวันนี้ท่านพระครูอภิวัตรก็กำหนดว่าโอ้แต่คืนเนี้ยได้แนะนำตัวกันไปว่ามาจากตีหันตีนี้มีแรงบันดาลใจจะได้มาร่วมปฏิบัติธรรมตีหม่อนพระศรีสองเมืองตีนี้เนาะบางพ่องก็อาจจะอู้ไปบอกครบบอกครวยเจ้าต้นเฟื่องฟ้าแห่ง2 ต้นเนาะ160เนาะต้นอันนี้นี่มีละอาจารย์เปิ่นจดนี่ละครับอาจารย์เปิ่นจดละสาธุอีละสาธุคุณโยมสมพรรัตนังเนอะอาจารย์นี่เฟื่องฟ้าสมพรรัตนังต้นเฟื่องฟ้านั่นนะเอาหอมเปิดสาธุสาธุเฟื่องฟ้าเลยไปหาที่อาจารย์เนอะตนานเนอะไอ้ปีท่านอาจารย์นัทพงศ์เปิ่นจดเหอะโอ้สาธุหลวงปู่ถวายความเคารพเนอะหลวงปู่อายุมันขวัญยืนผมอยู่อุทยานธรรมสุนทรมุนีครับลำปางครับครูบาอาจารย์เปิ่นจะไป31 ธันวากันนี่ก่อนซบเตินครับไปถึงก่อนนี่ปอครับซบเตินนี่จะได้บ่ฮู้เนอะปิดบ้านปิดเมืองอยู่ เต็มหมู่บ้านเพิ่นนะตอนนี้ก็ต้องเอาใจจ่วยเนอะท่านอาจารย์สาธิตตุลุงวัดเกตอันศรัทธาญาติโยมไข่หันหน้าชกรรมว่าตุลุงวัดเกตเนอะอ๋อไปงานเขาดำว่ะตุลุงวัดเกตไปงานเขาดำไปตัวตุลุงแดงกะโอ้ไปไม่วางนะโอ้บ่ได้หันหน้าพอเฮาแตนก็ได้อ๋อ ตุลุงวัดเกตกลับไปแล้วอีแม่เสื้อชุดดีเปิ่นงามด้วยสอล่ะอ๋ออีแม่ทำงานเครือข่ายกะโอ้ดีเขาเนี่ยได้รางวัลนะได้รางวัลงวดเราเนี่ยสมัยก่อนเพิ่นละแม่นละอีปออีแม่นึกว่าตัวน้อยเดียวแต่เป็นวันล่ำเฮียอีวะโอ้เป็นดีเกียรติเนาะคนเฮาเปิ่นว่าเฮาอันยามตอนเป็นนั่นตอนเป็นปู่อาจารย์เนี่ยปาคนเฮาไปที่ไหนก็อีปออีแม่มันก็ติดปากมานะครูบาอาจารย์ว่ามันเป็นยังอีวะนั่นกันเนาะกับส่วนมากกับคนเฮาคนแก่ทั้งนั้นนะฟังธรรมโทรมาเจโลมาโอ้เจริญปอนอีแม่โอ้เฮามาแก่แต่นะ40ว่ะ วันยามส่วนใหญ่ก็คือคนเฒ่าเนาะแม่เนาะโอ้ดีใจเนอะดีใจครับอีแม่ได้มาแอลหากันก๋วยเตี๋ยวมาโอ้ดีโอ้ขยันมาได้เอาอนุโมทนาบุญเนอะดีละเขาอยู่อุทยานธรรมสุนทรมุนีอีแม่ลำปางพุ่นวันที่31นะแม่โอ้ได้กะเอาจดชื่อมาอีแม่เขียนชื่อให้เขาใช่ไหมเขาจะได้โมทนาลูกละเขียนให้ตุลุงครับขอซองใหม่มีก่อนอาจารย์มีซองใหม่ก่อนเอาบ่มีละเดี๋ยวน้องละเขียนไว้นี่ให้ตุลุงครับตั้งหลังให้ตุลุงนะก็ศรัทธาญาติโยมเนาะโอ้มาห่วมบุญห่วมกุศลได้ฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ในเครือข่ายโอ้2ที่อีแม่มีแล้วเขียน2คือเป็นเรื่องเป็นราวอีแม่เขาจะได้ไปลงบัญชีติปุ้นแฮมเนาะดีละอันนี้หลานสาวก็ว่าลูกสาวหลานสาวดีกะดีละได้ใจแล้วเหรอจบแล้วก็เรียนจบแล้วก็โอ้ดีเจริญพรอนุโมทนาบุญครับหลานหน่อยทำงานแล้วเห็นพยาบาลเหรอกะฮะเป็นพยาบาลกะเป็นครูกะโอ้น่าบัจจัยพยาบาลกับครูเนี่ยดีเป็นโอ้นักกะหันแล้ววันนี้เนาะอันนี้ลูกสาวอันนี้หลานเป็นลูกคนนี้นะโอ้ดีกะการทำบุญทำทานเนาะถ้าเขาไปคนเดียวก็ได้กัดตัวเก่านะนี่เขาไปกับลูกกับหลานนี่ได้ด้วยกันมุดนะได้เป็นสิ่งที่ดีอีแม่ปลูกฝังอย่างเงี้ยหลานน้อยก็จะนี่ไปอันวันหน้าก็จะเป็นแม่ย่าแม่ย้ายก็จะเหมือนกันเนาะจะเนี้ยยังแม่ย่าแม่ย้ายไปสาธุอีแม่อยู่ไหนก็โอ้เทพเสด็จนี่กะอากาศดีกะใกล้ๆเนี่ยโอ้มาอยู่ให้เนาะแต่นี่อยู่เทพเสด็จเนาะเทพเสด็จอากาศดีอีแม่
โอ้เหมาะอากาศดีคุณครูสอนอยู่ที่ไหนโอ้ดีได้บรรจุแล้วเนาะสอบเนาะสอบเฮ้ยได้จะเอาโอ้ฟังไปอย่างแต่ร้องเพลงสักเพลง2 เพลงก่อน โอ้คุณโยมสมพรนี่เนาะสมพรรัตนังสาธุอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอแม่อุ้ยคำกันเตจะเนาะพร้อมครอบครัวเปิ้งเป็นครูเขียนตัวหนังสืองามบ้านป่าป่านเนาะเทพเสด็จดอยสะเก็ดเจียงใหม่ก็ว่าเจียงไฮ้เจียงใหม่อีล่าเขียนเจียงไฮ้อ่ะ คุณครูเขียนพิษเลย ยามอยู่เจียงไฮ้โยมที่ไว้ตะกี้สุมาเตอร์มันได้เหลียวไปหาสุมาเตอร์เนอะสัตตุเดินทางโดยสวัสดิภาพเจริญปอนคุณครูยังหนุ่มยังน้อยอยู่จบมากี่ปีแล้วลูกโอเคแล้วกะฮะโอเคแล้วนี่สอบเมื่อใดนะลูกนะบัดเดี๋ยวนี้มันบรรจุน้อยเขาบรรจุน้อยแต่ว่าเขาเปิดลงสอบที่ไหนก็ลงสอบไปเขาสอบนี่บ่ได้สอบตีต่างจังหวัดที่เปิดลงที่ไหนลงไปสอบหมดบางเตือจะตาชีวิตเขาอาจจะเดินทางไปนะบรรเขาสอบได้สอบที่อื่นเดี๋ยวก็จะได้เนอะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองไม่ย้ายทำบุญไม่ย้ายทำอย่างกระตังอธิษฐานให้หลานจิมนะอธิษฐานให้ตลอดบ่ใจฟังนำฟังธรรมอย่างก็อธิษฐานขอให้หลานวันสอบบรรจุใดกำเต้ออีกอ่ะมันจะได้สบายนะสาธุมาเป็นการเป็นครอบครัวอย่างอีอนุโมทนาบุญเนอะดีใจครับคุณยายมีลูกหลานดีอย่างอีก็เป็นอภิชาตบุตรอภิชาตหลานนะปายายไปหันไปนี่คุณยายเปิ่นเขียนบ่ของก็อาศัยลูกหลานนึกก็เขียนเฮ้อถ้าลูกหลานบ่เขียนเฮ้อโอ้ก็ลำบากคนเฒ่าเนาะขอบคุณอนุโมทนาบุญกับยายป้าลูกป้าหลานมารวมบุญรวมกุศลกันก็จะกลับละมา3 ขา4 ขาเจริญปอนเอาใช้ประการแหละเอาดีน้องบัวใช้ประการเขาก็ไปแอวมาแล้วนะใช้ประการนี่นะแต่วันนาจะเดินไปวันนาจะเดินไปหาพุ่นใช้ประการพุ่นนั่งรถไปบ่ม่วนนะต้องเดินไปกินข้าวอิ่มแล้วยังกินข้าวอิ่มกันแล้วยังพี่น้องใช้ประการเอาแหมรอบบ่โอ้ดูหน้ากาดน่าหันกินข้าวล้ำอยู่นะดีละเนอมีกำลังใจครับพี่น้องตั้งชัยประการพี่น้องตั้งเมืองฝางมาหากันวันนี้นะครูบาอาจารย์ก็ดีใจโอ้หน้ากาโอ้ดีเจ้าวันหลังก็ติดตามลำด้วยกันไว้เนอะฟังครูบาอาจารย์ก็นัดหมายกันโทรไปหากันไปก็อีนะโอ้เจ้าปีพรก็ปีทอนโอ้เป็นสะพานบุญเนาะคนหน้าผากกว้างเป็นว่าใจบุญเนอะเป็นสะพานบุญนะแม่พรใช่แม่สีทอนชัยประการน้องบัวชัยประการโอ้เปิ่นโทรไปหาครูบาอาจารย์กับกุตนกุองค์กว่าตุลุงยองง่อมโทรไปหาถึงวันแม่สีทอนนะแม่สีทอนนะเป็นตัวแทนดูบัจใจโทรคนเดียวเป็นตัวแทนเป็นน้องใจประการหมู่นั่นเลยบอมบัเสียกาโทรศัพท์บอมเก็บกาโทรศัพท์หมู่นั่นจิมกะเขาเป็นตัวแทนเขาหรอโยมแม่สีทอนวันหลังโอ้ดีกะบอมดีโยมแม่สีทอนเนาะสาธุนะกะดีละอีแม่เนาะดีละสาธุท่านพระครูท่านพระครูอภิวัตนวิกรมยะสปะละเป็นพอเนาะจะเป็นเพี้ยวพัดคนเดียวหลายอย่างงานตีดีนี่เป็นงานเฉพาะนาเฉพาะกิจศรัทธาทั้งหลายบ่มีคณะกรรมการเนอะมันบัจจัยเป็นวัดวาอารามอย่างทั่วไป
บ่มีคณะกรรมการฝ่ายนั่นฝ่ายนี่บ่มีปอกแก่บ้านปอกแก่วัดเอาศรัทธาเพิ่นจะปิกแล้วเนอะตุลุงเนอะอายุวันโนสุขังพลังเนอะโชคดีเดินทางสวัสดิภาพปลอดภัยกูคู่กูคนพระรัตนใจปกปักรักษาพระเจ้าสี่สองเมืองคุ้มครองปกป้องอีแม่ให้ปลอดภัยจุผู้จุคนอายุวันโนสุขังพลังอีแม่ให้เนาะวันนี้โอ้ดีใจได้บุญกันเต็มเนอะยิ้มกลับบ้านกันละเนาะก็เดี๋ยวไปแวะแอวอันเวียงกาหลงอยู่ก้านี่เอาโชเฟอร์ว่าเนาะโชเฟอร์ใครรับเมียโทรมาหาก็จำเป็นจะหีบกลับก็บอกหูกันไหนอะเนาะโชเฟอร์เปิ้นก็เตรียมตัวอยู่นี่แล้วโยมแม่สีทอนโอ้ได้ยินเสียงประจำแหละเจ้าป่ะขอช่วยจะชาติไผ่จะชาติให้ได้พ่องอยู่เนาะบ่เดียวนี้สาธุอีแม่เจริญสุขเจริญธรรมเนอะเดี๋ยวจะพ่วงแบตได้ครับหลวงพ่อมีรถเก่งเนาะมีรถเก่งของโยมเนอะที่เปิ่นมาร่วมบุญร่วมกุศลของเขาตอนนี้นะแบตของเปิ่นหมดแล้วก็สตาร์ทบัติดยู่บ่ได้เพราะเป็นออโตเมติกฉะนั้นนี่จะต้องพ่วงแบตไผ่มีรถที่มีสายพ่วงแบตมาโดยไปพ่วงให้เปิ่นกำถ้าพ่วงแบตนี่ก็จะเดินทางได้ละมันก็จะชาติในตัวไปแต่ตอนนี้สตาร์ทบัติดเนอะไผ่อยากจะได้บุญบุญอย่างรีบด่วนเนอะก็คือบุญช่วยเหลือคนที่รถเปิ่นบัติดเนี่ยรถเปิ่นติดนี่นะก็จะได้บุญอย่างใหญ่มหาศาลรถตู้บัลลังจะมีอยู่กะพอเลี้ยงรถตู้ถ้ามีกีบเพื่อเปิ่นสกรรมเหรอกีบเพื่อเปิ่นสกรรมเนอะคนขับรถตู้เนี่ยกีบเพื่อเปิ่นกรรมถ้าติดแล้วมันก็ออกได้ละเนาะอินดูเปิ่นเนอะถ้าเหลืออยู่นี่กันเดียวจะยู่กับยู่บ่ใจได้นะรถออโตเมติกนี่มันบ่ได้สักเม็ดมันบ่ใจเหมือนรถรุ่นเก่ายู่แล้วสตาร์ทนั่นนะโอ้อาจารย์นั่งอยู่นี่ได้หลายงานนะปั่นป้อนแหมช่วยเขียน จำเป็นได้ช่วยกันกูยังเนอะสมมุติน้อยๆอยู่ท่านอาจารย์ปืนท่านยังไงอันนี้เหรอแม่นก็ตะกี้เปิดเขียนให้แล้วนะเฟื่องฟ้าเปิดเขียนไว้นะเพลอาจารย์นี่เฟื่องฟ้านี่เปิ่นก็เขียนเฟื่องฟ้าสตางค์เปิ่นเอาใส่ในหันกะสตางค์เฟื่องฟ้าอยู่ไหนเปิ่นเอาใส่บุญละกะเพราะฉะนั้นก็เอารายชื่อท่านเอามาเป็นหลักฐานได้ครับจะเอาหลักฐานให้มาเอาใส่ท่านแล้วก็วงเล็บว่าเป็นเฟื่องฟ้าแต่เจ้าท่านพระครูก็บอกผมฉะนั้นสตังค์ใส่ไปได้ครับแต่ว่ายอดสตังค์มีอยู่นี่มีรายชื่อท่านก็ใจได้ละเขาก็จะวันหลังก็จะเบิกจากตรงนั้นมาอาจารย์ที่เปิ่นหอมเฟื่องฟ้ามาเต่าอีก็จะเอาซื้อให้เปิ่นตามนั่นเลยเอาศรัทธาญาติโยมทายโลบมันจะนักตั้งกลางน้อยก้านะฮะนักตั้งแม่เสาสุรานะแม่เสาสุราจันจะนักน้อยอยู่กลางนะศรัทธาญาติโยมวันนี้เนอะตอนนี้ก็กลับทยอยกันกลับแล้วเนอะพี่น้องต่างบ้านต่างจองที่ฟังต่างสถานีวิทยุตอนนี้พี่น้องต่างเมืองฝางต่างชัยประการเมืองฝางกลับก่อนตะกี้ละตอนนี้ชัยประการก็ติดตามลำโดยกำลังลงดอยไปแล้วเนอะแล้วพี่น้องต่างเวียงป่าเป้าแม่ขาจานต่างป่างิ้วของเขาก็จะเดินทางครับเนาะหลายผู้หลายท่านบอกว่าเดี๋ยววันที่31นี่นะอีแม่ก็จะไปว่ะครูบาอาจารย์เปิ่นประกาศแล้วเนาะว่าจะไปสวดมนต์ค่ำคืนที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีที่อาตมาปฏิบัติธรรมอยู่ที่ลำปางเนื้อสถานทั้งหลายอยู่ในตัวเมืองลำปางครูบาอาจารย์เปิ่นก็จะไปกันญาติโยมก็จะไปกันนัดหมายกันว่าปะกันปุ้นอีนะโอไมก็โอไมคอนก็คงบอกก่อนตอนนั้นเนาะคงจะได้ไปกันเนอะสถานอีปอยอีแม่เดินทางสวัสดิภาพหมู่นี้มันเนอะบ้านบ่ใจไก่สาธุดีไก่แม่สาธุได้บุญนักบุญหลายไปพวกดีใจได้ปะกันได้ไปนอนเย็นหนาวด้วยกันพุ่นได้ไปนอนหนาวด้วยกันพุ่นนะ
โอ้ดีละอีแม่มีบุญมีบุญมีบุญในตอนรับครับสู้ดูแลอีแม่เนอะจะป้าไปพอป่านะป่าในชะตัวจะใหญ่จะใหญ่ยอมกับทยอยกันกล้ามเนาะกำเนี้ยช่วงบ่ายก็จะมาแหมชุดหนึ่งเนอะศรัทธาทั้งหลายพ่องก็จะแห่จะมาฟังธรรมช่วงบ่ายก็เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะมีพระธรรมเทศนาอีกหนึ่งผูกนะอีกหนึ่งผูกอีกหนึ่งกันก็เป็นครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาที่เปิ่นเทศในช่วงเข้าพรรษาเนาะวันนี้ตลอดช่วงเข้าพรรษานะพระอาจารย์ก็บอกว่าบ่ได้ถวายกันเทศเปิ่นสักอย่างเนอะก็เลยจะลวดมาถวายกันเทศเปิ่นที่มาเทศที่นี่แต่หลายรูปหลายองค์เนาะเปิ่นมาเทศแล้วก็เอาถวายคืนไว้ที่นี่เหี่ยศรัทธาทั้งหลายโอ้ก็เป็นมีแต่จิตอาสากันทั้งนั้นมีใจเป็นบุญเป็นกุศลมาเตรียมเติมเพิ่มบุญกันสืบเหตุสืบหอยเนาะสืบยึดเจตนาเนาะสืบกำกึดยึดเจตนาสร้างเสริมศรัทธานำพาประชาชนเนาะคติอุดมคติคติธรรมหรือว่าสโลแกนของการปฏิบัติธรรมครั้งนี้เจริญพรโยมคุณครูนั่งเอานั่งกันไปตอนนี้ก็ว่างกันพ้องแล้วเนาะเขียนแผ่นทอง โอ้วันนี้คุณครูได้รายงานก็ได้กระล่นไปพุ่นก็ได้กระล่นมาเพ่เนาะโอ้จำเป็นเนาะเป็นงานที่จำเป็นต้องเข้าใจเอาคนเดียวนะโอ้สัตว์ตะกี้ก็อันเรื่องของคำรับกับเข้าโอ้ถ้าบ่ช่วยกันพอกันก้อยก็ยุ่งอะละนะมันบ่มีเจ้าหน้าที่พอก้อยดูแลก็ได้โยมปีคุณครูโยมปีอาจารย์เนาะเปิ่นมาเป็นจิตอาสาคอยดูแลตั้งโต๊ะบริจาคที่เปิ่นให้เปิ่นหอมก็จำเป็นต้องจดต้องจานต้องเขียนเนาะพี่น้องตั้งอยู่ตั้งบ้านตั้งจองที่ฟังอยู่จิตอาสาติอยากจะมาร่วมด้วยช่วยกันการทำบุญบางครั้งก็หาโอกาสเอาเนาะเฮาจ้างอะหยังเฮาเนี่ยอะหยังได้ก็มาช่วยกันพ่อกันก้อยมาช่วยกันเนี่ยเนาะที่นี่บ่มีแม่บ้านบ่มีแม่ครัวที่จะมาปรุงอาหารจะมาเป็นคนดูแลสำหรับกับข้าวให้กับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็อาศัยคนที่เป็นมาร่วมงานวันนี้ก็มีหลายคนนะที่เข้ามาเป็นจิตอาสาพอกอยบางพ่องเปิ่นเอากับข้าวมาทานเปิ่นก็บ่ฮู้จะจัดจะได้จะเอาไว้ตั้งใดก็อาศัยศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นมาเนี่ยช่วยจัดเนาะตอนอาตมาตอนเจ้านั้นโอ้ตอนที่ยังบ่มีคนดูแลพอกอยให้กำเตือนก็พออยู่คนเดียวบอกว่าจะเนี้ยจะได้เหมือนกันพ่องเปิ้นมาเปิ้นก็นึกว่าอันนี้เป็นหงตานที่ไผ่มากกว่ายิบไปกินได้เนี่ยเปิ้นบ่ได้กินข้าวกับเตื้อเปิ้นก็เลยต้องยิบไปกินนะก็บ่ฮู้กันแต่ครูบาอาจารย์ก็อนุญาตไปแล้วเนาะก็บ่เป็นบาปเป็นกรรมแต่ประการใดทั้งสิ้นก็กลัวว่าตอนเพลนมาเนี่ยถ้าเอาไว้กันผสมปนเปกันไปก็เป็นของเก่าไปหมดนะพระสงฆ์จะมาฉันขี้สากของศรัทธาก็จะเป็นบาปกับศรัทธาก็เลยมีโยมปีครูด้วยหลายๆคนที่เป็นจิตอาสาไปช่วยจัดการดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยก็อนุโมทนาบุญนะอนุโมทนาบุญครับทุกกำลังใจทุกคนที่ช่วยกันทำหน้าที่ของตัวเองบ่ได้รับการแต่งตั้งบ่ได้รับการกำหนดเนาะมีในระเบียบอย่างสักอย่างว่าคนนี้ทำอันนั้นคนนั้นทำอันนี้ก็นึกกันเอาเฉพาะหน้าไผ่ควรจะช่วยกันได้ตั้งใดก็ช่วยกันอย่างครูบา40,000เนี่ยเปิ่นก็รับหน้าที่หลายอย่างนะวันนี้นะเปิ่นจองเหรียญก็ต้องมาดูแลที่เปิ่นจองเหรียญเปิ่นจองเหรียญเรียบร้อยเนาะก็ไปช่วยเป็นมัคคณายก ไปช่วยการช่วยงานตั้งพิธีการตั้งบนแหมก็เรียกว่า True in One 3 in 1กันนะทำหน้าที่ได้หลายๆอย่างอย่างตุลุงยองของเขากับอาตมาภาพก็มาช่วยกันเปิ้นดูแลตีในส่วนของประชาสัมพันธ์เปลี่ยนกันบางระยะเปลี่ยนกันเป็นบางครั้งอาตมาเองกับไปช่วยครูบาอาจารย์เปิ้นปั่นป้อนศรัทธาเปิ้นมาตานเนาะเอากับเข้ากับป่ามาตานก็ต้องมีคนไปปั่นป้อนให้เปิ้นที่นี่เพราะรายการมันเป็นรายการออกอากาศทางวิทยุศรัทธาทางเงียบปิ้งอยู่ที่นี่นะทางปุ่นก็สั่วบ่ได้ศรัทธาญาติโยมก็จะโจมว่าจะได้นี่
สถานีดับก็ จำเป็นต้องอู้ยาวไปอย่างนี้นะก็เดี๋ยวก็ต้องหาคนมาเปลี่ยนนะใครว่างก็ต้องเปลี่ยนกันก็เดี๋ยวทางท่านอาจารย์ท่านครูบาตั้งแต่มีอย่างพิเศษอาจจะมาอู้มาจ่าเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้ท่านครูบา40,000เนี่ยเปิดอันความจริงถ้าบ่มีภาระหน้าที่ตังการจองเหรียญนะเหรียญพระเจ้า42 เมืองเปิดจองแล้วเนอะเปิดจองมาตั้งตะวาแล้วศรัทธาพี่น้องทั้งหลายเปิดจองมาตั้งตะวาแล้ววันนี้ก็จองได้จัดนักจัดหลายจองแล้วต้องเอาใบจองไปตัวยใบจองไปตนเปิ่นมีต้นขั้วเนอะเลขที่ตอนนี้รหัสตอนนี้เป็นของไผ่เป็นคนจองเหรียญละ100 บาทต่ออันแต่เปิ่นมีหลายเหรียญอยู่เนอะเหรียญเงินเหรียญตองก็มีว่าอันนะถ้าเป็นเหรียญเงินนี่หูจึกว่าจะหลายสตังค์อยู่เหมือนกันนะถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดานี่ก็เพียง100 บาทถ้าไผ่จองก็ต้องมีชื่อเสียงเรียงนามเบอร์โทรศัพท์ก็จ่ายตังค์ให้เรียบร้อยแล้วก็รับใบจองไปถ้าบ่เอาใบจองไปมันก็เวลามาฮับรถเขาจะเอาอย่างมาเป็นหลักฐานในการฮับเหรียญนะฉะนั้นก็จะต้องมีใบจองสถามีใบจองอย่างเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยเวลามาฮับเหรียญมันสบายใจด้วยโอ้สถาเปิ่นเอาพระเหรียญพระมาสปะสเปดเนี่ยเป็นกล่องเลยนะสถา4 กล่องตะกี้จ่วยกันหามจ่วยกันยกขึ้นมาเนาะขอบคุณเนอะโยมเปิ่นโอ้คงจะเป็นเจ้าของเหรียญโดยเฉพาะแล้วเนี่ยเปิ่นทำเหรียญทำพระเนาะโอ้ดีกะสาธุสาธุเจริญปอนญาติโยมวันหน้าเปิ่นก็ให้ใจจองเหรียญจากร้านเนี่ยละฮะเปิ่นมีน้ำจิตเขาก็มีน้ำใจกันวันนี้ก็มีหลายอย่างนะที่ศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นมาจองที่เปิดตัววันนี้เป็นทางการก็คือเรื่องของดอกเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้าที่จะเอามาประดับประดาที่มาปลูกเนาะโอ้อาจารย์จะปิกแล้วล่ะครับล่ะเอาขันพระอาจารย์จะปิกแล้วจะสาธุค่าถวายความเคารพอาจารย์จะปิกละเสียงวันนี้เนอะเสียงเตดมาสีนี่ไว้ละอาจารย์นะชนะเลิศการประกวดเตดเนี่ยของงานมหาจุฬาลงกรณ์นี่บัธรรมดาเนอะครูบาอาจารย์ที่มาเตดในเครือข่ายนี่นะมีรางวัลติดปลายนวมดังนั้นญาติศรัทธาทั้งหลายตอนนี้ก็ครูบาอาจารย์เนาะที่มาร่วมเข้ากำที่ม่อนพระ42 เมืองนี่ก็ได้พักผ่อนหย่อนใจตามอัธยาศัยไปก่อนช่วงของตอนบ่ายก็เดี๋ยวก็มาฟังธรรมด้วยกันนะครูบาอาจารย์วันนี้ก็มีธรรมตอนบ่ายแห่ม1 ผูกศรัทธาญาติโยมก็คงตอนบ่ายก็จะทยอยกันขึ้นมาไปมากันส่วนของตอนเย็นวันค่ำของวันนี้ก็ปกติเนอะศรัทธาทั้งหลาย6 โมงตั้งแต่6 โมงเป็นต้นไปก็ทำวัดสวดมนต์เย็นช่วง4 โมงเนาะ4 โมงก็จะเป็นเทศนาพื้นเมืองจากนั้น16 นาฬิกามีพระธรรมเทศนาเนาะ1 กันจากนั้นในช่วงของตอนค่ำท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็จะได้มาพบปะจัดรายการกับศรัทธาญาติโยมผ่านทางเครือข่ายสถานีวิทยุในเครือข่ายหลายสถานีที่เป็นออกอากาศไปอนุโมทนาบุญเนาะกับผู้บริหารสถานีวิทยุวัดไฟหินก็ดีที่นำบ่อสาวาก็ดีหลายที่หลายแห่งเนาะตึงดีเจตึงเจ้าหน้าที่ของเปิ้นแบ่งเวลามาออกอากาศงานปฏิบัติธรรมที่ม่อนพระ42 เมืองในครั้งนี้ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมโดยช่วยกันในการนำเสียงสัญญาณที่นี้เนาะออกอากาศบอกศรัทธาญาติโยมไปศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งบ้านก็เหมือนกับได้มาร่วมงานกับครูบาอาจารย์ที่นี่ตะกี้ก็ตุลุงยองก็ได้บอกไปเวลาปั่นป้อนก็ดีอนุโมทนาก็ดีเป็นบรรยากาศสดๆเนะศรัทธาตอนนี้ศรัทธาเพิ่นก็กลับกันไปแล้วการอดอโมทนาก็บ่มีศรัทธาตั้งบ้านช่วงนี้อยากจะโทรมาเนาะโทรมาร่วมบุญก็ได้เนอะโทรมาร่วมบุญร่วมกุศลจะให้หอมยังมีความประสงค์จะจองเป็นจะจองร่วมบุญกับ
ต้นเฟื่องฟ้ามีข้อสงสัยมีข้อข้องใจอย่างจะใดก็โทรแจ้งมานะโทรแจ้งบอกมาเลยว่าวิธีการจ้องเหรียญเนี่ยจะได้เหรียญมีกี่อย่างถ้ายังบอกเข้าใจก็โทรมาเนอะโทรมาคือกำลังใจก็ได้โทรมาจองนั่นจองนี่จะเป็นเจ้าภาพดอกเฟื่องฟ้าก็ได้ดอกเฟื่องฟ้าก็กำหนดกันไว้ว่าบัดเดี๋ยวนี้ที่เปิ่นซื้อมาแล้วนี่เนาะมันตกอยู่ต้นละ80ก็เอาราคานั่นเป็นราคากลางไปก่อนเนื้อศรัทธาทั้งหลายแต่ถ้าเขารวมกันหลายๆนะญาติโยมหอมมาอย่างอีนั่น80เวลาไปซื้อจริงๆถ้าซื้อเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยเปิ้นก็จะลดราคาลงแหมแทนที่จะ80ก็เหลือ40อย่างอีก็จะเป็นไปได้พอถ้าซื้อหลายเปิ้นก็กำไรเปิ้นก็อยู่ตัวได้เปิ้นก็จะลดเฮือเฮาแหมฉะนั้นก็จะทำแบบนี้เอาจะรวมกันก่อนแล้วไปซื้อทีเดียวถ้าต่างคนต่างซื้อมามันก็เต็มราคาเต็มกาเนาะศรัทธาทั้งหลายครูบาอาจารย์เปิ้นก็นัดหมายกันว่าเอารวมกันวันที่14กุมภาท่านพระครูอภิวัตรว่า14กุมภาเขาจะทำผ้าป่าต้นเฟื่องฟ้าเนอะสร้างเสริมปณิธานกำกึดของตุลุงท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินเปิ้นมีความปรารถนาอยากจะปลูกต้นเฟื่องฟ้าไว้ที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่ถึงสองฝั่งถนนเลยศรัทธาคนเตียวไปกายมาก็จะได้หันตั้งใดก็ม่อนพระศรีสองเมืองเนี่ยพระธาตุศรีสองเมืองอยู่ไหนก็สูบหันกะที่เปิดตัวปลูกต้นเฟื่องฟ้างามๆนะกะกายไปก็หันรถต้นเฟื่องฟ้าน่ะคนตั้งหลายก็จะแล่นี่จะได้จอดแวะจอดปุ๊บก็ถ่ายรูปศรัทธาเอาต้นเฟื่องฟ้างามปุ๊บก็ถ่ายรูปเอาต้นเฟื่องฟ้าถ่ายรูปเอาต้นเฟื่องฟ้าเป็นฉากหลังถ่ายขึ้นมาถ่ายรูปจอดรถแล้วก็หยุดรถเรียบร้อยเปิ้นก็จะพอขึ้นมาตังบนที่มีพระธาตุอยู่บนนี่เปิ้นก็จะมาสักการะบูชาวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เอาบรรจุไว้ในพระธาตุที่นี่ศรัทธาลองกึดพอเตเอาผงวิเศษที่เอามาจากแดนพุทธภูมิแผ่นดินเกิดของพระพุทธศาสนาที่สถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานบ้านของอาทาทะบิณฑิกะเศรษฐีบ้านของนางสุชาดานางวิสาขาแม้กระทั่งบ้านของท่านพระมหาโมคคัลลานะเนาะสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำยมกะปฏิหารสถานที่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโปร่งอายุสังขารเนี่ยมีมดเปิ่นเอามาประดิษฐานกันไว้ตีนทางไหนนี่ไว้ฮือศรัทธาทั้งหลายได้เคารพบูชาฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตมาช่วยเปิ่นสร้างก็ดีได้มากราบสักการะบูชาก็ดีก็นับว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลของหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายเนอะศรัทธาทั้งหลายที่ฟังอยู่ทางบ้านยังมีเวลาอยู่วันนี้วันที่10เนาะ10 11 1210 11 12ก็ยังแห่ม2วันวันผูกแห่มวัน1วันฮือแห่มวันก็12 นาฬิกาวันที่12นะ12 นาฬิกา 9 นาทีก็จะทำพิธีบรรจุหัวใจพระธาตุศรัทธาเจ้าภาพของเปิ้นก็จะมาด้วยศรัทธาญาติโยมตั้งหลายญาติธรรมเครือข่ายคลื่นสีขาวก็จะมากันนักกันหลายอยู่ที่เขาจัดงานเป็นการปฏิบัติธรรมกันหลายวันแล้วก็เปิดโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมได้มารวมบุญกันแต่ละวันก็ทยอยกันมาเนื่องจากว่าก็กลัวปัญหาถ้ามากันวันเดียววันที่12นี่นะจัดงานวันเดียวปุ๊บเนี่ยคนนั้นก็จะหลู่มาบรรจุพระของเปิ้นเอาพระมาวันเดียวกันคนเป็นร้อยเป็นพันอย่างนี้มันก็จะลำบากในการบริหารจัดการศรัทธาครูบาอาจารย์เปิ้นคิดอย่างละเอียดรอบคอบแล้วว่าเขาจัดกันหลายวันเลยศรัทธาญาติโยมไผจะมาวันใดก็ได้มาแล้วก็กลับไปทยอยกันมาทยอยกันกลับบ่จำเป็นต้องอยู่ประจำที่นี้บ่ใจว่ามาแล้วก็อยู่วันค่ำบ่จำเป็นเขาได้รวมบุญรวมกุศลแล้วก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านที่จองเฮาฟังเสียงการถ่ายทอดจากทางเพเอาเปิ้นมีกิจกรรมอะไรอย่างเปิ้นก็จะเล่าบอกจ่าให้ศรัทธาญาติโยมฟังไปไผที่มี Facebook ก็ดีนะตาเปิ้นก่อนบ่อ่านก็พอใน YouTube ก็ได้เนอะตั้งทีมงานที่ถ่ายทอดสดจากวัดฝ่ายหินเปิ้นก็
ได้เอาอันเครื่องถ่ายทอดเนาะมาถ่ายทอดออกอากาศที่นี่ถ่ายทอดสัญญาณตึงภาพตึงเสียงไปออกตีวัดฝ่ายหินบุญนะสถานทั้งหลายแล้วก็เอาบันทึกลงไปใน YouTube ไปค้นคว้าไปเสาะหาเสาะพอได้โอ้ตังช่างเทคนิคของทีมฝ่ายหินนี่บ่ธรรมดากันแล้วกันเปิ่นเป็นทีมงานมืออาชีพเนาะอุปกรณ์อย่างต่างๆนี่ซ่อมแซมดูแลตลอดเวลาอันใดบ่ดีการกระจายเสียงการออกอากาศทำงานนอกพื้นที่นี่สำคัญสถาถ้าอุปกรณ์แบบพร้อมถ้าถ้าเสียไปโดยเฉพาะเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยโอ้มันบอบบางเนอะเน็ตบอบปอก็เลยนะต้องดูแลเรื่องเน็ตด้วยดูแลเรื่องของสายอย่างต่างๆมันลุดมันพุดมันนี่ไปโดนกระเทือนอย่างไปนี่มันก็ภาพสัญญาณเสียงสัญญาณอย่างก็บดีนะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องดูแลพอกอยตลอดเวลาจะแปลงรูปแปลงร่างเป็นแม่ครัวแล้วไปล้างถ้วย โอ้ไปล้างถ้วยแล้วโอ้หลายอย่างแต่ถ้ามีป้ายติดตัวนี่5 ป้ายเพื่อนคุณครูนะตอนนี้ใส่ป้ายเนอะใส่ป้ายเป็นคนเขียนหนังสือนะตอนนี้เป็นป้ายใส่ป้ายเป็นฝ่ายบริการดูแลพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเตรียมอาหารตอนนี้ใส่ป้ายแล้วป้ายใหม่เป็นแม่ครัวไปล้างถ้วยล้างจานเป็นพนักงานล้างจานให้เพื่อนนะแต่ละคนกระจ่อยกันไปเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเสียงสัญญาณตอนนี้เนอะก็เป็นการออกอากาศจากม่อนพระศรีสองเมืองในพิธีการทำการปฏิบัติธรรมที่ม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วเขตติดต่อจังหวัดเชียงรายครับจังหวัดเชียงใหม่ติดต่อกันนี่ศรัทธาสันปันน้ำบนสันดอยเนี่ยออกไปทางถ้าหันหน้าไปทางทิศเหนือถ้าทางซ้ายมือก็จะเป็นไปเชียงใหม่เนาะถ้าขวามือก็จะเป็นตังเวียงป่าเป้าแม่ขจารเขตติดต่อตรงนี้เป็นห้องว่าม่อนพระศรีสองเมืองบักกอนก็คือดอยนางแก้วเนาะว่าทีเดียวดอยนางแก้วกับหู้กันตอนนี้ก็คือม่อนพระศรีสองเมืองเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตัวลุงหิวอย่างมะฮะของแม่ครู โอ้ว่าจางกว่าแม่ครูมาได้กินว่าจางเนอะแม่ครูพุ่นแปลงร่างไว้เป็นคนร่างช่วยเห็นแล้วโอ้ตุลุงยองประกาศเนอะดีกะมีไม้ตังบนด้วยเนาะตุลุงยองท่านอาจารย์40,000นะครับประกาศท่านอาจารย์40,000ให้ปอนไปเลยเนอะมอบไม้ให้ท่านอาจารย์อุดต่อไปตัวอาจารย์ให้ตั้งลุ่มก็อิดต้องขอเจริญพรขอบคุณอนุโมทนาบุญกับคุณโยมคุณคิมน้ำมนต์ร้านกาแฟจักรพรรดิอารมณ์ดีวัดพุทธพรหมปัญโยวัดถ้ำเมืองนะตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ได้ถวายช้อนส้อมถวายช้อนส้อมเนาะให้แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้มาปฏิบัติธรรมพร้อมทั้งสามเณรทั้งหมดรูปละ1 คู่โดยผ่านมาทางคุณวีรยาอุปพงศ์ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะก็ขอขอบคุณอนุโมทนาในกุศลเจตนาแล้ววันนี้คุณโยมวีรยาอุปพงศ์พร้อมคณะเพื่อนลูกศิษย์หลวงตาม้าถ้ำเมืองนะได้นำพระผงมาบรรจุใส่ไห3 ไหแล้วได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุบนยอดพระธาตุ3 องค์นั่นคือพระธาตุดอยตุง2 องค์พระธาตุดอยสุเทพ1 องค์ในวันที่12แล้วคุณโยมวิริยา
อุปพงศ์ยังได้มีเจตนาศรัทธาพร้อมทั้งเพื่อนฝูงรับเป็นเจ้าภาพรับเป็นเจ้าภาพอาหารข้าวกล่องวันละ30 กล่องพร้อมทั้งถวายน้ำดื่ม100 แพ็คและพร้อมทั้งได้ถวายปัจจัยส่วนหนึ่งร่วมบุญกับบ่อนพระธาตุศรีสองเมืองอาตมาภาพพระประหลัดจำนันสุธีโลครูบาศรีหมื่นก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาบุญที่โยมมีกุศลเจตนาอันดีอันงามได้มาร่วมบุญร่วมกุศลซึ่งโยมทั้ง4 ท่านเดินทางผ่านมาในวันนั้นแล้วก็ได้มาพบปะก็ได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็ที่โยมขนาดวันนี้โยมทั้ง4 ท่านคิดว่าจะมาไม่ได้แล้วรถมีปัญหาทั้ง2 คันแต่อาตมาเชื่อได้แน่ว่าด้วยบุญกุศลที่คุณโยมตั้งใจจะเอาพระบรมสารีริกธาตุมาถวายนั้นก็ช่วยหนุนและผลักดันด้วยบุญนี่แหละมาจนได้ทีแรกว่าจะไม่ได้มาแล้ววันนี้การนั้นก็ต้องขอขอบคุณโมทนาสาธุในส่วนที่โยมได้ทำให้เป็นบุญเป็นกุศลจิตเจตนาศรัทธาญาติโยมมีแล้วก็ขอให้เป็นเจตนาอันบริสุทธิ์ที่ดีที่งามแล้วให้ไปเป็นถึงมรรคผลนิพพานให้ไปเป็นพลวะปัจจัยปกป้องรักษาญาติโยมผู้มีจิตกุศลและเจตนาตั้งทั้งหลายให้ได้อยู่ดีมีสุขสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรให้หดหายคล้ายหนีไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆมีความเจริญงอกงามไพบูรณ์ในพระพุทธศาสนาสืบต่อไปขออนุโมทนาบุญขอเจริญพรสาธุแน่นอกแน่นใจเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่ออาจารย์ท่านพระประหลัดจำนันสุทธิโรครูบาเจ้า40,000เปิ้นก็ปั่นปอนไปละโยมตั้งเจตนาถวายจอนซ่อมตัวช้อนคู่ ให้กับพระเนนให้กับพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนะต้องขอเจริญพรขอบคุณกับคณะคุณโยมด้วยวันนี้ญาติโยมทั้งหลายตอนนี้จะห่างไปกรรมนึงเด้อผู้คนนี่เพื่อจะปิกบ้านปิกจองกันจะห่างไปกรรมเพราะว่าพี่น้องต่างเมืองฝางก็ดีดอยสะเก็ดก็ดีหลายที่หลายต่างเปิ้นได้มาทำบุญโอ้เป็นวันนี้นี่เข้มข้นแต่เนอแม่ครูธนวันในจดประบตันผู้ก็จะเข้มข้นมาแถมเมกันเนาะหรือว่าจะเป็นจะใดก็ลองรับสายทานน้ำจิตและน้ำใจของมนต์บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญเฮาเนาะต้องขอขอบคุณครูบาอาจารย์เฮาทุกตนทุกองค์นะที่รับเป็นภัตตาหารเพลเป็นเนื้อนาบุญญาติโยมได้ถวายเพลโดยเนาะได้ฟังเทศฟังธรรมก็ม่วนศรัทธาธรรมเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูปลัดณัฐพงศ์นะเปิ้นก็มาเทศธรรมเป็นที่ละเมาเอาใจม่วนอกม่วนใจแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายจะมีแถมเด้อศรัทธาเด้อภาคตอนบ่ายก็จะมีแถมอยู่ช่วงเวลาประมาณบ่าย2 ถึงบ่าย3 โมงเดี๋ยวก็จะมีพี่น้องศรัทธามากันถ้ายอยกันมาก็เข้าท่าดีเขาเปิ้นเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงไปมานะขึ้นบนดอยนางแก้วนี่ตะกี้ก็กินข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนการอิ่มหนำสำราญได้กินข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนกันแล้วก็ปากันไปลงบ้านลงไปปิกบ้านปิกจองก็ต้องขอโมทนากับสายทานน้ำจิตน้ำใจสมณะเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งภายในทั้งภายนอกภายในนั้นก็มีค
ครูบาอาจารย์วันนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดตาสลาตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงหลวงพ่อได้เอารถเมย์มาก่อนเนอะ แล้วก็ปาสถามาก็ประมาณ20 ปายเตรียมลำรถเมย์ก็มาร่วมทำบุญถวายทานยอดปัจจัย2 ปั้นปลายก่อนเนอะแล้วก็พระพุทธรูปเจ้าแถม3 องค์พระเครื่องแถมโอ้จัดหลายเนอะแล้วก็ญาติโยมเปิ้นมาหอมแถมก็ได้ต่ำกว่า4-5 ปัน สายพี่น้องวัดตาสลาวัดครูบาเจ้าเฮาเนาะโดยการนำของเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอนแล้วก็หลายวัดหลายวาที่เปิ้นมากันเนาะมาร่วมฟังเทศฟังธรรมโดยร่วมทำบุญโดยวัตถุมงคลก็วะไปจันนักเหมือนกันเนอะ วัตถุมงคลที่เปิ้นได้มาปุจมปุจจาปัตตาหารเพลเรียกว่าอาหารโฮงตานก็ล้นหลามเนอะก็ได้กินได้ตุลุงนั้นไปเรียบร้อยตลอดเดิมกะตุลุงจะนั่งเรียบร้อยก่อนเนี่ยมันบันได้นั่งกับตีแต่ตุลุงมันเตียวไปเตียวมาอันกล้องก็จะไปจู้ตุลุงล้ำไปหัวตุลุงมันเหมือนเปิ้นเจมันว่านี่เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวสายบุญทั้งสายทั้งสันปัดตองจะมาแถมไม่หรอ สายบุญทั้งสันปัดตองก็มีทางดงก็มาแล้วเนาะสายบุญขึ้นของวิทยุเฮาโดยเฉพาะก็วันนี้นี่เป็นวันที่เฮาต้านทั้งหลายได้ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตึงไปในตึงไปนอกไปในก็มีการสวดโยโกฮ้องกันเนาะครูบาอาจารย์ก็ตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ได้เจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ทำวัดเจ้าอันนี้เป็นกิจกรรมนะหัวใจงานเนอะหัวใจงานก็คือการเข้าวัดปฏิบัติธรรมเจริญจิตตภาวนาสวดมนต์ไหว้พระนะแผ่บุญแผ่กุศลไปหายังสัมพสัตทั้งหลายที่เปิ้นได้สิ่งสถิตอยู่แถบนี้ลูกค้าเทวดาที่สิ่งสถิตอยู่ที่ต้นไม้ก็ดีนะตอนนี้เปิ้นก็แปลงห้องน้ำห้องสุขาก็เกือบจะเรียบร้อยแล้วเนอะ โดยแม่จันฟองห้องสิทธิ์เปิ้นได้เป็นเจ้าภาพพร้อมลูกหลานได้ทำบุญเป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำห้องสุขา2 ห้องเปิดอุทิศแผ่กุศลนาบุญไปหายังจิตตดวงวิญญาณของพ่อประสิทธิ์ห้องสิทธิ์เนาะที่ได้รับตาลาจากโลกนี้ไปเป็นห้องปลดทุกข์นะมาดแม้นว่าทางพ่อปอจิกนะชื่อเล่นเพราะว่าปอจิกหรือว่าพ่อประสิทธิ์ห้องสิทธิ์นะจิตตดวงวิญญาณของท่านนั้นไปสลัมคำกาอยู่หน้าที่แห่งหนตำบลใดก็ตามเนาะฮ้อนบ่ได้อาบอยากพอได้กินจะใดก็ดีก็ขอได้มาปัตตามาโมทนาใหม่ครับเอาส่วนบุญกุศลที่บรรดาญาติโยมได้ร่วมทำบุญทำกุศลที่ทางแม่ฟองได้แปลงห้องน้ำห้องสุขาครั้งนี้ตัวนะเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่นได้ฉันกาแฟกำเดียวก็สลับซับเปลี่ยนกันไปเบิดนี่ท่านพระปารัตจำนันปุจจายากะขอบคุณนะแม่เด้อขอบคุณแม่ลูกไหนมานี่อยู่บ้านใดมังฝางมังฝางตะกี้เพิ่นกำลังปิกกันนี่เนาะแม่มามาต่างหากกันนี่มาฉีดวัคซีนแล้วลวดมาเนาะโอ้ใจถึงจะอ้อมมาได้เนาะ ได้เลข0 ตัวนึงเนาะตะกี้แม่จงดีเขาประมาณ3 รถตู้ไปเป็นหยังแล้วเขามาก่อนแล้วฮะน่ะเปิ้นมาก่อนแล้วฮะเนาะถึงมีหลายวันอยู่เนาะถึงวันที่12มื้อน่ะเดี๋ยวจดชื่อที่ท่านพระมหาเนาะเดี๋ยวท่านมหาจะได้ประกาศ
เดี๋ยวเอามาเอาเหรียญนี่กับมาเอาพระผงนี่ปุจจาไป3 องค์นะพระผง3 อันนี่19เอาไปเลยเลือกเลยไอ้นะเอาไปเลยพระหลอดพระคงพระผงเอาไปเลยพี่น้องบ้านแม่คะตำบลแม่คะนะครับเนาะแม่คะเบอร์ฝังเป็นอย่างเปิ้ลห้อง100ล่ำเป็นอย่างเอาไปนะโอ้จะปิ๊กล่ะไปไหนไปฟังอยู่นี่กันอยู่ด้วยกันเนี่ยบุญกุศลที่พี่น้องศรัทธาญาติโยมได้ร่วมทำวันนี้ก็ขออนุโมทนาเอาแล้วชื่อมีนี่ท่านมหาเนาะอนุโมทนาเนอะเจ้าอีแม่โยมแม่จันทราใคร่ล่าเนอะบ้านแม่คะตำบลแม่คะอำเภอฝางเชียงใหม่ความจริงก็เป็นทีมงานเดียวก็อีแม่จงดีเนาะแต่ว่าโยมแม่เปิ้นอันมาฉีดวัคซีนตีโรงพยาบาลล้านนาแล้วก็ลวดมาเหียอีแม่ปุจจาเอาเลยแม่ปุจจาใส่เนอะใส่หันโยมแม่บัวจันนิยมยิ่งเนอะจากบ้านแม่คะอำเภอฝางเชียงใหม่เหมือนกันเนาะอีแม่เปิ้นก็มาร่วมบุญสร้างพระธาตุ42 เมืองที่นี่โอ้ในนามคณะทำงานครูบาอาจารย์พระมหาเถระหลวงปู่โอ้ไอเจถ่ายดีๆเนอะถ่ายดีๆทีมงานของวัดฝ่ายหินออกอากาศอยู่เนอะศรัทธาทั้งหลายตอนนี้ก็อีปออีแม่ก็ว่างกันพ้องละตะกี้นี่ก็เดินทางมากันนักกันหลายศรัทธาพี่น้องเดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมให้หอมเนาะสร้างพระธาตุสรี42 เมืองก็บัจจัยแต่องค์พระธาตุเนาะศรัทธาทั้งหลายที่เปิ่นให้เปิ่นหอมมาเนี่ยรวมถึงสร้างศาลาเนี่ยนั่นยะนี่ก็จะเป็นเงินอยู่ในกองทุนพระธาตุ42 เมืองถึงหมดบ่ได้เจาะจงว่าโอ้เงินที่หอมมาเนี่ยเอาเนี่ยอย่างนี้อย่างเดียวอย่างอันอย่างเดียวอันใดที่มันบักกุ้มบักปอก็ไปเตรียมไปเติมไปเพิ่มจุดนั้นหมดเนาะเอาไปช่วยกันครูบาอาจารย์ได้นัดหมายกันมาปฏิบัติธรรมในโครงการสืบกำกึดเนาะยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำป่าประชาชนตามหินหอยที่ครูบาอาจารย์เปิ่นยะเปิ่นกึดเปิ่นดำริคิดไว้แต่เมินมาก็รุ่นลูกรุ่นหลานเนาะครูบาอาจารย์ตีรุ่นหลังก็หันว่าโอ้กำกึดของครูบาอาจารย์แต่ก่อนอดีตเดิมมานั้นเป็นกำกึดที่ดีเป็นกุศโลบายที่มีประโยชน์ในการอนุรักษ์รักษายังต้นน้ำต้นป่าต้นไม้ต้นถาดต้นธรรมที่นี่เปิ่นก็เลยมาสืบกำกึดครูบาอาจารย์มาสร้างมาเสริมบูรณะปฏิสังขรณ์อันใดมันสุดโทรมกับบูรณะอันใดมันบ่มีก็สร้างขึ้นมาตามที่จะพอจะช่วยเหลือเติมกันได้ก็อาศัยศรัทธาญาติโยมเป็นหลักเนาะครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าจะไปเสาะเงินเสาะทองไปรับจ้างอ้างบ่ายมาสร้างมาแปลงก็เป็นไปบ่ได้ศรัทธาทั้งหลายก็มีแต่ว่าจะเป็นผู้นำบุญนำทานเนาะเป็นความคิดริเริ่มดำริบอกกล่าวไปศรัทธาญาติโยมว่าอันนี้ดีสิ่งนี้งามพอบอกไปศรัทธาญาติโยมหันตัวเปิ่นก็มาโอ้มาก็ทำให้สิ่งที่กึดกันไว้เนาะเป็นภาพในฝันกลายเป็นความจริงปรากฏขึ้นมาแล้วในวันนี้ศรัทธามาพอเอาคนเดียวเนาะอีปออีแม่ที่ฟังอยู่ตั้งบ้านบ่ได้มาเตือบ่เป็นหยังโอกาสตั้งหน้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาโอ้ได้ก็ไอ้แม่เอาเต็มที่เอาเต็มที่โอ้ดีกะถ่ายเลยโอ้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่หลวงตามาเนาะเปิ่นก็ความจริงเปิ่นผ่านไปผ่านมาบ่ได้นะศรัทธาพอดีเปิ่นมีบุญได้แวะขึ้นมาพอมาดูแล้วก็มาร่วมบุญร่วมกุศลอนุโมทนาบุญเนอะก่อนนับถือครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันหลวงตามานี่แผ่บุญไปครับคุยไปแถวบ้านมุ่นเนาะไปบ้านมุ่นไปตังแจ่ห่มไปตังวังเหนือไปครับคุยลูกศิษย์ปุ่นหาเปิ่นมีนักมีหลาย
ก็อนุโมทนากับลูกศิษย์ของหลวงตาเนอโยมก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพค้าขายก็ดีทำกิจการอะไรอย่างก็เจริญรุ่งเรืองสิ่งที่เขาทำกันนี่เป็นการร่วมมือร่วมใจร่วมแรงร่วมใจร่วมจิตร่วมใจทำสิ่งดีงามเกิดขึ้นเปิ่นบอกว่าชีวิตของมนุษย์คนเฮามันสั้นนักศรัทธาทั้งหลายถ้าเขาจะนับเวลาที่เขาเดินทางผ่านมาบัดเดียวนี้อย่างอาตมาภาพก็ล้ำเกินคนมาแล้วนะศรัทธาอีปออีแม่ที่ฟังอยู่ตั้งบ้านก็หลายคนก็ล้ำเกินคนมาแล้วเนาะเกินคนนี่เปิ่นนับที่50เนาะหลังจากนั้นไปก็คือล้ำ ล้ำ50มากี่ปีถ้าเขาอยู่120 ปีก็คงจะ60เป็นเกินเนาะเกินคนการที่เขามีชีวิตมาถึงวันนี้ที่ผ่านมาบอกเกี่ยวกันเขาทำคุณงามความดีก็ผ่านไปทำสิ่งบ่ดีก็ผ่านไปแต่สิ่งที่ยังมาบัดถึงกำเตือคืออนาคตกำหนดโดยปัจจุบันนี้ศรัทธาทั้งหลายเขาอยากจะให้อนาคตดีเขาก็ทำแต่วันนี้อย่างที่ครูบาอาจารย์เปิ่นอยากจะหันว่าโอ้พระธาตุสีสองเมืองม่อนพระสีสองเมืองเนี่ยอยากจะหันมีพระธาตุที่เป็นตัวแทนของอันตังเจียงใหม่ตังเจียงไฮ้ตังเจียงใหม่เปิ่นก็เอาพระธาตุดอยสุเทพมาเป็นพระธาตุที่เป็นสัญลักษณ์ของตังเจียงใหม่มาประดิษฐานไว้ที่นี่ไปอัญเชิญมาไปจำลองแบบมาสถานแล้วก็ตีดอยตุงเจียงไฮ้ก็เลือกเป็นพระธาตุดอยตุงก็เอาพระธาตุดอยตุงมา2 องค์สถานทั้งหลายก็เอามาประดิษฐานเอามาสร้างไว้ที่นี่นี่บัดเดียวนี้ก็สมโพธิอบรมสมโพธิกันครูบาอาจารย์พระเถระพระมหาเถระตลอดถึงพระภิกษุสหธรรมิกทั้งหลายเปิ้นก็มาปฏิบัติธรรมกันที่นี่เนอะศรัทธาปฏิบัติธรรมกันปฏิบัติธรรมกันที่นี่เป็นเวลาตั้งแต่วันที่ก็จะอยู่กันนี่ตั้งแต่วันที่8มาแล้วนะตะวาก็จะไปสิ้นสุดโครงการปฏิบัติธรรมกันวันที่12และวันที่12นั้นเวลาเที่ยง9 นาทีจะเป็นการบรรจุหัวใจพระธาตุเนอะบรรจุหัวใจพระธาตุบรรจุวัตถุมงคลอย่างต่างๆในองค์พระธาตุ3 องค์ที่ศรัทธาทั้งหลายได้ร่วมบุญกันสร้างขึ้นมาในตีม่อนพระสีสองเมืองที่นี่คนเฮาศรัทธาทั้งหลายเปิ่นได้บอกได้กล่าวไว้ว่าการที่เขามีชีวิตอยู่นั้นอยู่ที่เขาจะเลือกเอาจะให้ชีวิตเขามีความสุขบ่มีไผเอามาเติมให้เฮาได้มีแต่เฮาคนเดียวที่จะเติมให้ตัวเก่าได้ถ้าเฮาอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขก็จะต้องเป็นคนที่คิดบวกคิดในสิ่งที่จะทำให้จิตใจของเฮาบ่ต้องนักอกนักใจในเรื่องราวอย่างต่างๆคนคิดบวกคือคนจะได้ศรัทธาบางคนเนาะที่เปิ่นเกิดมาเป็นคนพิการก็เกิดมาเป็นคนที่บ่สมบูรณ์จะได้ก็ตามเนี่ยถ้าเปิ่นคิดบวกเปิ่นก็คิดว่าโอ้น้อยเนื้อต่ำใจเนาะเกิดมาจากนี่จะได้ว่าเฮาเนี่ยเปิ่นมีครบ32เฮาจะได้บ่ครบอย่างเปิ่นอีนะถ้าคิดอย่างอันจิตใจก็ท้อแท้ห่อเหี่ยวสุดท้ายก็ตรมจิตใจบอกค่อยเนี่ยค่อยสร้างอย่างแต่ต่างเฮาคิดต่างบวกศรัทธาทั้งหลายคิดบวกคือคิดจะได้โอ้เฮามีเท่าใดเฮาก็ใจเท่าอันสมมุติว่าแขนเฮาบ่ดีแขนเฮาเนี่ยการบ่ได้ขาเฮาเนี่ยการบ่ได้เดินทางไปไหนบ่ได้ใจละโยมแม่เจริญพรโอ้ล่ะอีแม่อยู่ที่ไหนโอ้แม่ค้าพวกแม่ค้าอันฝังเนาะโอ้สาธุอนุโมทนาโอ้ตะกี้กับมาหอมนี่แล้วอีกแบบอยู่แม่ค้าแม่นเดินทุดงไปอันสวนโมกเจ้า จำได้เนาะจำเสียงได้แต่บ่ได้หันหน้ากันกันเถอะเนาะขอบคุณอีแม่ขอบคุณว่าไอเนอะปีนี้ก็จะเดินอยู่แต่ว่าจะเดินวันที่2อันมกราเสร็จงานที่อุทยานธรรมสุนทรมุนีก็จะเดินปีนี้จะเดินออกจากอันเจ้าห่มไปกราบอุปชาแล้วก็จะเดินขึ้นมาตั้งวังเหนืออีกไหมมาตั้งวังเหนือตั้งแม่ขาจานอย่างก็จะออกไปแต่เจียงแสนเจียงไฮ้เดินปีนี้ก็จะเดินทุดงอยู่เหมือนเดิม
สาธุสาธุเจริญปอนเนอโอ้ยเอาโดนทางโดยสวัสดิภาพศรัทธาอนุโมทามิเนอแมนเนอะบุญกุศลปกปักรักษาอันนี้ลูกเบาเนาะโอ้ได้ดูแลอีแม่เนอะบุญละดูแลพระอรหันต์ของเขาเนาะบุญกุศลนักสาธุเจริญปอนโอ้ดีฟังกันเนอะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์อีแม่ดีละโอ้ดีใจโยมแม่จันทาไข่ล่าอีเนาะอีแม่เนาะโอ้ยอันนี้แม่บัวจันทร์เลยโอ้แม่บัวจันทร์นิยมยิ่งแม่บัวจันทร์นิยมยิ่งโอ้อีแม่เบิร์ดโฮอีแม่เบิร์ดอย่างมีก่อนฮั่นเบิร์ด083 209 1768โอ้จะจดไว้เนอะวันหลังอีแม่ถ้าโทรในรายการบัดติดก็ออกรายการแล้วก็โทรไปพ่องก็ได้ไปไปจ่าได้เนาะเจริญปอนโยมแม่โอ้ดีใจเนอะได้มาปะแฟนคลับแหมละอีแม่บัวจันทร์นิยมยิ่งโอ้อีแม่หอมไปแล้วนะว่าอันตอนใหม่พระเจ้า5 พระองค์ก็หอมไปเนาะก็เปิ่นก็จำได้ว่าอาตมาทำโครงการธรรมยตราเพื่อการศึกษาโยมแม่เปิ่นก็ไปศรัทธาเฮยมาทำการทำงานติมาจ่วยครูบาอาจารย์ติหม่อนพระศรีสองเมืองนี่มาพบกับคนที่เปิ่นฟังรายการทางวิทยุก็มีกำลังใจกันนักเนอะตั้งที่เปิ่นฟังวิทยุครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เนาะเปิ่นก็บ่ได้เลือกที่รักมักที่ชังอย่างนะแต่ว่าส่วนใหญ่เปิ่นก็ฟังครูบาอาจารย์อย่างตุลุงยองก็ดีตุลุงพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินก็ดีเปิ่นก็หูจักสนิทสนมกันมาเมินละเนาะพอดีอาตมานี่จัดรายการที่หลังเปิ่นเป็นลูกศิษย์ลูกหารุ่นหลังแต่ก็อีปอยอีแม่เปิ่นก็จำกันได้จัดนักนะจำวันนี้เปิ่นก็มาถามว่าเสียงอย่างอีเนี่ยแม่นอาจารย์สมชาติกอวะก็บอกแม่นแล้วตัวจริงเสียงจริงเนาะตัวจริงเสียงจริงมาช่วยครูบาอาจารย์เปิ่นที่นี่ศรัทธาเปิ่นทายทอดออกอากาศตึงวันคำเนอะวันนี้ก็อยากจะอู้ถึงเรื่องของการตีคนเฮาเนาะอีปออีแม่ทั้งหลายบางคนว่าโอ้อีแม่แก่แล้วนะไปไหนก็บ่ได้ก็อยากจะไปกะอยากจะทำบุญกะแต่ไปบ่ได้ขอยเปิ่นอีล่ะเฮาว่าขอยได้นะอีแม่ขอยได้แต่ไปอิจฉาเปิ่นถ้าขอยเปิ่นแล้วโอ้ไปกึดทุกอกทุกใจนี่ก็บ่เป็นประโยชน์เฮาขอยเปิ่นเฮาเนี่ยจะได้บ่ฮือกำขอยของเฮาเบิกความรู้สึกขอยนั้นมันเป็นอันตรายต่อความสุขในชีวิตของเฮาก็เปลี่ยนคำว่าขอยเนี่ยเป็นอนุโมทนาบุญไปเนี่ยเนาะอนุโมทนาบุญโอ้คนทั้งหลายที่เปิ่นอันนี้เนาะโอ้หมายอันนี้อันเปิ่นเอามาถวายไว้เนาะเอาเป็นกรอบเป็นรูปมาพร้อมกรอบเรียบร้อยเนอะขอพอป้ายสักอันแล้วอันนี้ครูบาอาจารย์เปิ้นเอามาเนอะเปิ้นเอามาเป็นคงจะเป็นของที่ระลึกเนอะเอาเป็นพระบรมธาตุพระธาตุหลายธาตุหลายองค์ด้วยกันศรัทธาอยู่ในกรอบรูปอย่างงามเลยเนอะก็เดี๋ยวขอรายการจิมนะเฮาบ่ฮู้มาจะได้ไปมาจะได้เนาะเดี๋ยวได้โมทนาให้เปิ้นจิมคนเฮาเนาะศรัทธาที่อาตมาไปตะกี้พ่องเนี่ยไปกึดน้อยเนื้อตามใจได้สิ่งที่ตัวเก่าบ่มีแต่บ่เคยสำนึกเนาะถึงสิ่งที่ตัวเก่ามีบางคนนี่นะมีครบ32ประการแต่มายังน้อยเนื้อตามใจอยู่ว่าโอ้เฮาเนี่ยเกิดมาเนี่ยยังก็บ่ล่ำบ่รวยอย่างเปิ้นจะได้บ่ม่อนอกบ่ม่อนใจทุกอกทุกใจก็จมให้ตัวเก่าว่าจะได้บ่ล่ำบ่รวยเนี่ยยังก็ได้เขาก็บ่หันเนี่ยอย่างแต่ก็จะได้ว่ารวยเอามีสตังค์จะได้ว่าเขาถึงมีลูกมีหลานนักลูกหลานเขาจะได้ว่าฮักเขาถ้าตาเฮานี่จะได้มันบ่มีลูกมีหลานพอก้อยพ่องก็จมใช่อีเนาะศรัทธาทั้งหลายบางคนเปิ้นบ่มีลูกมีหลานเปิ้นก็ยังอยู่ได้แต่บางคนเนี่ยมีลูกมีหลานอยู่ตัวก็บอกว่าอยู่บ่ได้อยู่กับลูกกับหลานนะมันขี้จมขี้ว่าหรือบางครั้งบางทีเนี่ยเอา
เอาไปเอามาลูกหลานอยู่ด้วยเฮาบ่ได้เพราะอะไรอย่างเพราะคนเฒ่าคนแก่หลังจากก่อขี้โจมคือกับลูกกับหลานลูกหลานก็เลยบ่อยู่ด้วยก็กลายเป็นว่าน้อยเนื้อต่ำใจคนเฮาความจริงเนี่ยคนจะร่ำจะรวยหรือคนจะอยากจะจนจะใดถ้าจิตใจเปิ้นบ่อยากจนนะศรัทธาทั้งหลายเปิ้นก็จะกลายเป็นคนร่ำคนรวยมีเรื่องเล่าอยู่นะคนความจริงคนรวยเปิ้นก็ทุกอย่างคนรวยเนอะคนรวยกับทุกอย่างคนรวยนะถ้าคนรวยนี่มันทุกจะใดก็คือทุกในการบริหารทรัพย์สินเงินทองคนรวยนี่เปิ้นก็อยากจะรวยนักขึ้นไปแหมนี่ถ้าบอกฮู้จักปอความร่ำรวยนั่นก็บ่มีความหมายกับคนเปิ้นเล่าว่าไม่มีเศรษฐีเนาะมีเศรษฐีของประเทศจีนคนหนึ่งเต้าเปิ้นอันมีสำนักงานมีที่ทำงานของเปิ้นเป็นตึกสูงศรัทธาทั้งหลายเป็นตึกสูงหลายชั้นเปิ้นอยู่บนตึกเปิ้นอยู่อย่างปราสาทราชวังบ่เคยเจอเสียงแดดบ่เคยเจอความร้อนเลยกินข้าวปลาอาหารอะไรอย่างต่างๆเป็นยังอยู่ไปล้างถ้วยล้างจานอยู่เปิดไปล้างถ้วยอยู่ครับอาจารย์นะได้หลายนาทีนะโอ้ดูลงมาละอันนี้ร่วมบุญอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนาะสิ่งแวดล้อมปฏิบัติธรรมม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วอำเภอเวียงปะเป้า8 ถึง 12 ธันวาคม 2564 ดอยสะเก็ดท่านพระครูพุทธิธรรมรักษ์บุญเทนพุทธรักขิโตบุญเทนพุทธรักขิโตเจ้าคณะตำบลแม่โป่งแม่ห้อยเงินเจ้าอาวาสวัดกันนิทยารามเนาะวัดป่าไผ่บ่อทองร่วมบุญงานปฏิบัติธรรมพระธาตุสีสองเมืองนี้เนอะฝากท่านพระครูชนทานพิทักษ์มาฝากท่านพระครูชนทานพิทักษ์มาเรียบร้อยแล้วอนุโมทนาเนอะท่านพระครูพุทธิธรรมรักษ์ท่านพระอาจารย์บุญเทนพุทธรักขิโตเจ้าคณะตำบลแม่โป่งแม่ห้อยเงินเนอะเพิ่นก็ร่วมบุญเนาะในการงานปฏิบัติธรรมที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ต่างฝากสายบุญมาต่างท่านพระครูชนทานพิทักษ์ชนรับประทานพิทักษ์ ชนประทานมันอ่านง่ายกว่านะตุลุง เต็มใจอันตุลุงยองว่าอันโลกอันโอ้ไม่กอดอีนะโอ้ไม่คอนโอ้ไม่กอดเนาะศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้ช่วงบ่ายนี้ศรัทธาญาติโยมก็ทยอยกันครับไปฟ้องแล้วก็มีตีทยอยมาใหม่ก็กำลังจะมาฟังธรรมกันเนอะตอนบ่ายนี้16 นาฬิกาเนาะอาจารย์เนาะเทศกำเมืองทำปื้น14 นาฬิกาเนอะจะเริ่มเทศทำปื้นเมืองเนาะ1 ผูก 1 กันต่อจากนั้นตอนค่ำตอนเย็นเนอะบ่แรงก็จะสวดมนต์ทำวัดเย็นเจริญเมตตาภาวนาสวดมนต์ตันกาศสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนาก็ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงสนทนาธรรมกันจากนั้นท่านพระครูเนาะอภิวัฒนวิกรมเปิ้นก็จัดรายการเป็นการสรุปงานแต่ละวันอนุโมทนาบุญคือกับศรัทธาญาติโยมตั้งหลายตัวเจ้าโอ้ถังขยะขยะล้นเนาะกระเดียวครูว่าอาจารย์ไผ่ที่วางเอาถุงดำไปเปลี่ยนกันเนาะถุงดำไปเปลี่ยนถังขยะมันเต็มอีกก็เดี๋ยวก็จะได้ช่วยกันเนาะตอนนี้ก็พักผ่อนกันสักคำก่อนก็ได้เนาะเวลาทำงานก็จะมีช่วงของเวลาทำงานช่วงประมาณ4 โมงเนาะเขาก็จะเริ่มทำงานกันก่อนจะส่งน้ำแล้วก็สวดมนต์ในส่วนของตอนค่ำตอนแรงเรื่องเศรษฐีตะกี้บอกแล้วเตือนนะญาติโยมที่อยู่ต่างบ้านท่านอาจารย์ลืมไปเฮรากาอีนะเศรษฐีก็อยู่บนคฤหาสน์ของเปิ้นบนปราสาทบนอาคารที่เปิ้นสร้างเนาะเป็น7-8 ชั้นอยู่ทางบนพุทธศรัทธาแต่ละวันเปิ้นก็ทำงานเครียดเวลาทำงานเครียดก็มาอยู่ที่หน้าต่างหั่นก็ก้มลงไปพอมีครอบครัวของคนยากจน
เปิ้นอยู่ติตั้งหลุมอันหลุมตึกของท่านเศรษฐีฮะนะสองคนผัวเมียก็บ้านหลังน้อยๆนะบ้านกับมุงสังกะสีเฮียล้อมด้วยสังกะสีเป็นครอบครัวน้อยๆเนี่ยกินคนเดียวปลูกพักคนเดียวกินกันอย่างนั้นแต่ว่าสองครอบครัวเนี่ยอันบ่แรงมานะกินข้าวกินป่าแล้วก็เอาพินเอาอย่างมาดีดมาร้องเพลงกันสามีภรรยาก็นั่งอู้จาจูจีกันอยู่ทั้งลุ่มเศรษฐีนี้ก็หันตึงวันว่าโอ้คนหมู่นี้ไออย่างจะได้มันม่วนอย่างของมันแต่ว่า เฮานี่เนี่ยการหัวปั่นหัวหมุนกึดเงินล้านเงินพันล้านกึดโครงการต่างๆบ่มีเวลาจะกำพินจะมาฟังเพลงแม้แต่ฟังเพลงก็ยังบ่มีแต่สองคนผัวเมียนี่หาเจ้ากินค่ำแจ้งมาบ่เจ้าก็ทำงานบ่แรงมาก็มาปะกันปลูกพักปลูกไม้กินกันเนี่ยกินคนเดียวเหี่ยไหลใครย่อยกินข้าวแล้วอาบน้ำอาบทานแล้วก็เอาพินมาดีดมาร้องเพลงคับกล่อมกันอยู่หั่นมันจะได้มันอย่างมาม่วนแต่ว่าก็เลยห้องอันเลขาคนสนิทมาว่าเลขาบัดเดียวนี้เขามาพอเลยสองคนนั่นมันจะได้มันม่วนอย่างแต่ว่าตึงวันมันมีทรัพย์สินนักเต็มที่จ้ะมันมีเงินปะเลอะปะเตยยะมันบักกึดอย่างกะถ้ามันมีเงินปะเลอะปะเตยมันอย่างไปอยู่บ้านซ้อมสอนน้อยๆอย่างอันมันอย่างบอกมาแปลงตึกใหญ่ๆอย่างเขามันยังบ่อยู่อย่างอีบัดเดียวนี้เขาไข่หู้นะว่าสองคนนั้นมันกึดจะได้มันถึงอันได้ม่วนได้นันอยู่ประจำอย่างอันอีเนาะก็เฮออันลูกน้องลงไปถามลูกน้องลงไปถามว่าโอ้อันท่านทั้งสองผัวเมียเนี่ยอันท่านเศรษฐีเพิ่นถามว่าท่านมีทรัพย์สินต่อฮือวะมีทรัพย์สินต่อฮือทรัพย์สินเป็นเงินเป็นทองต่อใดมีติดดินต่อใดมีอะไรอย่างต่อใดเพราะอะไรอย่างท่านถึงมีความสุขทุกวันมันดีดกูเจิงมาดีดพินร้องเพลงกันถึงวันท่านบะอิดวันเหนื่อยกะอะไรอย่างถึงได้หัวเราะกันทุกวันสองผัวเมียนั่นก็บอกคนอันติมาถามว่าเรื่องทรัพย์สินนี่นะเขาบ่มีอย่างเนอะสตังค์เก็บไว้ตั้งนาก็ยังบ่มีนะถึงวันเนี้ยเขาเป็นคนทุกคนยากนี่ละทำงานหาเจ้ากินค่ำเก็บเงินเก็บออมไว้พอจะเลี้ยงดูตัวเองไปหาหมอก็พอจะมีอยู่แต่ว่าบ่มีเงินเก็บเป็นแสนเป็นล้านบ่มีธุรกิจอะไรอย่างสักอย่างเนอะแต่ว่าที่เขามีความสุขทุกวันนี้เขาก็คิดว่าคนเขาจะเอาอย่างกันนักหนาเกิดมาอายุก็ว่าถึง100สักคนเมื่อมีชีวิตอยู่ก็ใจชีวิตเมื่อมีมือดีดพินได้ก็ฮือดีดพินเมื่อมีปากร้องเพลงได้มีลมหายใจก็ร้องเพลงคือความสุขก็ตัวเก่าไปเขาบ่สามารถจะไปหาความสุขจากนอกบ้านได้ก็มีความสุขที่สามารถจะสร้างคนเดียวที่ในบ้านนี้ได้ถึงวันนี้เขาบ่ได้เป็นห่วงอย่างเนอะทรัพย์สินอย่างเขาก็บ่มีเขาจะไปไหนเขาบอกเคยปิดประตูเลยเขาก็บอกว่าใครจะมาเอาอย่างสักอย่างก็เลยกลับไปเล่าให้กับเศรษฐีฟังเศรษฐีว่าโอ้แต่กะมันบ่มีทรัพย์สินอย่างเลยกะบ่มีแต่ท่านไปพอแล้วในบ้านก็มีกะตินอนเนี่ยหมอนกระดำคิริมีผ้าห่มเหี่ย2 ผืนมีมุ้งเหี่ยเก่าๆเยอะอันเปิ่นก็อยู่กันอย่างนั้นเปิ่นบอกว่าเปิ่นเพียงพอกับชีวิตที่มีอยู่เปิ่นบอกว่าเปิ่นมีมือ10 นิ้วมีตีนมีมือมีลมหายใจมีปากมีอย่างเปิ่นก็อยู่แต่พอเพียงของเปิ่นว่าจะนั้นก็มาบอกให้ท่านเศรษฐีฟังเศรษฐีก็เลยอยากจะลองใจว่าถ้า2 คนผัวเมียเนี่ยเขามีทรัพย์สินแล้วนิสัยเขาจะเปลี่ยนไปก่อนอีเนาะก็บอกคือคนใจแห่งไม่ว่าเอาใจนี้บัดเดี๋ยวเขาอยากจะลองใจนี่2 คนนี้ว่าเขาจะเป็นจะได้ถ้าสมมุติว่าเขามีถ้าเขามีสตังค์เนี่ยเขาจะมีความสุขเพิ่มขึ้นก่อนดีบัดนี้เขาอาจจะชอบมีสตังค์เหมือนกันนะอีเนาะก็ปรากฏว่าเศรษฐีก็ลองใจด้วยการมอบสตังค์ให้กับเลขาของเปิ้นไปมอบและสตังค์ให้ไป200,000ศรัทธาทั้งหลายเอาไปให้อัน2 คนผัวเมียนั่นเลยแล้วแต่จะเอาไปใจอย่างว่าคนที่เป็นเลขาก็เอาสตังค์ไปให้อันครอบครัว2 ผัวเมียนั่นใจ2 ผัวเมียพอได้สตังค์มาก็พอหน้ากันตายละบ่เคยมีสตังค์200,000 กำเตือ แล้วบ้านตัวกระหลังน้อยเดียวจะเอาสตังค์ไปซ่อนที่ไหนบ่แรงนั่นพอได้สตังค์มาแล้วก็ไปซ่อนที่ใส่
ไปเสาะปิบเสาะอย่างมาใส่สตังค์แล้วก็เอาไปวางไว้ตัดใดก็ว่าเป็นตาวางกว่าคนจะมาหันศรัทธาเอาไปเสาะวางไว้หันไว้นี่บัดแรงนั่นก็เลยบัดได้ดีดพินสกรรมนะเลยบัดได้ร้องเพลงสกรรมบัดได้กินข้าวด้วยกันสกรรมเพราะอย่างเพราะเป็นห่วงสตังค์กว่าสตังค์จะหายกว่าคนจะมาขโมยสตังค์เอาไว้ตอนนั้นเอาไว้นี่บัดนี้ก็ถ้าเขารับไปถ้าคนมาหย่องเอาไปลบบัดดีเอาไปไว้ตังเพะเอาไปสอนตังปุ้นเอาไปสอนที่ปากล้วยบอกนะจนกันจะเสาะที่เก็บสตังค์เขาว่าคุดไว้ดีกว่าก็ผัวกับจวนคุดเมียกับว่าถ้าคุดนะถ้าพวกกินลดตัววะเอาไปเอามาเสาะตีไว้สตังค์จนเป็นบัดได้รับได้นอนคืนหุ่งศรัทธา บัดได้รับดีนอนดีกว่าคนมาขโมยสตังค์แจงมาบัดเจ้า2 คนผัวเมียก็หอบสตังค์เป็นปิ๊บ200,000นั่นนะกลับเข้าไปในคฤหาสน์เศรษฐีบอกกับยามว่าบัดเดี๋ยวนี้จะมาขอปบเศรษฐีเสกรรมหอบสตังค์มาปิ๊บหนึ่งยามกับว่ามาปบเปิ่นหยังเขามีเรื่องอะไรอย่างก็เปิ่นกะเศรษฐีมีเรื่องอย่างกับท่านกะก็บอกมีเรื่องอย่างกันนะแต่ว่านี่เศรษฐีเอาสตังค์ไปให้เขา200,000บัดเดี๋ยวนี้เขาเดือดร้อนกับสตังค์ของท่านเศรษฐีนะเดือดร้อนจะได้หรอเขาบอกจะหู้อย่าไปแจ้อย่างเนาะถึงวันนี้ครอบครัวเขาก็มีอยู่มีกินเขาก็ตอนเจ้าเขาไปทำงานมาเขาก็ได้สตังค์มาพอจะเลี้ยงดูกันว่าเดียวถ้าเอาสตังค์ของท่านเศรษฐีไปไว้ที่บ้านนี่ถ้าเขาไปทำงานเขากลัวเขาจะมาลักอะเลยเป็นอันรับอันนอนนะคืนที่ผ่านมาเขาพอแล้วเนี่ยเขา2 คนผัวเมียเนี่ยบัดต้องการสตังค์ของเศรษฐีเลยจะเอามาคืนเบิ่นว่ายามก็เลยป่าไปกดรีบขึ้นไป2 คนผัวเมียนี่เอาสตังค์ไว้ให้ท่านเศรษฐีหัน2 คนผัวเมียขึ้นไปหาก็บอกท่านมาอย่างมาขอตังค์เพิ่มก็ว่า2 คนผัวเมียว่าขอเพิ่มจะได้ท่าน200,000ที่ท่านให้ไปบ่ได้ใจสักบาทเนอะเข้าเขาก็มีอยู่อาหารเขาก็มีกินอยู่สตังค์ที่ท่านให้ไปนี่เป็นวิบากกรรมเฮาเนอะแต่คืนนี่นอนเพราะบ่รับเนาะมันจะได้หรอก็เขาบอกฮู้จะไว้จะได้นะจะเอาไปฝากธนาคารก็บอกไว้ใจเขาจะเอาไปสอนท่านส่วนนี้ก็กว่าเขารักบัดเดียวนี้ก็เลยคิดว่าบ่มีประโยชน์กับเฮาเลยเอามาคืนท่านเศรษฐีก็ว่า2 คนผัวเมียนี่แปลกเนอะมีสตังค์บ่มีความสุขเนาะปั่นตาเฮานี่มีสตังค์น้อยบ่มีความสุขว่าฉะนั้นซ้อสตังค์ติ๊กซ้อความทุกข์ใส่ตัวติ๊กมีแต่ความเครียดแต่ว่า2 คนผัวเมียนั่นบอกเครียดอย่างสักอย่างศรัทธาเฮยได้สตังค์มาแล้วเนาะได้สตังค์มาแล้วบอกหูจะใจหยังก็เป็นกำกึดเป็นความทุกข์ในจิตในใจอันนี้ก็คือสิ่งที่เปิ้นบอกเปรียบเทียบกันว่าคนเฮานี่นะศรัทธาอยู่ที่ความพึงพอใจของไผ่ของมันถึงเฮาจะเป็นคนอยากคนจนแต่เฮามีอยู่มีกินบ่เบียดเบียนไผมันก็อยู่อย่างมีความสุขเนาะก็มีเรื่องเล่าเขาเล่าตลกฮือนะแต่เฮาว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้คนได้กึดเหมือนกันนะเปิ้นบอกหมอนั่นมันเครียดอย่างบ่ฮู้มันเครียดหาเจ้ากินข้ามเหมือนกันนี่แหละหาเงินฮือลูกฮือเมียก็บ่พอใจแถมบ่พอยังเป็นหนี้เป็นสินเปิ้นแถมตังบ่พอใจก็ไปกู้หนี้ยืมสินกล้าขายอย่างขาดทุนมาก็ไปกู้เงิน10%20%เอามาลงทุนกับปรากฏว่าอันเนี่ยอย่างก็บ่ประสบความสำเร็จศรัทธากล้าขายอย่างก็เปิ่นกล้าขายก็ขายจัดดีตัดตัวเอามาเนี่ยกลายเป็นว่าทุนหายกำไรหดกู้เงินเปิ่นมา10,000-20,000บัดเดียวนี้กลายเป็น4-5,000เปิ่นมาตวยเอาตึงวันหากับบ่พอใจนี่ใจสินกินก็ยังบ่พอกินก็เลยเครียดตัวเก่าเครียดฮือตัวเก่าว่าสร้างภาระหนี้สินฮือกับครอบครัวฮือกับลูกกับเมียตัดสินใจบ่อยู่ละขี้ข้านอยู่ไปก็เครียดอยู่ไปก็คงจะทำให้ลูกให้เมียลำบากแถมก็เลยตัดสินใจจะฆ่าตัวตายก็คิดว่าฆ่าตัวตายเนี่ยจะได้ฮะที่มันบ่ฮู้สึกเจ็บบ่ฮู้สึกปวดอย่างเนี้ยบ่ต้องกลัวเนี่ยทีแรกก็คิดจะเอามีดปาดคอตัวเก่าก็เสียวไปฝนมีดแล้วหันมีดคมก็กลัว ไปเอาปืนยิบปืนมาก็กลัวเสียงดังเห็นเพราะเนี่ยจะได้ดี
ก็บอกหู้ใจเนี้ยจะใดกำนี้จะเอาเจียกมัดก็กลัวให้มั้งก็กลัวลิ้นจะก้าปากว่ะกึดหนักจะฆ่าตัวตายก็กึดหนักเลยเกิดว่าโอ้เอาอย่างเอดีกว่าหันเขาโดดตึกโดดอย่างมันง่ายดีนะบ่ต้องใจอุปกรณ์อย่างสักอย่างวิดลงตึกไปก็ตายแล้วก็เลยลักไปขึ้นตึกของเปิ่นตึกหนึ่งตึกจัดสูงสถาตึกอยู่สูงเนาะ10 กว่าชั้นเพิ่นกะไปอยู่ชั้นบนเพิ่นไปอยู่บนตึกเพิ่นนะยืนอยู่หันตัดสินใจอยู่หันจัดเมินก็กว่าความสูงตัวจะโดดจะได้ถ้าโดดจะเนี้ยจะได้ตกไปตั้งหลุมนี่จะเอาไอ้อย่างลงก่อนจะเอาตีนก็ว่าจะเอาหัวลงก่อนวะขึ้นไปอยู่ตั้งบนเนี่ยนะเป็นกำกึดอยู่หันโอ้หมอนี่ก็กึดหนักเนาะจะตายเตือนนี่กึดสะปะขึ้นไปยืนเอาตัดสินใจได้แล้วจะเอาหัวโมงลงไปมันจะได้ตายเร็วแหมน้อยว่าอันก็ก้าวออกไปยืนตีอันขอบตึกหันพร้อมที่จะโดดแล้วขณะที่กำลังจะโดดสถาทั้งหลายก็ก้มไปพอตั้งหลุมก่อนว่าตั้งหลุมไม่ไออย่างกีดขวางก็อีนะโอ้ก็ปรากฏว่าไปหันนั่นตีตั้งหลุมติดตัวเองจะกระโดดเนี่ยที่แรกก็บ่หันมีอย่างนะแต่พอจะกระโดดแล้วก็หันมีคนหนึ่งแขนกุดวะแขนกุดถึง2 ข้างน่ะออกมาติดร้านติเขาจะโดดลงไปหันน่ะติจอดรถหันโอ้มาเต้นวิดว่ะเต้นจะได้ก็มีท่าเดี๋ยวยักซ้ายยักขวายกตีนยกแข้งยกขาดินไปดินมาอยู่กลางลานรถจอดรถหันไอหมอนี่มันก็พอลงไปว่าบานี่มันจะใดมันแขนก็บ่มีแขนกุดดุดมันก็เต้นแอนไปแอนมาเด้งหน้าเด้งหลังมันม่วนอย่างมันแต่ว่านี่เนาะก็เกิดความสงสัยขึ้นมาค้นแขนกุดแทนที่จะเครียดก็ตัวเก่าที่แขนกุดแขนด้วนสมประกอบแต่ว่ากับมีความสุขคนทั้งหลายเปิ่นกายไปกายมามันบ่สนใจไผสักอย่างเต้นเอาเป็นเอาตายอยู่หลุมหันหมอนี่เลยตัดสินใจว่าก่อนจะตายขอหู้ความลับของบานี่สักกรรมเหรอก็เลยปิกลงมาสถากดดิบลงมาตั้งหลุมถึงตั้งหลุมแล้วไปติดลานจอดรถก็ปะหมอนั่นเต้นอยู่หันก็แขนกุดแต้หรอแขนกุดถึง2 ข้างนั่นน่ะเต้นแอนหน้าแอนหลังอยู่หันก็เลยไปถามว่าไอ้ยังเต้นก่อนไปได้กะ ไอ้หมอนั่นก็เต้นอยู่น่ะโอ้ไปยังได้อย่างไอ้อย่างยังไปได้อ่ะโอ้ก็ไปยังได้อย่างว่าเฮาม่วนน่ะ เต้นแล้วมันม่วนมันก็เต้นอยู่หันน่ะไอ้คนนี้ก็บอกว่าเอาบอกเฮาแล้วมันม่วนจะได้ก็ถ้าตอนเต้นเนี่ยเฮาบ่คัน ถ้าเฮาบ่เต้นเฮาคันหลังโอ้มันเป็นอย่างหลังของท่านเป็นอย่างบ่เดียวสงสัยจะมุดจะครบหลังเฮาอ่ะเฮาเก่าบ่ได้ตอนเฮาเต้นนี่ไอ้เสื้อของเฮานี่มันไปเบียดกับอันที่มันครบเฮาที่มันเนี่ยมันบ่คันว่ะมันบ่เจ็บว่ะเอาไปเอามาก็ไอ้คนที่จะกระโดดตึกนี่ก็เปิดเสื้อหมอนั่นพอเป็นว่าหมดครบหลังเพิ่นหมดครบหลังเพิ่นบ่ฮู้จะเนี้ยจะได้สถานทั้งหลายเนาะเพิ่นก็เต้นยึกไปยึกมาจะฮื้อเสื้อฮื้ออย่างเนี้ยกะมันอันเหมือนกับเป็นเก่าหลังไงเนาะเก่าหลังไปในตัวไอ้หมอนั่นมันก็กึดได้นะว่าโอ้คนนี่นะขนาดเพิ่นบ่มีแขนสักอย่างเนี่ยเพิ่นก็ยังหาวิธีแก้ไขปัญหาชีวิตของเพิ่นได้เพิ่นยังบักกึดจะฆ่าตัวตายอย่างเฮามาเดียวเฮามีครบหมดมีหนี้มีสินบ่อีกึดจะฆ่าตัวตายความจริงสิ่งที่เฮาทำล้มเหลวไปนั้นก็เป็นสิ่งที่เฮาทำบ่แต้ถึงนั้นนี่ก็เลยมากึดแหมใหม่ว่าเอาอย่าอีดีกว่าบ่เดี๋ยวนี้เฮาเปลี่ยนแล้วบ่ฆ่าตัวตายแล้วเฮาเปลี่ยนที่จะต่อสู้ชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเอาคนที่เป็นแขนกุดแขนด้วนนี่เปิ้นยังบ่ฆ่าตัวตายเนี่ยเฮามีครบ32เฮาจะฆ่าตัวตายได้จะได้ลูกเต้าของเฮาถ้าเฮาตายไปเขาจะอยู่ได้จะได้เนาะสุดท้ายปลายทางก็คือตัดสินใจได้สถานทั้งหลายอันนี้ความจริงเขาก็เล่าเป็นเรื่องตลกนะหมอที่เก่าหมอที่แขนกุดเปิ้นใครเก่าบ่ได้เลยเต้นไปเต้นมาวะเนาะความจริงก็เอาหลังไปนึกไอ้อย่างก็ได้นะแต่เขาว่าหมอนั่นเต้นเนี่ยเขาเล่าจะนั่นเขาก็เล่าด้วยเขานะเนาะศรัทธาทั้งหลายอยู่ที่มุมมองของชีวิตเนาะคนเฮาสิ่งที่มันหมดไปแล้วนะเขาจะเอาจะได้ชีวิตที่หมดไปแล้วมันก็หมดไปแล้วเนาะเขาบอกว่าบัดเดี๋ยวนี้
อีแม่อยู่มา70-80 ปีแล้วอีนะหมดไปแล้วเหลือแหมบ่เมินละอีนะถ้าเขาไปค่ำครวญหาชีวิตที่มันหมดไปแล้วมันบ่เกิดประโยชน์แต่ชีวิตที่เหลืออยู่ที่ผ่านมาเขาบ่ได้สร้างบุญสร้างกุศลอะไรยังก้าบ่มีโอกาสจะได้ทำบุญสุนทรทานเพราะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจนหนุ่มจากหนุ่มเน่าจนเฒ่าจนแก่สถามาถึงวันนี้ชีวิตที่เหลืออยู่จะวัน2 วันจะเดือน2 เดือนจะปี2 ปีก็ตามถ้าเขาสร้างคุณค่าให้กับชีวิตมันก็เป็นคุณค่ามันก็เป็นคุณค่าของชีวิตของเฮาเนาะเรียบมาแหมหลายอยู่กะน้ำตันแล้วเนาะโอ้เปิ่นเอาคืนมาเอาตัวลุงเปิ่นตันแล้วเหรออนุโมทนาเนาะญาติโยมเปิ่นเอาข้าวนำโภชนาอาหารมาถวายเนอะไว้ที่งานปฏิบัติที่นิมแม่นางสีไวยติปปะละเนาะโอ้ติปปะละนามสกุลดังเนอะจากลำปางเหมือนกันนี่นายสัตวัตกันทะแม่บ้านแม่ห้อยเงินโอ้ดอยสะเก็ดเนาะอันนี้คนลำปางน่ะนี่ไปอยู่ทางพุ่นติปปะละนี่นามสกุลนั่นตังบ้านแม่จางเนอะนามสกุลติปปะละนี่นามสกุลเดิมของเจ้าปอดติปจ้างนะติปปะละกันทะก็ได้อยู่ลำปางอนุโมทนาบุญเนอะญาติโยมทั้งหลายบ้าน3 ขาเนาะ3 ขาติปปะละนี่เป็นทหารเอกที่ห่วมหบกับเจ้าปอดติปจ้างเป็นปนานติปปะละเนาะนามสกุลติปปะละอนุโมทนาบุญเนอะเอาน้ำเอาท่ามาถวายครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติธรรมอยู่ที่ม่อนพระศรี2 เมืองนี้ความจุมเนื้อเยื่อใจจงบังเกิดมีกับศรัทธาญาติโยมเนอะเอาน้ำมาถวายเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้เนอะก็จะใกล้เวลาที่จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาในภาคบ่ายศรัทธาญาติโยมเจริญปอนคุณโยมเจ้าภาพเก้าเจ้าภาพรักเนาะเดินทางมาดูแลพ่อกอยตลอด เอาใจใส่อนุโมทนาบุญตัวเนื้อทันเนอะนี่ก็เปิ่นเต็มใจในการทำบุญสุนทรทานรับใจพระศาสนารับใจครูบาอาจารย์เนาะเอาบุญเอากุศลด้วยกันศรัทธาทั้งหลายตอนนี้เนอะครูบาอาจารย์เนาะก็พักผ่อนกันก่อนตอนเย็นๆเทมสกัมเนาะ14 นาฬิกาก็จะมีการพระอาจารย์อินทผลอินทพโรแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมครับบุตรธิดาลูกหลานบริษัทจำบจก.เพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตบจก.เขมรัตน์ทรานสปอร์ตอุปถัมภ์การก่อสร้างเนาะพระธาตุสลี42 เมืองทีนี้พระธาตุ12 ราศีจำลองสร้างถวายพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองเนาะหลวงปู่ทองสิริมังคโรพุทธศักราช2559-2562เอาญาติโยมเปิ้นสร้างปุญญาปารมีสร้างไว้นักไว้หนาศรัทธาทั้งหลายวันนี้ก็เอาสิ่งที่เปิ้นสร้างไปแล้วเนาะเป็นภาพเป็นของที่ระลึกนะไว้กับครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมาปฏิบัติธรรมที่นี่โดยพร้อมกับกรอบอย่างดีอนุโมทนาบุญแทนครูบาอาจารย์เนอะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็รอเวลาในส่วนของที่จะมีกิจกรรมในภาคบ่ายเนอะศรัทธาทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายพี่น้องศรัทธาที่อยู่ต่างบ้านต่างจองก็นั่งฟังนอนฟังได้บางพ่องก็อยู่ตามให้เลือกส่วนได้นานเนาะมีวิทยุทรานซิสเตอร์เหียเครื่องหนึ่งถ้ามีทานก็ใส่ทานบางแต่เพิ่นก็เสียบไฟอีปอยอีแม่บัดเดียวชาร์จไฟเสียบไฟเปิ้นก็เอาไปใช้ตามเลือกส่วนได้นาของเปิ้นได้ก็ไปให้ใส่สวนเนาะบางครั้งบางทีจักตอกอยู่ตามปื้นก็ไม่ฮดน้ำเข้าบ่อลำใหญ่เนาะแต่งต้นกิ่งต้นบ่อลำใหญ่ปีน้องตังเจียมใหม่ละปูนบางพ่องช่วงนี้ก็คงจะเกี่ยวเข้าเนี่ยนากันเรียบร้อยแล้วนะก็คงจะเกี่ยวเข้าอย่างเรียบร้อยแล้วก็คงเป็นช่วงเวลาที่เท่าแก่พ่อแม่พี่น้อง
ส่วนใหญ่ได้อยู่กับบ้านกับจองเนาะเนี่ยบางพ่องก็สารซ่าสารกวยบางพ่องก็นั่งอู้จากันอยู่ที่บ้านที่จองก็เอาวิทยุเป็นเปื้อนตอนนี้ก็ถ่ายทอดออกอากาศไปจังหวัดลำปางก็ฮับได้ส่วนหนึ่งตั้งเจียงใหม่ตั้งเมืองฝางเนาะนำบ่อสาวาก็ดีวัดไฟหินก็ดีในเครือข่ายเวียงป่าเป้าเรดิโอเนาะแถวตั้งเพแถวตั้งเวียงป่าเป้าเวียงน่านเวียงสาตั้งพะเยาเนาะก็เป็นก็ออกอากาศออกไปตามเวลาที่ตั้งเครือข่ายได้รับการมอบให้กับตั้งเครือข่ายจากปอเลี้ยงเอียงคำต่างๆเจ้าของสถานีต่างๆเนาะแต่ละช่วงแต่เวลาบ่แนกบ่นอนสถาตั้งหลายบางช่วงนี้บางช่วงก็ถ่ายทอดไป2-3 สถานีบางช่วงก็เป็น10เป็น20สถานีก็มีแล้วแต่ช่วงเวลาที่เปิ่นบ่ได้ประกอบธุรกิจเนาะเปิ่นมอบเวลาให้กับตั้งรายการตั้งครูบาอาจารย์มาจัดสรรนำสารธรรมมาเผยมาแผ่มาบอกมากล่าวให้ศรัทธาพี่น้องทั้งหลายก็เดี๋ยวต่อจากนี้เนาะสักบ่าย2 โมงเนาะก็จะมีพระธรรมเทศนา1 กันเนี่ยแต่เจ้าก็มีไปแล้ว1 กันนะบ่ายเดียวนี้ภาคบ่ายก็จะมีแหม1 กันญาติโยมเปิ่นก็มาห้อมกันเทศกันธรรมไว้ก็เดียวก็เจ้าภาพกันเทศกันธรรมเปิ่นก็จะมากันการเทศกันธรรมเขาเทศแสดงพระธรรมเทศนาก็อุทิศให้กับครูบาอาจารย์บุพภาจารย์ที่เปิ่นได้มาก่อร่างสร้างแปลงเนาะก่อนศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาก่อนที่ครูบาอาจารย์จะมาเนี่ยมาสร้างที่นี่ครูบาอาจารย์แต่รุ่นก่อนเปิ่นก็ช่วยกันเนี่ยกันสร้างกันทำมาก่อนอันนี้ก็มาสืบผิดหอยเนาะครูบาอาจารย์ที่เปิ่นสร้างเอาไว้ก่อนเป็นการสืบผิดหอยของครูบาอาจารย์แต่การเก่าเดิมทีเนาะวันนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมจากตังเมืองฝางเนาะตังเมืองฝางตังชัยประการเปิ้นได้ปากันมาเป็นหมู่เป็นคณะศรัทธาทั้งหลายปากันมาเป็นหมู่เป็นคณะมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเนาะมาร่วมบุญมาปูจามารวมบุญมาปูจาพระผงพระเหรียญที่นี่เอาใส่เป็นบรรจุเป็นหัวใจพระธาตุที่พระธาตุสลีสีสองเมืองที่นี่ก็มากันเฉพาะพี่น้องเมืองฝางมา3 กันรถนะพี่น้องตังชัยประการแห่ม1 กันรถนอกจากนั้นก็มีพี่น้องตังเวียงป่าเป้าพี่น้องตังเจียงไฮ้ตังดอยสะเก็ดตังเทพเสด็จตังเจียงใหม่ตังสันกำแพงเนาะที่เปิ่นเดินทางมาแบบปอไก่ก็ป้าลูกป้าหลานมาลูกหลานกับป้าคนเฒ่าคนแก่ป้าอีปออีแม่มากันเอาละวันนี้ก็ขอขั้นรายการด้วยเรื่องราวของคำสอนของหลวงปู่นะหลวงปู่แหวนสุจินโนติศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็รู้จักกันดีเนาะความดีที่ต้องทำในปัจจุบันสำคัญที่สุดเป็นบอกแค่นั้นนะหลวงปู่แหวนได้กล่าวไว้สิ่งใดที่มันล่วงมาแล้วเลยมาแล้วเฮาบ่สามารถจะไปตัดไปดัดไปแปลงได้แหมแล้วศรัทธาทั้งหลายสิ่งที่เฮาทำไปนั้นถ้ามันดีมันก็ดีไปแล้วผ่านไปแล้วพ้นไปแล้วถ้ามันชั่วมันก็ชั่วไปแล้วผ่านไปแล้วเช่นเดียวกันอนาคตก็ยังมาบ่ถึงเนาะสิ่งที่ยังบ่มาเขาก็ยังบ่ฮู้บ่หันว่าจะนั่นหลวงปู่เปิ้นว่านะว่ามันจะเป็นจะใดจะเป็นอย่างใดอย่างมากก็แค่เพียงการเดาจะอันขาดคะเนเอาเองว่าควรจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นจะนี่ซึ่งมันอาจบ่เป็นอย่างที่เฮาคิดเฮาว่าก็ได้มันอาจจะบ่เป็นจะนั้นบ่อาจจะเป็นอย่างนี้ที่เฮาขาดคะเนไว้ก็ได้แต่ส่วนที่เป็นปัจจุบันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยเฮาได้หันจริงเฮาได้สัมผัสจริงเพราะฉะนั้นความดีที่ต้องทำในปัจจุบันเนี่ยทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดีต้องซ้ำเสียปัจจุบันนี้ทำเหี่ยบ่เดียวนี้ถ้าเฮาต้องการความสุขหลวงปู่เปิ้นว่าถ้าเฮาต้องการความสุขต้องการความเจริญก็ต้องทำให้เป็นไปได้ในปัจจุบันนี้เท่านั้น
อันนี้คือสิ่งสำคัญศรัทธาทั้งหลายโอ้บางคนต้องการความสุขต้องการความเจริญแต่ว่าอยากจะให้เดี๋ยวก่อนถ้าถึงอนาคตก่อนจะทำบุญทำทานเดี๋ยวก่อนถ้าเขามีตังค์นักกว่านี้ก่อนก่อยใจเนี่ยก่อยจะทำนี่นะซึ่งมันเป็นสิ่งที่โอ้ศรัทธาทั้งหลายถึงเวลานั้นถึงวันนั้นเขาอาจจะบ่มีเวลาทำแล้วก็ได้โอ้มาแล้วได้เวลาดี2 โมงเย็น เวลาดี4 โมงเย็นโยมแม่มาแล้วเนอะโยมแม่เทียมจันทร์โยมแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงเนาะจากแม่อ่อยทามันโอ้ขาประจำนี่2 คนแม่ลูก2 คนปีน้องนี่ปากันมาตึงวันมาจัดดอกจัดดวงลูกพอดอกที่จัดตะวางงามก็บางงามนะโอ้เอาปู่จ๋าคนทั้งหลายมาถ่ายรูปเอานะสาธุสาธุเจริญพรโยมปั่นจักรยานกะโอ้ไปทางใดปั่นจากกรุงเทพมาแม่สายไปสมทบทุนหาเงินบริจาค โอ้ดีกะดีพอเสร็จแล้วผมก็เลยปั่นมาเชียงใหม่ ปั่นมาเชียงใหม่โอ้ดีจังโอ้ปั่นจักรยานมากันเป็นคณะหรือว่าคนเดียวคณะประมาณ30 กว่าคันได้โอ้ตอนนี้คณะกลับยังแยกกลับไปแล้วเหลือคนเดียวยังโอ้ดีสาธุจะปั่นไปถึงไหนกรุงเทพเลยเชียงใหม่แล้วก็เอาขึ้นรถไฟกลับกรุงเทพครับโอ้ดีเจริญพรอาตมาเดินจากลำปางไปสวนโมกปีก่อนแต่ปีนี้จะเดินจากลำปางไปขึ้นทางเหนือไปสัก2 เดือน3 เดือนปีก่อนเดินไปสวนโมกเจอน้องคนหนึ่งวิ่งจากเชียงรายไปเบตงยะลาไปเจอกันที่อำเภอเถินก็ได้คุยกันบอกว่ามีกำลังใจนะอย่าคิดว่าเราเรียนแบบใครอย่าคิดว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้จิตใจเราเป็นยังไงทำสิ่งที่เราอยากทำโอ้เขาน้ำตาไหลเขาบอกว่าผมทำครั้งนี้จริงๆแล้วผมแพลนไว้ก่อนที่คุณตูนเขาจะวิ่งอีกว่างั้นแต่พอหลังจากนั้นมาเหมือนกับว่าเป็นกระแสของตูนเราบอกว่าอย่าสนใจทำไปก็ยังคบหากันอยู่โอ้อนุโมทนาบุญจิตใจดีงามมากจิตอาสากลับไปกราบพระก่อนกราบพระเอาเป็นสิริมงคลนะพระศรี2 เมืองคืนนี้ขออาศัยนอนได้สักคืนโอ้ได้สิเดี๋ยวบอกกับครูบาอาจารย์ได้เลยดีละมาฟังธรรมด้วยกันมาฟังธรรมด้วยกันเอาสบายนะโอ้เป็นคนที่มีจิตอาสาจิตเป็นบุญเป็นกุศลนะญาติโยมปั่นจักรยานมาศรัทธาปั่นจักรยานจากกรุงเทพมาร่วมมาช่วยเหลือคนพิการปั่นมาถึงเชียงรายบาเดียวนี้คณะของเปิ่น30 กว่าคันเปิ่นกลับกันไปแล้วเปิ่นขึ้นรถกันกลับแล้วแต่โยมอีกคนหนึ่งเปิ่นปั่นจากเชียงรายกลับมาที่จะไปขึ้นรถที่เชียงใหม่ไปขึ้นรถไฟที่เชียงใหม่ก็ได้มาแวะที่ม่อนพระศรี2 เมืองนี่ว่ะมาแวะนี่วันนี้จะขอพักโดยมาฟังน้ำฟังธรรมปฏิบัติธรรมโดยครูบาอาจารย์1 คืนว่าจะนั้นก็ไปขออนุญาตครูบาอาจารย์เนอะหัวหน้าคณะทางครูบาอาจารย์เปิ่นก็จะได้แจ้งบอกคือว่าสามารถจะพักอยู่ตรงไหนจะได้พ่องเนาะเจริญปอนเนอศรัทธาญาติโยมเนาะตะกี้ก็ได้นำสารธรรมเนอะของหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ติศรัทธาญาติโยมถ้าเมื่อ30 ปีก่อนก็คงจะหู้จักกันดีหลายคนก็คงไปแอววัดดอยแม่ปังนะหลวงปู่เปิ่นอยู่ที่วัดดอยแม่ปังคนก็ศรัทธาบอกก่อนจะไปแอวหาเปิ่นเยอะแยะศรัทธาตั้งหลายตอนนี้ช่วงที่ศรัทธาญาติโยมว่างก็ขออนุญาตนำสารธรรมมาจากขั้นรายการไปพ่องเนาะอนุโมทนาอย่างเดียวศรัทธาอีปออีแม่ก็ฟังแล้วฟังแหมเนาะตอนนี้ก็ขอได้ถึงเรื่องที่คนเฮาเนาะศรัทธาทั้งหลายถ้าเปิ่นบอกว่าบ่หันลงศพบ่ลังน้ำตานะบางครั้งบางทีคนเฮาเนี่ยใกล้จะตายถึงจะนึกถึงพระว่าบ่หันงูบ่นึกถึงค้อนนะงูแล่นมาหาขาแล้วถึงเสาะหาค้อนบอลลูนอย่างอีก็มีคนตั้งหลายเปิ่นบอกว่าคนเฮาบ่มีความทุกข์มากถ้ามีความทุกข์บ่ใดจึงจะนึกถึงพระพุทธศาสนานึกถึงศาสนานึกถึงตีปึ่งตั้งคิดตั้งใจบรรดาสัตว์ทั้งหลายนั่นศรัทธาเมื่อบ่มีทุกข์มาถึงตัวมักบ่หันประโยชน์ของศาสนามัวแต่มัวเมาประมาทปล่อยกายปล่อยใจเฮือประพฤติทุจริตผิดศีลผิดธรรมอยู่เป็นประจำนิสัยหันพิษเป็นทุกข์
หันกงจักเป็นดอกบัวต่อเมื่อได้รับทุกข์เข้ามาติบึงบ่มีติปึงอื่นแหมแล้วต่ออันจึงจะนึกถึงคุณพระคุณเจ้านึกถึงพระศาสนาแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเวลาที่สายเกินไปแล้วศรัทธาโอ้บางคนพอมีทุกข์มาเนาะทุกข์นี่มีหลายอย่างนะบางคนเป็นบอกว่าทุกข์สังขารนี่มีหลายทุกข์ด้วยกันทุกข์สังขารบอกว่ากันเนาะเจ็บเป็นเย็นอุ่นก็เป็นเรื่องของทุกข์ของสังขารไปแต่ทุกจิตทุกใจเนี่ยศรัทธาพระพุทธเจ้าเป็นบอกว่าคนเฮาเกิดตายอยู่ตลอดเวลาทุกจิตทุกใจนี่พอเฮือดีนี่มันเกิดขึ้นกับศรัทธาสาธุชนเกิดกับมนุษย์คนเฮาตลอดเวลาไผจะฮู้บ่ฮู้ซึกก็อยู่ที่ไผที่มันนะถ้าเฮาฮู้ว่าเฮามีความทุกข์เบียดเบียนเฮาตลอดเวลาถ้าเฮาหันหน้าเข้าหาศาสนาฟังน้ำฟังธรรมฟังครูบาอาจารย์ที่เปิ่นแสดงพระธรรมเทศนาตั้ง Facebook ก็มีนะตั้ง YouTube ก็มีนะคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์บาเวว่าของหลวงปู่พรหมยานหลวงปู่ท้องของเฮานี่ก็มีตั้ง Facebook เนะศรัทธาหลวงปู่แหวนก็ดีท่านหลวงตามหาบัวก็ดีเนี่ยหรือว่าท่านอาจารย์พุทธทาสอาจารย์ปัญญานันทภิกขุตลอดถึงครูบาอาจารย์ในรุ่นของหมู่เฮาเนี่ยอย่างท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนี่ยเปิดแสดงธรรมจัดรายการวิทยุทุกวันเปิดก็นำสารธรรมต่างๆมาอุบาจาการปล่อยวางจิตใจการปลงทุกข์ปลงจิตปลงใจเนี่ยจะใดทำจะใดคนเฮาเกิดมาประกอบไปด้วยอายังผ่องธาตุ4อินทรีย์6ความทุกข์เกิดขึ้นใดจะใดครูบาอาจารย์เปิ้นเอามาอุมาจาในรายการตลอดเวลาศรัทธาถ้าเฮาฮู้จักเก็บเกี่ยวเอามาเป็นประโยชน์เฮาปฏิบัติธรรมนำสิ่งเหล่านี้เนาะมาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็เท่ากับเฮาเอาพระศาสนาเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาใส่ไว้ในจิตในใจของเฮาความทุกข์ก็จะมาเบียดเบียนเฮาได้ยากขึ้นเนอะความดีนั้นเป็นสิ่งที่เฮาจะต้องมีอีปออีแม่ทั้งหลายต้องทำอยู่เสมอเป็นที่อยู่ของจิตของใจนะความดีเนี่ยคุณงามความดีก็ดีกว่าการทำบุญสุนทรทานการทำบุญทำกุศลอะไรอย่างต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาจะต้องเพิ่มเติมให้กับตัวเก่าตลอดเวลาเพราะว่าจิตใจของคนเฮาเนี่ยมันพร้อมที่จะมันก็เหมือนน้ำเนอะมันเหมือนกับกระแสน้ำเหมือนกับสายน้ำต่างๆศรัทธาทั้งหลายโอ้บุญญาปารมีมาจากปทุมธานีเนาะปอเลี้ยงใหญ่จากปทุมเนอะคนใจบุญเนาะเปิ่นอันมาทำเพื่อคนพิการนะเปิ่นปั่นจักรยานมาแม่สายเจียงไฮ้ตอนนี้เสร็จภารกิจละเปิ่นจะกลับแล้วก็เลยมารวดทำบุญทำกุศลวันนี้จะขอพักอยู่ที่นี่ด้วยล่ะโอ้ปฏิบัติธรรมด้วยกันมีเต้นมีอย่างแล้วเนาะมีก็โอ้ดีกะสบายง่ายๆโอ้ดีดีละจ่าได้ไปเนาะความดีเป็นสิ่งที่เขาจะต้องทำอยู่เสมอเป็นที่อยู่ของจิตของใจเป็นอารมณ์ของจิตมันจึงเป็นผลของความดีบัดโอ้13 วันเนาะโอ้13 วันปั่นจักรยานจากกรุงเทพมาบัดเดี๋ยวนี้จะปั่นจากเชียงรายมาแล้วนะมาถึงงานดอยนางแก้วแล้วเนาะเอาปั่นจักรยานมาดูศรัทธาทั้งหลายปั่นจักรยานมาเพื่อคนพิการศรัทธาญาติโยมทั้งหลายคนเฮาก็ต่างคนต่างทำเนาะคุณงามความดีจะทำจะใดก็ได้เนาะพาเป็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเปิ้นก็เดินธุดงค์อีเนาะอันนี้โยมนี่เปิ้นปั่นจักรยานช่วยเหลือคนพิการนะแต่อาตมาปิติพันธ์มาเดินธรรมยตราเพื่อการศึกษา2,000 กิโล
ปีนี้จะได้แหมกี่ปันหัวไอแม่เฮ้ยอันนี้เอาใส่ ใส่หันปอใส่หันปูจาได้ปูจาเอาประกี้ปอปูจาร้อยยิบไปเลยยิบไปเลยเอาอย่างละ2 เหรียญ2 เหรียญปอ2 เหรียญ2 เหรียญยิบไปได้เอาละนะพระหลอดพระคงศรัทธาญาติโยมทยอยมาแล้วเนอะกำเดียวก็จะถึงเวลาที่ครูบาอาจารย์บัดเดียวนี้13 นาฬิกาโอ้ไปปิ๊กแล้วกะโอ้เจริญปอเนอะญาติโยมอีแม่ที่ฟังอยู่ตังรายการเนอะช่วงนี้ถ้าอยากจะโทรมามาจากันก็โทรได้เนอะตอนนี้ว่างที่จะรับโทรศัพท์ได้ถ้าอยากจะโทรมาร่วมรายการด้วยกันฟังจากตั้งได้รายการที่เป็นถ่ายทอดออกอากาศไปฟังชัดกับบ่ชัดขึ้นไหนที่ไหนนะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานก็โทรมาบอกเนอะอีแม่เนอะ13 นาฬิกา 44 นาทีเดี๋ยว14 นาฬิกาเนาะก็จะเป็นครูบาอาจารย์เปิ่นแสดงพระธรรมเทศนาก็จะให้โอกาสอีแม่สัก10 นาทีเนอะถ้าไผ่จะโทรมามีสายที่บริหับ1 สายติดต่อมา4 ชั่วโมงที่แล้วเป็นสายจากตั้งไรบอกฮู้เนอะเลขตั้งใต้ของท่าน1006จะได้ก็โทรกลับมาแห่ใหม่เนอะ0808844173เนอะถ้าอยากจะโทรมาแจ้งกันผลการรับฟังจากตั้งใดก็ดีฟังจากที่ไหนรายงานตัวมาได้เนาะตั้งเชียงไฮ้ฟังอยู่ก่อตั้งเชียงไฮ้ตั้งเวียงป่าเป้ามีฟังอยู่ก่อสถานีใดออกอากาศตั้งเชียงใหม่ตั้งหลับปูนหรือว่าลำปางเนอะถ้ามีสถานีใดออกอากาศอยู่โทรมาแจ้งผลการรับฟังกำหนึ่งต่างเพศก็จะได้รับทราบเนาะผลการรับฟังว่าสัญญาณดีบ่ดีถ้าสัญญาณมันบ่ชัดเจนอักจะนั่นจะนี่นะนะก็จะให้ครูบาอาจารย์เปิ่นแก้ไขเนอะโยมแม่แว่นบ้านน้ำโจเนาะบ้านน้ำโจเจริญปอนโยมแม่แม่อยู่บ้านน้ำโจแม่ท่าเจ้าบ้านน้ำโจแม่ท่าเนาะได้ยินชัดของเขาออกอากาศอยู่กับแม่ตอนนี้เจ้าออกเนี่ยแม่แต่ว่าแม่กระโทรอาจารย์มาครับนักกะสถานีไหนแม่ตอนนี้ถ้าจะเจียงใหม่พุ่นอีแม่ฟังจากเจียงใหม่ได้กะมันมีนี่ก็ว่าของบุญกบาทเปิดก่อนก็อีแม่ไปแล้วไอ้เนี่ยแม่เปิดพร้อมเดี๋ยวนี้เลขอย่างนี้เลขอย่างไหนเลข1400เนี่ย1400บ่ใจเป็น100 104บ่ใจวัดบุญยวาสนะแม่104นี่ไหนนี่ฮะเนาะนั่นน่ะดีกะเจริญปอนโยมแม่เนอะเจียงใหม่กับของบุญยวาสเนาะวันค่ำเลยแต่ว่าล่ะฟังวันค่ำล่ะดีกะโจรเพิ่นไม่คืนก็โจรเพิ่นปิดเลยดีกะอนุโมทนาเนอะแสดงว่าเสียงดีเนาะนี่คนลำปางฟังอยู่เจขอบคุณอีแม่นะขอบคุณบอกตู้ลุงดอยเดี๋ยวนี้แม่โอนเข้าบัญชีเปิดแล้วนะวัดฝ่ายหินเนาะไปถึงลำปางพุ่นเนาะเจ้าไทยวัดฝ่ายหินนั่นเนาะล่ะดีกะนี่มันเป็นของเชียงใหม่นะที่แม่ฟังเนี่ยดีกะวัดฝ่ายหินพุ่นนะแม่104ว่ะวัดฝ่ายหินนะ104นั่นเนาะถึงลำปางพุ่นเนาะขอบคุณอีแม่เนอะแจ้งผลการรับฟังมานะแม่ไปมาได้แม่ก็ฟังนี่สาธุเดี๋ยวเขาขอรับสายสามเณรอารักก่อนเนอะอีแม่เนอะพระเอารักโทรมานี่เจริญถวายความเคารพไหว้สาท่านพระเอารักอาจารย์มหาเอาเสียงมาหากันเนาะเอาเสียงมาหาก่อนพวกวันเสาร์ผมจะได้เข้าไปเจ๊จมขนาดเดี๋ยวนี้คิดเพิ่งหาว่าเจ๊จมขนาดเดี๋ยวนี้โอ๊ตเอาแถม2 วันน่ะเจ๊โอ๊ตมาได้กะเจ๊ว่าโอ๊ตมาได้ว่ะแต่ว่าไม่หายเจ๊เดือดร้อนเนอะพระเอากำลังใจอยู่เด้อกำลังใจถึงท่านอาจารย์ท่านมหาแล้วก็เจ๊นะเด้อเจ๊นะเจ๊ได้ยินแล้วก็งอกหัวอยู่เจ๊ยิ้มอยู่เนี่ยปันใหญ่ปันสูง
เจเจปันใหญ่ปันสูงเจใหญ่แหมอยู่กับเจเจฮะ เจใหญ่แหมอยู่กับโอ้เนาะอันแต่ว่าไม้หายเจเจไปซ่อหาได้ที่ถุงย่ามผมบอกเจเจว่าถ้าอาจารย์ตกน้ำบอผมจะเอาไม้ส่งฮื้อนะวะ แต่ว่าเอาไม้มาส่งครูบาอาจารย์ไปว่าเบาเตอะก็เลยลืมอะเอาใส่ย่ามไว้แล้วก็ลืมไปนั่งฉันเข้าอยู่ขอเสาะหาไม้ดับปะโอ้ไปน่าไม่ม่วนนะอาจารย์อากาศเย็นดีเนอะ ครับผม สา เป็น ธุ กำลังใจเสมอนะครับ โอ้ดีใจเนอะอาจารย์ญาติโยมทั้งเพศก็คือถึงท่านสามเณรเนอะท่านก็ฝากเปิ่นก็ฝาก ผม อัน ได้เข้าไปครับ นะ วัน ครับ เสาร์นี้จะเข้าไป โอ้เปิ่นก็ฝากซองไว้กันหลายคนอยู่นะฝากซองไว้ทีนี้ผมก็เก็บไว้ให้อยู่ อยากโยมครับ สา ผ ธุ ม สา กับอา ธุ จารย์ครับ บุญรักษาอาจารย์ครับเอาโยมป่อวินเนอะโยมว่าจะได้จ้าเปิ่นฝากซองมาแล้วเอาไว้นี่กรรมอาตมาขออนุโมทนาก่อนก็เดี๋ยวจะจดชื่อก่อน จ้าสาธุจากตั้งใดจ้าอันนี้จากตังเชียงใหม่อ๋อแม่สวยทำบุญดอยนางแก้วเนอะปอวินล่ะปอวินเดี๋ยวครับสายปอวินคำเนอะเจริญปอนโยมปอวินฟังอยู่แล้ว ไว้สาแล้วจะ จ้าตั้งสถานีได้อีป่ะ ฟังนี่กะ เวียงป่ะ104นั่นแหละ ครับ โอ้104นี่ไปไก่เนาะไป ครับ บัดเดี๋ยวนี้หมายถึงว่าสัญญาณตีเวียงป่าเป้าเฮานี่อันฮับ104ได้กะ ครับได้เลย โอ้ดีเนาะตะกี้นี่ลำปางบ่รู้ป่ะลำปางครับ ได้แต่ทั้งไปทั้งเหนือมันก็ได้แต่ต้องนี่สมมติได้กับหลวงนี่ได้ โอ้ดีเนาะโอ้ขึ้น104ไปไก่เนอะวัดไฟเห็นนี่ดีแต่ ใจไม่ได้มาเลย โอ้ครับผมมีปอจะมาบ่ได้ก็นี่ ฮะ จะมานี่บ่ได้ ไปทำเล็กไปน่ะก็พาน้ำใจไป โอ้บ่เป็นหยังฝากปัจจัยมาพร้อมกับเหมือนกับเฮามาน่ะป่อเฮ้ยเนาะโอ้บุญรักษาเนอะอากาศบนดอยก็เย็นแหมไรป่อเฮ้ยเดี๋ยวจะฝั่งส่งน้ำแล้วก็จะพังนี่ละนี่ อากาศเย็นไรป่อเฮ้ยเจริญปอนป่อเนอะบุญรักษาโยมป่อวินโอ้ขึ้นวัดฝ่ายหินนี้ไปจัดไก่เนอะสถานทั้งหลายพี่น้องทางลำปางฟังจากวัดฝ่ายหินว่าออกอากาศจากเชียงใหม่เพื่อไปถึงลำปางบ่เนาะทำบุญดอยนางแก้วเนาะแม่บัวลอยชัยสวรรค์บ้านซบก็ตำบลท่าก็อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายบริจาครวมบุญพระ42เมืองตัวลงมานี่แหมสองเด้อตัวลงได้ไหมมาเป็นซ่าตะกี้ มาเอาหยัง มาทำบุญทำบุญนี่ตัวโอ้ไอ้อย่างโยมพี่โอ้ถวายแหละบัตรรับบัตรนอนนี่นะตอนนี้ก็ใกล้เวลาเนาะตั้งบนถ้าท่านอาจารย์พร้อมเอาไปเลยละครับล่ะตอนนี้สถานเนอะก็แจ้งผลการรับฟังมาขอบคุณเนอะโอ้ยมแม่สายทองบ้านโฮงละปูนล่ะพยายามติดต่อมาแต่ว่าตะกี้เฮาบ่ได้รับสายยมแม่ติดต่อมาแหมเนอะยมแม่สายทองเนาะแจ้งผลการรับฟังมาแม่โอ้หลายท่านตะกี้ยมแม่จากตังอันแม่ทะเนอะบ้านน้ำโจแม่ทะพุ่นนะฟังจากวัดไผ่104ว่ะโอ้ไปถึงแม่ทะพุ่นสถาแสดงว่าแต่ว่าแม่ฟังวันค่ำนะท่านน่ะโอ้ก็ดีใจเนอะแสดงว่ารายการธรรมะคลื่นธรรมะคลื่นสีข่าวเพื่อชาวประชาเนี่ยโอ้ไปถึงศรัทธาพี่น้องเฮากอดกุฏิกูแห่งไปจนถึง
ไปจนถึงปุ้นตังแม่ทะเนาะบ่าวฮู้ว่าไปถึงอันปุ้นก่อนเนาะไปถึงปุ้นก่อนอันนี้ได้มาแหมซองนี่เขาอ่านแล้วเนอะจัดแล้วอันนี้อ่านไปแล้วมาเป็นซ่านี่จะม่วนนี้เนาะ ตะกี้หันตัวลุงเอาสตังมาเป็นซ่าเนี่ยใครได้ไปสักซ่ามันก่อนนะเอาตัวลุงเอามาเป็นซ่านางสาวมะนีมันทะเลเนาะมันดะเลสร้างพระธาตุร่วมสร้างพระธาตุ200 บาทเนออนุโมทนาบุญโยมบอกเขียนที่อยู่มาอาตมาก็ว่าไปตามนี้แล้วนะแม่อุ้ยศรีนะปาษาบ้านสันมะเข็ดร่วมบุญพระธาตุ4 2 เมือง100 บาทร่วมบุญโยมแม่จวนและญาติธรรมบรรจุหัวใจพระเจ้าจากเมืองฝางเนอะ300 บาทแม่ครูอัมพรขนุนทองนางสาวสริญญาศรีใสนายชาระวันปทุมวรรณโยธินนายสุภสิทธิ์นางสุพัชรินศรีใสเด็กหญิงสศิวิภาเด็กชายสุภวิทย์ศรีใส100 บาทอนุโมทนาบุญเนอะโยมแม่ละเอียดเปลี่ยนถาวรอุทิศไปให้นายเอกพงษ์งดงามสร้างเจดีย์พระ4 2 เมือง200 บาทอนุโมทนาบุญเนอะนางยอดเรือนเตจาพร้อมกับครอบครัวร่วมบุญพระธาตุ4 2 เมือง200 บาทอนุโมทนาบุญเนอะนายสิริศักดิ์นางละไมชุ่มอินทรจักรเนาะพร้อมครอบครัวร่วมบุญวัดพระธาตุสี่สร้างพระธาตุ4 2 เมือง200 บาทถัดจากนั้นลงมาใหม่มีมูลศรัทธาปน้อยบุญปั่นมะโนครเป็นน้องเมืองฝั่งตะเจ้าละอ่านเดี๋ยวนี้เนาะ100 บาทเนอะแล้วมูลศรัทธาแม่เม็ดสมร่างบ้านเลขที่108ตำบลเวียงบางอำเภอฝั่งจังหวัดเชียงใหม่ร่วมบุญบรรจุหัวใจพระธาตุ4 2 เมืองที่นี่100 บาทปออ้ายแม่วันเพ็ญสมนึกร่วมบุญพระธาตุ4 2 เมือง200 บาทมูลศรัทธาป้อบุญมาสมร่างบ้านเลขที่108บ้านใหม่เสาหินเมืองฝางเนอะร่วมบุญมา100 บาทมูลศรัทธาบ้านค่ายเนาะแม่อย่างแม่มะลิวันและบัวเร็ว100 บาทบ้านค่ายตำบลแม่นางอำเภอแม่อายเจียงใหม่นี่ศรัทธาแม่สายรุ้งพิคุณบ้านเลขที่168บ้านเสาหินหมู่ที่14ตำบลเวียงอำเภอฝั่งจังหวัดเชียงใหม่ร่วมบุญพระธาตุ4 2 เมือง100 บาทคลื่นสีขาว 100.25 เมืองฝั่งเชียงใหม่ร่วมบุญสร้างบันไดตีมอน4 2 เมืองศูนย์การศึกษาม่อนพระ4 2 เมือง820 บาทอนุโมทนาบุญนี้เป็นเครือข่ายเลยเนอะอันนี้ก่อศรัทธามูลศรัทธาแม่จันกันทิยะม่อนปิ้นแม่จันกันทิยะบ้านม่อนปิ้นเนาะอำเภอฝางรวมบุญพระธาตุ4 2 เมือง200 เมียงบ่าเอาวางไว้จัดนางไลยาวุฒบ้านสันมาเข็ดร่วมบุญมา20 บาทลุง3ป้าเอียบ้านป่าปางปอย60 บาทเนอะมูลศรัทธานางหลง3 นายเนาะบ้านปางปอยเนาะร่วมบุญพระธาตุ4 2 เมือง40 บาทแล้วก็ป้าอกเมืองปัญญาแต่เจ้านี่ได้อ่านไปแล้วเนอะบ้านปางปอยร่วมบุญพระธาตุ4 2 เมือง100 บาทศรัทธาแต่เจ้านี่แสดงว่าติอ่านไปแล้วเนาะก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนี้อ่านไปแล้วเนอะก็อนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมบุญวันนี้ได้อ่านได้โมทนาไปคือกับศรัทธาเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะทุกกำลังใจทุกกำลังจิตกำลังใจกำลังศรัทธาติศรัทธาญาติโยม
นำจตุปัจจัยทายธรรมมาบริจาคมาร่วมสมทบในการสร้างพระธาตุสีสองเมืองญาติโยมที่จะร่วมปูจานะจุดปูจาหรือว่าจองเหรียญพระสีสองเมืองจองเหรียญแม่นางแก้วท่านอาจารย์ครูบา40,000นะเปิดทำหน้าที่ในการจดเอาลายหมายเอาชื่อศรัทธาทั้งหลายที่จะเป็นเจ้าภาพในการปูจาเอาเหรียญพระสีสองเมืองเปิ้นจะจองกันก่อนศรัทธาจองเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาใบจองเนี่ยมาฮับในวันที่เปิ้นผลิตเรียบร้อยแล้วจองแล้วก็จ่ายตังค์เลยจ่ายตังค์เรียบร้อยเปิ้นถึงจะเอาไปทางสั่งทำเนาะถ้าบ่จองนี่ก็แสดงว่ายังบ่มีการสั่งทำเปิ้นจะสั่งทำเฉพาะจำนวนที่เขาจองไปเท่าอันนอกจากนั้นเนอะไผที่จะรอน้ำบ่อหน้าว่าเปิ้นจะเนี่ยเพียเขาอยู่ใกล้น่ะบ่มีเนอะอีปล่อยอีแม่เปิ้นใครได้ต้นดอกสัก2 ต้นตั้งหลังเปิ้นมีก็จ้ะอีแม่ลองไปพอตั้งหลังแจกกันเนาะต้นดอกได้กะอีแม่เขานึกว่าต้นดอกพุ่มดอก2 ต้นได้กะแต่เจ้าต้น80เดี๋ยวแม่ถ้าแม่ปูจาขอต้นละ100นะคนกันเองขอต้นละ100ต้นเฟื่องฟ้าอะไรอีแม่เอาชมพูไม่กันเลือกเห็นกำนะเอาชมพูกับขาวอะไรอาจารย์อยู่บนไปเลยจ้ะอาจารย์อยู่บนเนี่ยไปตามที่อาจารย์ให้เลยฮะใจนี่ใจนี่ไอแม่เดี๋ยวก่อนนะเขาสอนสมุดก่อนตะกี้ขอจดไว้กันนะอาจารย์ที่รับผิดชอบเรื่องอันจองอันตะกี้นั่นเปิ่นจองหมายเหตุไว้นี่ก็ได้นะแม่ครูไปไหนเหตุแล้วนี่ปีครูของเขาแม่ครูเนอะเปิ่นนั้นจะเอาอันนี้จะเอาอย่างก็ไปต้นดอกแม่ดอกฝากไว้ล่ะต้นดอกเนอะแม่ครูวงเล็บไว้นะแม่เปิ่นจะเอาทอนตังค์ให้เปิ่นมีตังค์ทอนวะนะกุญแจอยู่ที่ตู้ลุงแดงนะตู้ลุงแดงขอยืมกุญแจทอนสตังค์นี้กันได้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์นะขอแลกสตังค์กับของเขาก็มีบ่ปออีแม่ตู้ลุงเนอะขอแลกสตังค์กับโยมแม่เปิ่นจะมาปูจาแล้วก็เป็นใบใหญ่เนอะท่านนายอำเภอมาแล้วนะวันนี้เป็นเจ้าภาพกันเทศโลบัปปะเมินแล้วนะบัปปะเมินแล้วพี่น้องลำปางมาช่วยแหมแล้วท่านนายอำเภอดีใจคนมีบุญนี่ถ้าบ่ใจบุญนายอำเภอบ่ได้แปลงเนอะงานใหญ่นี่อันเนี้ยได้เป็นป่อเมืองแล้วก็ได้สร้างสิ่งเหล่านี้นี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลใหญ่หลวงเนื้อท่านเนอะเป็นสิ่งที่จะจดจำไปตลอดแล้วเนาะแต่เป็นบุญใหญ่บุญหลวงเนาะได้รับราชการได้ทำหน้าที่ตัวนะกะเอาเหรียญเงินกะนะเขาเคยจะเอาเหรียญเนี่ยเป็นที่ระลึกนะดีมากดีเรียบร้อยใบจองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอามาอวดกันเหมาะครับงามมันจะเป็นรุ่นเดียวเดี๋ยวพอเขาจะชอบกันวุ่นแต่มันมีรุ่นเดียวถ้าใบจองกับใบได้อย่างนี้มันต้องเขียนคุณนายจองไว้เนอะจองไว้เฮียครูบาเสียสละเวลาไปฮับจองหันตั้งแต่วามาแล้วนะไปนั่งหันบัดได้ไปไหนสักแค่ละศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างเพศเปิ้นเอากันเป็นกันนะท่านนายอำเภอเวียงปะเป่าอาตมาเคยมาร่วมงานกับเปิ้นมีนายอำเภอคนแรกก็ของงานประเทศเฮานี่นะจัดปาริวาส จัดการเข้ากรรมที่อำเภออันก็ได้มาร่วมอันเข้ากรรมก็เปิ้นอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้าเฮาเนาะ
อันนี้ก็แสดงว่าเป็นนายอำเภอติไฟศีลไฟธรรมแล้วก็เปิดสร้างพระธาตุสลีสีสองเมืองในสมัยที่ท่านในอำเภอเป็นนายอำเภออยู่ที่นี่บำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องเวียงป่าเป่าที่นี่นับเป็นบุญของเปิ่นเนอะศรัทธาเนาะเป็นประวัติศาสตร์เป็นเกียรติประวัติของชีวิตราชการครั้งหนึ่งได้มาเป็นผู้นำท้องถิ่นในการที่จะได้ดูแลพอกอยพี่น้องเจ้าบ้านสร้างสิ่งที่ดีอันเป็นมงคลเป็นกุศลแก่ตัวแก่บ้านแก่เมืองที่นี่เนาะสิ่งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นแหมนักหนาเนาะบัดเดียวนี้อันตุลุงท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินเปิดจะเอาดอกอันเฟื่องฟ้าในอำเภอปลูกถึง2 ฝั่งข้างต่างเนี่ยที่เป็นฝั่งบดายนี่นะวันที่14 กุมภาจะจัดผ้าป่าดอกเฟื่องฟ้าจัดพัดป่ามาซื้อดอกเฟื่องฟ้าเนี่ยบัดเดียวนี้ต้นละ80แต่ถ้าเขาจัดผ้าป่าได้สตางค์มาถ้าเขาซื้อจำนวนนักเขาเลือกสีได้สั่งไปเลยเอาสีขาวเต้าอันเอาสีเหลืองเต้าอันสีแดงสีชมพูสีม่วงเต้าอีเขาปลูกเป็นทั้งฝั่งผู้ในหันกระดินบดายบัดเดียวว่าหน้าเป็นเฟื่องฟ้าขึ้นงามหมดดอยนางแก้วอยู่ไหนมอนสีสองเมืองอยู่ไหนกอดที่ดอกเฟื่องฟ้านักนึกไงล่ะว่าโตสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์งามแล้วนะตู้ลุงแดงพระอาจารย์ที่แสดงพระธรรมเทศนามาแล้วเนอะศรัทธาครูบาอาจารย์ตั้งบนน้องเจไม่อยู่ที่ท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรแล้วยังฝ่ายเทคนิคเนอะเอาไม้แหมตัวไว้ที่ครูบาอาจารย์ตั้งบนเลยเนอะเพราะว่าถ้าเปิดเข้ารายการก็ใจตั้งบนพุ่นเลยเฮามาตั้งแต่วันที่7ท่านนายอำเภอวันที่7นอนนี้เลยแต่คืนพานมานอนตัวน่ะมาเวทเขา3 รอบเขาก็ว่าเป็นอย่างเป็นเสียงเห็นไงเนาะเอาไปเอามาฝังแล้วบ่ใจเงียบไปก็ไปกินหน่วยไม้ก็บ่มีก็ดับปิงไปเขาก็เลยเงียบไปแจ้งมาบ่เจ้าตุขึ้นมาก็เปิดไฟฉายอยากเปิดไฟฉายบลึกทึกทักออกตีอันบนหัวคนไปมันนอนตัวโขกออกไปตั้งพุ่นน่ะโขกเคาะไปน่ะถ้าเป็นนั้นเป็นมูเห็นมูอย่างนี้มันจะบอกโคกไงอันนี้ฟานว่ะก็แปลกว่าเปิดมาอยู่ใกล้คนน่ะแสดงว่าเปิดมาอาศัยอยู่เต็มนี้เปิดคุ้นเคยแล้วนะถ้าเป็นทุลุงยังอยู่ด้วยแต่เงียบขาไว้แล้วจะคือดีใจแหมบ่เหมือนแล้วนี่แหมบ่เหมือนเดือนมีนาด้วยเนาะได้อบรมสมโพธิกันแหมรอบนึงดีใจกับนายอำเภอเนอะปีนี้เขาบ่ได้ปริวาสแหมเข้ากรรมแหมก็จัดเป็นประเพณีก็ว่าจะได้จ้ะนะเนาะก็บ่ต้องนักหนาอย่างนี้ก็ได้เอาพอเฉพาะอย่างที่เขาเนี่ยนี่บอกสมัครใจนี่ก็ได้นะมันอย่างน้อยก่อนลดความเสี่ยงเรื่องของอย่างอื่นนี่เนาะอย่างคือเป็นประเพณีเป็นบุญกับสถานที่นะเนี่ยเป็นเถอะแม่นถูกต้องถ้าเรียบร้อยแล้วบอกปืนกระซิบเขาชิมสัตว์เช่นเดียวกันมาเอาบุญด้วยกันเนอะศรัทธาทั้งหลายนะตั้งบนเพื่อนกำเดียวก็จะเข้ารายการเนาะเข้าเวลาที่แสดงพระธรรมเทศนาตอนนี้ไม้ที่อาจารย์มีเนาะโอเคนะอาจารย์เอาเลยครับตอนนี้ก็ขอส่งไม้ไปทางครูบาอาจารย์เนอะทางบนเพื่อนท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็เดียวจะเข้ารายการสาธุครับถวายไม้ถวายเสียงไปทางบนเพื่อนเนอะทีมงานทางนี้องค์แสดงพระธรรมเทศนาได้เดินทางมาถึงแล้วถวายความเคารพครับอาจารย์ครับเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมได้เวลาที่จะได้ฟังธรรมฟังเทศน์ญาติโยมก็ทยอยกันมานิมนต์องค์เทศน์ขึ้นธรรมาสน์
ท่านกิตติพงศ์กิตติโสพโนท่านอยู่วัดสันขยอมวัดสันขยอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้สละเวลามาแสดงธรรมแต่เจ้าก็เทศไปกันหนึ่งเป็นเชียงไฮ้วันนี้เป็นเชียงใหม่ภาคบ่ายนะท่านได้นำปัจจัยมาร่วมบุญมีร้อยตำรวจเอกวิชัยนางไถจือฟูปิงมีแม่ยังแม่พระจงมนเตชะกุลพงกรพร้อมครอบครัวนางสาวกนกรัตน์ชื่นเย็นแล้วก็ท่านพระครูประหลัดกิตติพงศ์กิตติโสพโนดอกเตอร์วงศ์สถานเลขานุการเจ้าคณะตำบลสันทรายน้อยสันพเนตรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสันขยอมตำบลสันทรายท่านมาร่วมสร้างพระ42เมืองเจดีย์42เมืองแถม2,000 บาทรับปอนเนอร์สัพปีติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทานะสีลิสะนิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุนิมนต์ขึ้นธรรมาสน์อันนั้นเหมือนวัดม่วงพี่น้องแม่นว่ะศรัทธาม่วงพี่น้องเพิ่นตั้งใจมาแต่ๆนอนนี่เนาะไก่ไปไก่มาครับได้สร้างบารมีร่วมกันนี่โอ้ผักไม้ใส่เครือตึงของกินตึงอาหารตึงข้าวตึงน้ำเนาะอันนี้ถั่วเน่าก็มีส้มบะขามก็มีโอ้หายอิดแล้วเนาะ ท่านพระโคสุทธิชัยทัตเจ้าอาวาสวัดม่วงปีน้องตำบลบะขุนหวานอำเภอสันปะตองเชียงใหม่ได้มาร่วมสร้างพระธาตุ42เมืองดอยสุเทพจำลองดอยตุงจำลองณดอยนางแก้วจำนวน 2,543 บาทเอาศรัทธาที่อยู่ที่นี่ตัวที่อยู่ที่บ้านตัวฮับปอนตัวท่านพระครูวัดม่วงพี่น้องเด้อยะถาวาลิวหาปุราปริปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนัลโสยถามณิโจติลโสยถาสัพปีติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสะนิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุเดี๋ยวตุลุงยองอ่านแถมกรรมโอ้ยินดีนักเด้อตุพี่ตุน้องโอ้เอาศรัทธามาตัวสันปะตองปุ่นน่ะนี่บะคุณหวานปุ่นน่ะเนาะแม่บัวจันเจ้ากรรมนายเวรแม่บัวจันคำสุกรแม่สีทวนกะแม่สีทรกันทะคีเนาะกันทะดีดันไว้ไปหน้าดันเฮือบรรพบุรุษพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปตัวโมทนาก็เดี๋ยวจัดฟังธรรมตะกี้หันท่านในอำเภอยังเป่ามาทุกปีมาฟังก่อนนิมนต์ฟังธรรมนะอันนิมนต์นั่งบนตามสบายแม่เขาไปตามสบายวันที่12จะบรรจุนี่แล้ววันที่18มีนาจะยกชัดแล้วก็วันที่14กุมภานี่จะทอดผ้าป่าดอกเฟื่องฟ้า
จะเอาปลูกฝั่งปุ้นฝั่งเพให้มันเป็นเฟื่องฟ้าหมดเลยแล้วหำเบินจะเอาทองกวาวไปทั้งเพกาสะลองไปทั้งเพซองปีบดอกปีบเป็นสัญลักษณ์เจียงไฮ้ทองกวาวนี่เป็นสัญลักษณ์เจียงใหม่นิมนต์องค์เตศนิมนต์ท่านพระครูโชลทานพิทักษ์ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลถ้ามาก็เกียมจื้อคือกรรมนะครับจะได้จุดเทียนจุดอย่างท่านนายอำเภอมาก็เดี๋ยวเจริญพรท่านนายอำเภอเปิ้นจุดเทียนธูปเน้นวัดไฟหินแปลงเตียนให้พระอาจารย์กำลุกแปลงเตียนโต๊ะหมู่เตียนหลวงปู่ถึง2เลยนิมนต์ก็เดี๋ยวก็นิมนต์เอาตุลุงมานอนด้วยกันแน่โอ้มือบ่ใครอันนี้ล่ะอุบัติเหตุที่ไหนครับตุปีอาจารย์สมัครแปลงเตียนแปลงยังก็เดียวรอท่านอำเภอกำเดียวเจิญเปิ้นมาจุดธูปจุดยังจับจังหวะพอดีเนาะนิมนต์นั่งบนตุลุงนั่งบนนี้ครูบา40,000จะได้มาเป็นปูจานเกียมไม้เกียมอย่างเหียกรรมไม้องค์เตศเกียมไม้องค์เตศเหียกรรมเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคเช็คความเรียบร้อยไม้องค์เตศนี้เปลี่ยนทานไม้เลยเพราะว่าเปิ้นเทศชั่วโมงก็เดี๋ยวทานมดกลางหาวเดี๋ยวรอสักกรรมจะได้เจิญท่านนายอำเภอจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยปุ่นรู้ไหมที่อันแต้นแก้วฮะจันสมัครครูบาไปพอผมเข้าใจผมเข้าใจไม่พอที่แต้นแก้วเดี๋ยวรอสักกรรมหนึ่งเนาะวันนี้โอ้แดดลมตกมืดมาก็เย็นมืดมาก็เย็นนะท่านจันตุปิแกนเมื่อคืนนี่15 องศาแล้วก็ตนที่เปิ้นนอนหิมถนนท่านนะเปิ้นว่าสงบเนาะที่ไหนได้รถขนส่งมันมาเมื่อคืนส่งปูนส่งอย่างโอ้ท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้านายวุฒิกรคำมาท่านได้ตั้งใจมาวันนี้มาร่วมประกอบพิธีวันนี้หันเทศบาลป่าเมี่ยงก็จะมาเดี๋ยวรอสักกรรมเนาะท่านพระครูโชลทานพิทักษ์กำลังประสานงานถ้าเปิ้นมาบัดตันก็เอาก็ฟังทำกันไปก่อนท่านนายอำเภอมาเป็นประธานนี่ก็คือแล้วละนี่นะอนุโมทนาแต่เจ้าคนนักประมาณรอบใน50เดี๋ยวรอสักกำหนึ่งรอทูบกำเดียวรอกำเดียวเนาะรอจะได้ไหว้พระสมทานศีลสมบูรณ์ครบถ้วนใจเย็นๆสลาก็เนี้ยการไปท่านจุดเทียนแล้วท่านมีภาระก็อนุญาตได้เนาะเป็นอย่างแม่นจุดเทียนจุดอย่างแล้วก็อนุญาตได้ไปทำปฏิบัติงานราชการต่อมาถ่ายรูปก็ได้บนนิ่มเป็นอย่างเจ้าหน้าที่จะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ไหว้พระสมทานศีลท่านนายอำเภอจุดเทียนแล้วก็อนุญาตให้ไปปฏิบัติราชการต่องานอื่นก็มีเนาะวันนี้เปิ้นแวะมาพอไม่เอวผู้ใหญ่มาผู้น้อยก็อุ่นใจนะญาติโยมปนมมือที่อยู่ตังร่มก็ดีที่ฟังสถานีอยู่ที่บ้านก็ตามบัดนี้ท่านวุฒิกรคำมาท่านนายอำเภอเวียงป่าเป้ากำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยท่านได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยแล้วก็เชิญท่านได้ประเคนขันศีล
ก็เดี๋ยวถ้าเทศบาลป่าเมียงมาก็ก้อยจุดถูกปูจาหูบของหลวงปู่ถึง3เนาะตอนเทศบาลป่าเมียงมาแห่งกรรมเขาก็จะได้ทำพิธีทำรอบตั้งอกตั้งใจเนอญาติโยมทั้งหลายอนุโมทนาเรียบร้อยแล้วก็เชิญท่านในอำเภอได้ประเคนขันศีลที่องค์เตศองค์เตศอยู่วัดสันขยอมท่านพระครูปลัดกิตติพงศ์กิตติโสภโนผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสันขยอมตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นอกจากท่านสละเวลามาแล้วก็ยังร่วมบุญแถมอยู่สร้างบารมีด้วยกันต่อไปนี้เชิญทุกท่านได้ตั้งใจไหว้พระและสมาทานศีลตามลำดับต่อไปนิมนต์ศรัทธาอยู่ตรงลุ่มรวมกันไหว้พระสมาทานศีลเนออิมินาสการณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการณะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการณะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตอันสาวกสังโฆสังฆังนามามิต่อไปสมทานศีลเนอะมะยังพันเตวิสุงลักขณาทายะติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงลักขณาทายะติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะพันเตวิสุงลักขณาทายะติสารเนนะสังฆปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัม
เปสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา ตาเตยัมเปพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาเตยัมเปธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา ตา มิ เตยัมเปสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาลาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมลยะมัจจปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌาปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิเสเลนะสุขติงยันเตเสเลนะโภกสัมปทาเสเลนะนิโพติงยันเตตัสมาเสลังเวโสทะเย ต่อไปตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาจากองค์เทศนาธรรมวันนี้เนื้อโรงงานจันลวงกันเดบันเดสามบันเดกันอันจันลีอันทิวาลังอายาจตาสันเดตาสัตปราชกาติกาเตเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปัจจังอาลาตนังกโรมา ขอน้อมกับถวายความเคารพนอบน้อมบูชาองค์พระสรีสัมมาสัมพุทธเจ้าไวยสาพระสัทธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าทั้งหลายขอถวายความเคารพยังท่านอาจารย์พระครูชลทานพิทักษ์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมท่านผู้อำนวยการขึ้นวิทยุสีขาวเพื่อชาวประชาประสงค์เทรานุเทระครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนเจริญพรท่านนายอำเภอที่ได้มาเป็นต้นเป็นประธานณสถานแห่งที่นี้อุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกาศรัทธานาบุญท่านทั้งหลายงานปฏิบัติธรรมสานต่อซึ่งได้ประกอบซึ่งบุญกุศลณม่อนพระเจ้าศรีสองเมืองดอยนางแก้วจังหวัดเชียงไฮ้ตามคำที่ทางผู้จัดโครงการกิจกรรมที่ได้กล่าวว่าสืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธาบำเพ็ญปารมีธรรมนี่เป็นกรรมที่ล้ำลึกแล้วก็กึดถึงว่าทางคณะโดยมีท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนนิกรมท่านได้กึด
แล้วก็อย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์ก่อนจะเทศนาธรรมทำพิธีนั้นได้วางแผนหลายๆวันแต่ละวันแต่ละที่จะได้ประกอบพิธีนับเป็นวันมหามิ่งมงคลโครงการนี้กิจกรรมปฏิบัติธรรมเริ่มมาตั้งแต่วันที่8วันนี้ถือว่าเป็นวันที่2แล้วจะสิ้นสุดกิจกรรมโครงการนี้ไปถึงวันที่12ธันวาคมจะได้มีการบรรจุพระธาตุที่เป็นการจำลองพระธาตุสลีดอยสุเทพพระธาตุดอยตุงแล้วก็เป็นพระธาตุสีสองเมืองที่ได้สืบสานครูบาพระเถระครูบาอาจารย์ที่ดังเห็นรูปเหมือนของท่านในโอกาสวันนี้ก็ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมได้มาเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาซึ่งญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็ได้รับฟังอัตมาภาพขึ้นวิทยุ 104.50 วัดฝ่ายหินขึ้นวิทยุวัดห้วยตองซักอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นวิทยุเพื่อชาวประชาสีขาวแล้วก็ขึ้นอำเภอฝางแม่แจ่มสันปะตองแล้วก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็ได้รับฟังจากฟัง Facebook ของอาตมาภาพวันนี้ทางท่านครูบาที่ได้นำคณะศรัทธาญาติโยมไหว้สาพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้นนะก็ได้ตักตายว่าวันนี้ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริง ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาที่ได้มีโอกาสได้มาพบปะกันทุกครั้งนี่จะพบปะกันที่ทางการไลฟ์สดการรับฟังจากคลื่นวิทยุต่างๆในโอกาสวันนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนาพื้นเมืองเพื่อรักษาหินหอยอนุรักษ์วัฒนธรรมธรรมนี้ชื่อว่าสังขารธรรมคำสอนเพื่อเป็นบุญกุศลกับบรรดาคณะศรัทธาสาธุชนอุบาสกอุบาสิกาที่ได้รับฟังณสถานนี้แล้วก็ที่สถานีขึ้นวิทยุ 104.50 ลิงสัญญาณทุกทางก็ตามก็ขอเชิญศรัทธาญาติโยมได้น้อมสดับตับฟังณโอกาสกาลบัดนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิตังทุกขังอเลญญาสัจจังจติเปทุกขาจาลาเปทุกขังพญาติปิทุกขังโมลนะนัมเปทุกขันเตสัทธาวฟังโดลาโสตุจนาสัพพุริสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มเทามีศรัทธาเก้าเป็นตนเป็นประธานจงแปลงใจบ้านจื่นจอยตามบาดถอยกำทำอย่าจากกำน้อยใหญ่คนนั่งไกลจัดจางคนนั่งหลังเล่นนาจักเล่าจะว่าเตียนควันตั้งยาควันหมากเมียงจงละภาคเป็นโหนการกุศลมากกว้างมาก็สร้างตั้งตานสัตงานยังเจือใจไฟเอื้อตั้งเดกุศลเมน้อยมากจากรำบนโอเตสะควรกุศลไปถึงยังพระมหาเถระเจ้าผู้อุปถัมภ์อันเจ้าตั้งหลายที่ใดเกิดลามอุปถัมภ์ศาสนา
แห่งม่อนพระเจ้าสลีสองเมืองผู้ติใดอุปธรรมนานได้เมินมานขันธภาคจากไปเราทั้งหลายยังความเกมองโศกเศร้าวิปโยคโศกาแก่เราต้านทั้งหลายอันอยู่แห่งห้องเมืองโคนมัจจุราชโตนองค์อาเตียงมาปาติเวตายเป็นผีบ่ไวบ่ว่าคนบ้าใบยิ่งใจคนมีสัมปันติลายมั่งมนตุนเตาเป็นเจ้าพัญญาเจ้ากษัตริย์ตาคนเกียงกาลำบากคนทุกข์ยากขอทานคนสงสารโลกลาเตียงตายความนาหมอหลานนาสัพเพสัตตาน้อยใหญ่จงรู้แจ้งไว้สัจจังว่าเกิดมาอย่างชาตินี้บ่อาจลี้ตังแก่เว้นหนีแว่เสียไก่เปียที่ไปประญาตเล็กเว้นขาดตั้งตายต้านต่างลอยมวนหมู่จงประมูเคินวานได้เล่งหันทวนเทเดิงความตายที่จักมาแก่เล่าลาไปนาคนโลกโลกาวันเกิดมานั่นใส่เงาหูใดเป็นไม้แต่วันตายมวยมอดบ่หูรอดวันใดบ้องก็ตายในต้องแม่พ้องก็มาตายแต่ยามน้อยบ่งอ่อนอ้อยเด็กกาปองมรณาเมื่อหนุ่มสีหน้าจมวันไว้พ้องตายไปยามเฒ่าพ้องตายย้อนกรรมเก่าพมาพ้องมรณาย้อนพระญาติย้อนกรรมปาตัวตานกรรมไผ่มันสร้างไว้ตั้งแต่ไทยปังหลังจักมาปะปังตอบสายได้หายและดีความตายมีหลายหลากตามวิบากไผ่มันจักมาตันจองหอยจุดใหญ่น้อยยิงใจตานต่างลอยหนุ่มเราฟังธรรมพระเจ้าใครจากความโศกาไม่มาจักก่อยกาดขาดหายไปมนุษย์สาอันว่าคนนานามวนโมดวนนากู้ยิ่งใจตั้งก็เปิงปิงอาสลัยซึ่งกันไปจะใจเราอยู่บ่ได้เอกาตั้งแต่มาเมื่อก่อนเกิดสุบอนเมืองโคนก็มีพ่อแม่ตนที่ไว้เลี้ยงลูกไกลสายตาจนใหญ่มาแก่กาบ่ต่ำจะตกบานแปลงใจบานเรื่องโลกพิษและถูกสอนปานส่วนจอมขวัญลูกเต่าก็ตอบแทนเล่าบุญคุณช่วยเกื้อหนุนพ่อแม่อันเลี้ยงแต่แม่น้อยมาส่วนครูบาอาจารย์ใดใครคานเก่าเจโหตีออกกองดีสัปปาสิปามีน้อยมากได้กล่าวต่อยสอนปานตั้งสายพงบันพี่น้องมิตรแก้วปองสากหายตั้งผัวเมียหลายกูอยู่กูอันขึ้นสู่ลงหากันบุตรใดดับกันกระปากชีวิตจากกัญญาก็ปากันดาเลิกสากตามเก้ารักประเพณีกุศลมีหลายแหล่โอเตสะไปหา
เป็นกตัญญูกันตามากกวางบ่อาจอ้างกันนานาโมลสัตตามวลโมจงประมูสังขารหูจัดการก็เกิดบ่ประเสริฐนักหนาสังขารบ่มันเตียงหูความอย่างไปมาเป็นทุกขาบอกเหงื่อหูมีเกิดแก่เจ็บตายสังขารตั้งหลายลูกปัดปากบ่พ้นจากสงสารทุกข์ทรมานเดือดแลเมื่อเปลี่ยนที่แผ่มางาเตี้ยงมอลนาจุโพบ่เว้นกู้คนใดไผ่จักตายไปก่อนละจากบ่อนโลกาไผ่จักมอลนาเมื่อซ้อยตามกรรมจองห้อยไผ่มันกรรมมาตันแล้วใส่เสี่ยงจากได้มรณาแม่พระทอผู้บานเป็นเจ้าก็ยังเข้าโสนิพพานพ้นสงสารโลกไตอันตุกไม่นักหนาอาเนจจังนั้นนาบ่เตียงมันอนัตตานั้นก็เปล่าว่างเราควรทางเสียงมีไกลแล้วใส่ใจก็ตำบนเนื้อตานนยากาศมีเส้นสะอาดรักษาเส้นนี้นะเป็นเก้านักปราชญ์เจ้าจะสอนว่าเป็นอาภรณ์เลิศแล้วปากาศแก้วตั้งบ้านใดเจ้ยบ้านคำเจ้าบ่โศกเศร้าเคียงเคการละเนกระบากที่เวทจากเมืองคนเตี้ยงเอาต้นไปในจันฟ้าย้อนสินหานำไปดังนิทานไข่เก่าไว้ตั้งแต่ได้เดิมมาว่ายังมีวันเด็ดจะป้องกลางพร้อมตัวนาบ่อน้อยได้500เป็นประมาณจากซาตานที่อยู่เขาไปสู่นาวาฟังไก่กระบายนาบ่อเนิ่มจ้า7 วันเรือพายบันไปสู่กลางสมุทรอยู่แดนไกลพอตั้งใดไปนามีแต่ฟ้ากับน้ำไก่ยิงล้ำสุดตาในกาละนันใสยังมีลมใหญ่หัวปีปัดมาตีบอกขาดลมแรงฟาดกลางเหือก็บ่อล้อเรือแตกม้างกลางน้ำกลางกวางวังวนจุ่มหมู่คนปอกกาต่างตกใจกว่านักนาต่างเวว่าวุ่นวารออยู่ท่านาตายที่นั้นยังมีใจบุญหนึ่งใส่ยกมือไว้3 หนกระทำตนนั่งตาละเลิกถึงศีล5งามดวงดีกระทำบอกขาดตามมีบอกขยะตั้งตายเขาตั้งหลายม้วนโมหันใจนั่งโยนิ่มสาบอกวักเมาปันบาถึงตั้งตายไปนามีบาวานิจจามนโมจึงปากันอุจาดามเป็นกำงามบ่เศร้าว่าดูลาเจ้าเป็นสันได้นั่นใสนั่งอยู่ได้เดินตนเดียวสังบ่เหลียวไปนาเรือแตกอาปางตั้งแต่งหางเหือเรือหัวตั้งแต่หางถึงหัวเจ้าบอกว่ามวยมอดตายตกทอดวังวนโจมหมู่คนตั้งหลายเขากลัวตายจูโปจงเก่าอู้ไข่จ้าใจผู้นั้นจึงจะกล่าวจี้ว่าพิแหลมมีดังตัวคามีศีล5 ดวงดี
แม่นว่าข้าลานีกาบากชีวิตจากกัญญาจักใดไกลกล้าไปเกิดจันฟ้าเลิศปลายบนก็ย้อนกุศลสินหาเหตุนั้นข้าจึงบอกว่าตายเขาตั้งหลายม้วนโมกันได้รู้กินยาก็ปะกันมาแวดล้อมวังแวดล้อมเร็วปั่นแล้วก่อนยอมือพันบอดจาขอสินห้าจุคนเป็นมงคลก่อนตายกันเขาตั้งหลายพร้อมนาใจนั่นก็บอกสินหาบัดเดียวน้ำก็เลี้ยวร่วมถึงคอต่างคนก็รอความตายส่วนว่าใจนั้นจึงกล่าวร้องเอิญเป่าใครจ้าว่าจุมเราราม้วนโบจึงเกิดโยถึงสิ้นเป็นอาจินมันแก่นยาใจเล่นไปมาอย่ามีพยาต่อหน้าศีล85จักหักษาศีลจักป่าพ้นจากต่างทุกยากอบายกันเสียงใจกล่าวแล้วเขาก็ปาเกิดถึงแก้วเจ้าตั้งสามตั้งศีลงาม85บ่อนเนินจ้านักนาน้ำก็มาดวหมูตาตายไปบ่มีผู้ใดรอดใดเส้นน้ำไปใส่ประเสริฐก่อนนำเอาตนไปเกิดเมืองสวรรค์ตัดสมาเหตุนั้นใจคนโลกไตใจยิงจงขั้นเน่งเว้นขาดปาเนื้อติบาทตัวงานอย่าได้พรานคำคาสัตว์โลกลาโลกาอาเทนาโคตรใหญ่อย่ามักไฟลักของอย่ากะเมปองเล่นจู้อย่ากล่าวอู้มุสาตั้งโซลาน้ำเราอย่าเข้าหาตัวจักปะมัวเมื่อซ้อยบาปจองห้อยไปโลนจงกระทำบนติดต่อรักษาศีลก่อหัดใจเป็นอุปนิสัยไปนาได้สุขแหล่งละเมืองคนสุขจันฟ้าสุขไปนามหาเนรปานบ่อยาจะแหลนามูลสัตตามวลโมอันนั่งอยู่ฟังธรรมกระทำกรรมผ่องแบวดังได้แล้วของดีอาจนิสงมีเตียงแต่ยอมได้แน่ทุกคนบุญกุศลมากกวางอันใดสร้างดีงามก็จักตามไปหาญาติกาผู้อันใดถึงแก่กาพรากไปล้อได้ลำบากตกผ่านผลบนตามอย่างนี้ก็เฮไปลอดตีไม้ได้พายยกย้ายเข้าออกจากค่ายตั้งบ้านเฮได้ใจบานคำเจ้าบ่มีศกเศร้าแข่งกาแม่นเขานานาโยไก่สุดวิสัยไปบรอดขอบุญตนเต้ายอดมาเฮสิกาตนผู้มีบุญญาหลายแหล่ก็จะนำไปแผ่ใครจะโมทนาเก่าโอได้หูตามมีแม่นได้สุขีแล้วโสดบุญไปก็ได้โบสแถมเราได้ร้อยปันเตาเมื่อไปโลนสุกซอยได้จืนจ้อยใจบานสุขสำราญอ่านบ่ขาดในภาษาเมืองสวรรค์เป็นนิรันดร์เตียงเตากูข้ามเจ้าสดสันเดชแม่นว่าบุญญาลายสีมีนักอันสัตตาหากตำแล้วบอกาดแก้วนี่หายจมสัตตาลายจุโพยอมจักได้บุญอยู่ทุกคนจักปะยังตนจำเลินไปนายามอยู่โลกลามนุษย์ศาจักใดทิ้งคา
เจิ้นจ้อยยามกาดกล้อยตายในบนละเศษจักทรงโยได้ไปโสติกะเส้นใจเป็นสันได้ก่อนแล้วอย่ากาดแก้วเสียสินเป็นอาจินคึดหลอดอย่าได้ละต่อตั้งโบนนั้นแหละนะมูลศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาท่านทั้งหลายได้น้อมรับสดับตับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาพื้นเมืองชื่อว่าสังฆารธรรมคำสอนเตดจบลงไปก็จะได้สรุปธรรมให้บรรดาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังไปแล้วอาจจะมีความบ่เข้าใจหรือว่าเข้าใจก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นในเนื้อธรรมใจความธรรมนั้นกล่าวเรื่องของความทุกข์ความมีพยาธิจรามรณะคือความตายเป็นต้นญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกาเราท่านทั้งหลายอย่างที่เราได้มาร่วมสร้างบารมีธรรมณสถานแห่งนี้ที่ได้ก่อเกิดยังบนสร้างพระธาตุก็ดีได้บูรณะปฏิสังขรณ์ณสถานที่นี้ด้วยความตั้งอกตั้งใจของคณะสงฆ์ว่าจะเป็นคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ว่าจะเป็นคณะสงฆ์เชียงรายบางอำเภอและเชียงใหม่โดยการนำที่ได้ญาติโยมทั้งหลายได้รู้จักกันในนามว่าพระอาจารย์บรรยงอภิวัฒโนได้ก่อเกิดล่ำสืบสารประเพณีแล้วก็สร้างบารมีธรรมแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นการก่อเกิดซึ่งบุญกุศลเราท่านทั้งหลายเพราะว่าคนเฮานั้นความเกิดความแก่ความเจ็บแล้วก็ความแตกสลายดับไปมันเป็นเรื่องธรรมดาในธรรมนี้ก็ได้สอนว่าเราท่านทั้งหลายอยู่ในโลกแห่งความจริงโลกแห่งการปฏิบัติโดยเราท่านทั้งหลายได้พบปะพระพุทธศาสนาเป็นหลักชัยดังนั้นแล้วการสร้างธรรมบารมีของเฮานั้นในธรรมนี้ก็ถึงกล่าวว่าเฮาจะต้องมีศีลคือเป็นข้อวัดปฏิบัติรักษาศีลเป็นต้นเว้นจากการบ่ฆ่าสัตว์เว้นจากการบ่ลักทรัพย์เว้นจากการบ่ประพฤติผิดในกามเว้นจากการบ่พูดปดหมดเท็จเว้นจากการบ่ดื่มของมึนเมาและยุ่งอบายภูมิทั้งหลายแล้วความทุกข์ของเฮาทุกท่านทุกคนทุกข์บ่มีกินก็ทุกข์บ่มีเสื้อผ้าย่องก็ทุกข์อย่างในช่วงระยะนี้เวลานี้หน้าบ้านเฮากับหน้าหนาวอากาศก็เริ่มเย็นมาสิ่งทั้งหลายเฮาจะต้องนำพาใส่ตัวเฮาก็เสื้อผ้าอาภรณ์เปิ้นได้นุ่งเสื้อผ้าใหม่ย่องผ้าใหม่เฮามามีเปิ้นยังเปิ้นก็มีความทุกข์ญาติโยมทั้งหลายเปิ้นมีกินมีใจทุกอย่างมีเอวมีหน้ามีตาเฮาก็เกิดเปิ้นว่าเฮาเนี่ยมันมีอย่างเปิ้นก็คือความทุกข์แต่แล้วเนี่ยญาติโยมทั้งหลายคิดดีๆว่าคนเราเกิดมามีต้นทุนมันเหมือนกันโดยเฉพาะเฮาดูมือของเฮานิ้วเนี่ยมาเต้ากันนิ้วโป้งนิ้วจี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยมันเต้ากันหรอดังนั้นเราคิดกันง่ายๆว่าคนเฮาทุกคนต้นทุนต้นบุญมันมาเหมือนกันใครมีใครมั่งใครมีก็เพราะว่าต้นบุญเป็นนักเฮามีปานกลางก็คือต้นบุญเฮาไม่ค่อยปานกลางเฮามีน้อยก็ต้นทุนเฮามีน้อยแต่แล้วเมื่อเฮาได้เกิดมาก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลไว้ในภพหน้าชาติหน้าก็จะเป็นบุญกุศลกับตัวเฮาทำเรื่องนี้ก็สอนให้เฮาตั้งหลายเป็นสังขารธรรม
ไว้ว่าความแก่ความชราความเจ็บมันเป็นเรื่องธรรมดาคนเฮาตายเกิดมีทุกวันนะถ้าหากว่าเกิดตึงวันถ้าบ่ตายมันก็เป็นไปไม่มันเต็มมันท่วมล้นโลกไปก็ย่อมต้องตายไปเสี่ยงไปมันเป็นบัตาใครจะตายจ้าตายบ่อยก็แล้วแต่บุญอายุของคนนั้นอายุไขของคนนั้นของไขของมันแล้วญาติโยมทั้งหลายเมื่อเฮาเกิดมาพบปะพระพุทธศาสนานั้นก็สร้างบารมีบุญสร้างบารมีรักษาศีลเมตตาภาวนาเป็นบุญญาเขตอย่างการประพฤติปฏิบัติธรรมที่กิจกรรมที่ได้ทำตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่12นี้ก็เป็นการรักษาศีลหรอกอย่างที่ญาติโยมทั้งหลายได้จะรับฟังนามธรรมนั้นก็ฮับศีลให้ก่อนศีลเฮาทั้งหลายก็จะมีความบริสุทธิ์ในกายของเฮาเมื่อรักษาศีลแล้วเฮาก็ต้องฮือตามอย่างวันนี้ศรัทธาเจ้าภาพเก้ากันเตดก็ได้มาให้มาหอมบุญหอมกุศลอันนี้ก็เป็นการฮือตามช่วงเจ้าได้มีการทำบุญใส่บาตรหยาดน้ำแด่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่จำศีลเมตตาภาวนาณสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็การฮือตามญาติโยมมีใจอันเป็นกุศลให้หอม10 บาท20 บาท50 บาท100 บาท1,000 บาท500 บาทอันนี้ก็เป็นบุญของการที่สร้างกุศลในการฮือตามสละอาสวะกิเลสในใจแล้วเรามีภาวนาการภาวนาญาติโยมทั้งหลายคิดดีทำดีพูดดีคิดดีนั้นเกิดว่าเปิ้นได้สร้างสถานแห่งนี้ก็เกิดเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้ม่อนพระเจ้า2 เมือง4 2 เมืองดอยนางแก้วเพื่อเป็นสถานแห่งรามณีตยารามในโอกาสนี้แล้วบรรดาญาติโยมและท่านทั้งหลายเขาก็มีการคิดดีมาร่วมทำบุญก็คือการทำดีแล้วปฏิบัติดียกมืออนุโมทนาสาธุเนี่ยคือการสร้างกุศลคุณงามความดีดังนั้นแล้วอาตมาภาพก็ขอฝากกับบรรดาอุบาสกอุบาสิกาท่านทั้งหลายเนอะผ่านทางรายการธรรมะที่กำลังออกขึ้นวิทยุในแห่งนี้ก็ร่วมบุญร่วมสร้างกุศลไปกันการปฏิบัติธรรมก็วันนี้เป็นวันที่2วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่10 11 12เป็นวันสุดท้ายก็ร่วมสร้างปารมีธรรมกับท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมพระอาจารย์บรรยงอภิวัฒโนพร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วมซึ่งกันและกันในโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณยังกุศลและเจตนาของคณะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจรับฟังพระธรรมเทศนาณสถานแห่งที่นี้และตีทางคลื่นวิทยุที่ได้กำลังออกรายการในก่อนนี้ก็ขออนุโมทนาที่ร่วมบุญร่วมกุศลบุญใดกุศลใดที่สร้างกันแล้วก็ขอให้เป็นป่าไถเป็นข้าวห่อเป็นเสบียงต่อไปแดนสวรรค์คือสุขดียันยำนิ่งคือเมืองเก้ามิ่งอมตะมหาเนรปานนั้นจงจักมีเตื้องแต่ดิลีเตสนาปริโยสาเนอันธรรมเทศนาเกญาอันแก้วแก่ยังสังขารธรรมคำสอนอันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจักได้เทศนาสั่งสอนพุทธบริษัทสี่อันหมายมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็ด้วยประการ
ดังกล่าวมานี่แหละนาเกาะบังคมสมเลสเดช สาธุกรังกโรมาเสสาธุสาธุสาธุ แผนกตีกล้องหายแผนกตีกล้องหายนิมนต์ท่านอาจารย์สมัครวัดฝ่ายหินได้ประเคนกันเต็ดครับถึงต้นถึงสังตะกี้ก็เหมือนมีโยมเปิ้นอยู่หนองแฝกสันทรายก็เปิ้นเอากันเต็ดมาอ่านชื่อให้หน่อยครูบะเอาชื่อมาอ่านหน่อยยายวิทันปัญญาโสปาตันเจียงใหม่ตานไว้ไปหน้าเป็นการทำบุญปูจากันเต็ดเนาะชื่อมีตีตุลุงยองก็ได้ให้ตุลุงยองอ่านกันเต็ดตีลุกหนองแฝกสันทรายมาจะหนองแฝกสารปีก็ว่าหนองแฝกสันทรายบ่ฮู้นะชื่อที่ครูธนวันเอาฮับปอนเด้อศรัทธาเด้อฮับปอนยะถาวะเลวังอาปุลาปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตะนังอุปกัปปติอิจิตังบาดิตังตุมหังคิปะเมวะชัพนิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโหปนะละโสยะธามณีโชติละโสยะธาอิมินาบุพะบุภาลาจะตะนังจตุปัจจัยไตยวัตตุตานะปัตตังตานังอุติสะตานังนิปปนะปัจจโยโหนตุโนดิจังดิแลอาจจะในวันนี้ก็หาเป็นวันดีสลีสุขมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดนี้ไม่มีสมณะศรัทธาและมูลละศรัทธาจันเจ้าภาพเก่าไม่มียายวิทันปัญญาโสตลอดถึงมูลละศรัทธาเจ้าภาพเจ้ากันจูผู้จูคนต่างคนก็มาเป็นต้นเป็นประธานเพื่อจักน้อมนำบุญญาลายสีได้มาถวายเป็นทานกันเทศปุจจาธรรมจิวะสังฆละธรรมเทศนาณสถานแห่งที่นี้ม่อนพระเจ้าสีสองเมืองในทีฆากาละวันนี้อันเป็นงานประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุเจ้าที่ได้ก่อสร้างห้างแปลงเพื่อเป็นถาวรวัตถุกัมจูอุดหนุนแห่งบวรพระพุทธศาสนาเป็นที่สักการะปูจาบัดนี้ตนตัวแห่งอัตมาภาพเรากระผมก็ได้รับธรรมะเมตตารับไตรวัตถุทานทั้งหลายของสมณะศรัทธาและมูลละศรัทธาจุผู้จุคนทำบุญทำทานแล้วจะขอถวายไปยังถึงยังครูบาอาจารย์พระมหาเถระผู้ใดเก่งแก่มรณภาพณที่ได้มีการก่อสร้างห้างแปลงในสมัยอดีตตลอดถึงผู้ใดถึงแก่กรรมอันเป็นคารวะญาติโยมผู้อุปถัมภ์ก็ดีก็ขอจงมารับทราบปัตตาอนุโมทนาบุญยังกุศลที่ท่านทั้งหลายสมณะศรัทธาและมูลละศรัทธาท่านทั้งหลายได้กระทำปั่มเป่งบุญนี้ในทีกากาละวันนี้ยามนี้นั้นจงจักมีตั้งแต่ดิลีแม่นว่าบุญญาลาสีจุผู้จุคนได้ทำบุญทำทานจะขออุทิศฝากประซึ่งยังพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมและนายเวรเทพบุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าดินเจ้าแดนเจ้าหอเจ้าเฮือนเจ้าบ้านเจ้าจองในทีฆากาละวันนี้ยามนี้ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลในทีฆากาละวันนี้ยามนี้นั้นจงจักมีเตื้องแต่ดีลีใจยะตุภวังใจยะมังคลังใจยะวินาศสันตุจะเตสะสาใจยะสิทธิธานังราบังโสติปักขยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโปกังวติจยาสวาสัตตวัสสาจะอายุจะสีวสิทธิภวันตุเตสปีติโยวิวัจจันตุ
สัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวะตวันตะลายโยสุกิติกายโยโกภวะอภิวาทานะสีลิสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโรธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขังปะลา สาธุก็ถวายความต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิวิตศรีรสังวรหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าได้มาเยี่ยมเยียนและได้นำเครื่องดื่มกาแฟมาถวายโดยขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับการสมัครช่วยเก็บต้นเก็บปัจจัยหลวงพ่อจัดป้าปอนธรรมนิมนต์ทางบนให้กันหลวงพ่อ ครับสาธุหลวงพ่อพระครูนิวิตศรีละสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดห้างต่ำได้นำเครื่องดื่มน้ำปานะเป็นโอวันตินเป็นกาแฟมาทำบุญถวายร่วมสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุเก็บเลยนี่เปิ้นตาลขาดหอมวันต่อวันเก็บหมดเลยถอดหมดเลยมันพูกเปิ้นก็จะหอมแถมอยู่อันนี้มนตุลุงยองเลยครับต้องปุ้นชื่อที่เป็นกาไฟกันอย่างต่างๆก็ระบายอ่านตั้งปุ้นแต่กี้มีเหมือนมีซองลืมชื่อไปแม่แฝกสันทรายก็เป็นหอมเป็นกันเต็ดกันยั้งนะตุลุงก็อ่านตั้งนั้นไปเนาะ3 โมงถึง 5 โมงเนอะตุลุงยองแล้วก็5 โมงถึง 6 โมงก็ท่านมหาสมชาติช่วงนี้ก็อาบน้ำเลยเนอะ5 โมงถึง 6 โมงเป็นท่านมหาสมชาติ6 โมงเขาก็จะได้ทำวัดเย็นแต่เจ้านี่บริหารผิดพลาดหน่อยเวลาเพลสัก10 โมง 45ท่านมหาต้องฉันเพลเลยก็มาอ่านนี้ระบบรวนบ่ละตนหนึ่งก็ยังตนหนึ่งอันนั้นก็บ่ได้กินข้าวคนก็มาบึดมันอันนี้มนต์ครับต่อไปครับครับขอบคุณอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะครับถวายความเคารพในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิวิตศรีละสังวรหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวัดห้างต่ำหลวงพ่อได้มีสมณเมตตาเดินทางมาแล้วก็ไหว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนองค์เทศในตอนบ่ายวันนี้ตุยนะครับด้วยความเคารพแล้วก็เจริญพรศรัทธาญาติโยมนอกภาคตอนบ่ายแม่ยอมอย่างแม่เอาเน็บเลยไม่มีไม้หนีบไปอยู่ สาธุกินม่วนตันหวานกินหวานตันตอมอีตึงวันในม่วนติ๊กๆเนี่ยจะเข้มข้นมาติ๊กๆเนาะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทางจองก็ฟังกันไปใครรับก็รับไปเนาะ วันนี้ครูบาแดงนี่เปิ้นเร่งนะเปิ้นไปงานเขาดำเร่งปิกมาเอาเลยพี่จะเอาอย่างแผ่นดวงไม่นี่นะแม่แผ่นดวงมหาลาภแผ่นดวงมงคลแผ่นดวงชะตานะบ่ใช่แปลง19 บาทฮะแม่ยังปูจาอย่างอ๋อนี่ไม่ได้เอาเลยไหมบ่ใช่แปลงฮะโอ้อันนั้นแผ่นดวงอันนั้นกะพระไปจองพระไปที่ท่านครูบาเจ้าเดี๋ยวเราครูบาเปิ้นพร้อมด้วยครูบา40,000เปิ้นปฏิสัมพันธ์ต่อไปการต้อนรับหลวงพ่อเดี๋ยวแม่อดกันเดียวเนาะรอกันเดียวเอาเลยแม่เอาไปเลย3 องค์เนี่ยนะ19 บาทไปอู้ฝ่ายฟังแต่เนอะเชิญกันได้เนอะญาติโยมทั้งหลายนะเข้มข้นกันมาติ๊กๆเนาะฟังเทศฟังธรรมม้วนพี่น้องเคยฟังที่ในสถานีวิทยุวันนี้หันตัวจริงเสียงจริงอาจารย์ท่านพระครูแล้วนะเปิ้นเป็นคนเทศธรรม
เป็นพระที่เทศธรรมม่วนเปิ้นว่ากุฏิวิหารไม้สักเนี่ยเนาะวัดสันขยอมใส่ที่มอเลยแม่เดินพรถ้าเป็นพระผงอย่างอี้นะเอาใส่ทางขวามือเนาะแล้วเอา3 องค์เลยเอาละนี่พระคงนี่พระรอดเอาเอี้ยชุดหนึ่งเอาไปเลยต้องเอาละโอ้มีสติปัญญาเนอะเอาเลยพี่เอาไปเอาก็ได้ของดีมาตอนนี้แม่เว้ยตะกี้คนมานักมาไหลมันลู่กันนะก็พี่น้องเมืองฝางนี่โอ้4 กันรถตู้เอาเลยเอาเขียนหรือยังเอาไปจอมเลยเด้อพูดกันเอาไปจอมหีบอันที่หม้อปะกันเด้อได้หมดเอาจอมขนาดจตุคามเพิ่งก็จอมหมดได้แม่เอาเลยเนาะใส่ได้เอาพอเนาะที่พระผงนะพระผงเอาที่ขวามือเนาะถ้าว่าเหรียญนี่ซ้ายมือนะซัมเตอร์อีแม่เขาเอาลูกบ้านลูกจองมาเนาะก็ว่าแต่ว่านี่ฮะพระเดี๋ยวครูบา40,000เปิ้นยังพร้อมด้วยเดี๋ยวรอแม่รอนั่งแป๊บเดียวเปิ้นถวายการต้อนรับโมรณาเนอญาติโยมทั้งหลายดูอีป้อเล่นมาบุญรู้เอาไปวางเลยป่ะเปิ้นไหวเมื่อใดได้บุญเมื่อเนอะได้เจตนาบุญกุศลที่บรรดาพอออกไม่ออกศรัทธาญาติโยมได้ปูจาเหรียญปูจาพระนะขอบคุณแม่วิทันนะปัญญาโสเจ้าขอบคุณเนอะแม่วินันเนาะวิทันปัญญาโสอยู่บ้านไหนก็ปัตตันเชียงใหม่เนาะโอ้ขอบคุณแม่เนอะเดี๋ยวรอท่านมหาสมชาติกันเดียวเอาขออนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาที่กำลังมาก็ดีเนาะได้ห่วมกินห่วมทานบางคนนั้นบักเคยมานะสถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขตรอยต่อระหว่างจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดเชียงรายเป็นกำกึศของครูบาอาจารย์ตั้งแต่ไทยนะโดยเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมพี่สาธุนะขอบคุณพี่เนอเจ้าขอบคุณเนอสาธุแล้วก็แถมรูปหนึ่งนั้นก็เมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิคุณเนาะเปิ่นได้กำกึศไว้แล้วเฮามาสานต่อและหลวงพ่อมีนี่ครับมีนี่อยู่หลวงพ่อวัดพระนอนพระม่อนจอมพอเดียวกันเนอเปิ่นจะอยู่ตั้งหลังว่าจะแม่โดยรอสกรรมจดชื่อแล้วสตังหอมก็ขอบคุณพี่น้องศรัทธาญาติโยมบ้านไก่ที่มาสืบสารกำกึศของท่านครูบาพระมหาเถระเปิ้นได้กึศสร้างห้างแปลงมาแต่ว่าแบบไปตันแล้วนี่นะในธรรมเพราะว่ายังไปตันแล้วเปิ้นไปสวรรค์เหก่อนนี่นะกำกึศนั้นก็คงค้างมาแล้วมาถึงฮอดหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายโดยมีเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูนิวิตศิลสังวรหลวงพ่อใหญ่เจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าท่านครูบาดอยนะแล้วก็ครูบาอาจารย์เต็มหลายตนตังดอยสะเก็ดโดยท่านพระครูชลทานพิทักษ์แล้วก็ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะอันนี้เปิ้นเป็นระดับแนวหน้าต้นคิดต้นธรรมก็มากึศสานการต่อกันเนาะก็จนว่าบัดนี้ยังคงค้างอยู่นิดหน่อยนะ 80% แล้วแต่พระธาตุเจดีย์นี้แล้วเสร็จไปแล้วนะ
อย่างที่เขาจะได้บรรจุนะอีแม่ก็จะบรรจุก็มาเนอะบรรจุวัตถุมงคลต่างๆวันนี้ได้รับความเมตตาครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมาเข้ากรรมเนาะการรวมตัวของพระเจ้าพระสงฆ์บ่ใช่ง่ายเหมือนแต่ก่อนเนอะเพราะว่าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้านี่น้อยไปเขี่ยมไปบางวัดนี่มีตน2 ตนแหมเขี่ยมไปนะบางวัดบางวานั้นก็ล้มหายตายจากไปก็มีบางวัดบางวานั้นก็มีพระเนนแบบปนนักนะฮะก็ฉะนั้นอันนี้ขอบคุณที่เปิ้นหอมานางอัมพรนินประยูนอันนี้โยมเปิ้นร่วมทำบุญมาจำนวน500 บาทแล้วก็เปิ้นมีแบ่งเป็นอย่างเนาะดอกเฟื่องฟ้า2 ต้นปูจาการเทศตุลุง100อีโดออมท่านวิกรม100หอมเจ้าสาธุเจ้าสาธุเจ้าขอบคุณเด้อคุณโยมอัมพรนินประยูนก็ฮะเนาะนินประยูนนะฮะขออนุโมทนาเนาะตุลุงดอยนั่งไว้นะเนาะเดี๋ยวครูบาเจ้า40,000เนอะเปิ้นจองพระนะครับนะแม่รอนี่แต่เจ้าพัดว่าเนี่ยหลานกับลูกปิ๊กอีแม่ก็จะจดนั้นจะสั่งจองโอ้เอาไปแม่เอาหลายเหรียญว่างก็ได้นะแล้วนี่มันจะหายมันดีนะแต่ว่าเนี่ยแม่ไปพูดเลยพูดแต่ว่านี่อีแม่คนหนึ่งนะว่าเปิ้นมาจองให้กับท่านครูบา40,000ก็จดให้เรียบร้อยนะเอาไปเอามานี่ไปตกดอยดูนะครับไปตกดอยกำมาเนี่ยกำใบจองนะกิ้งกระลุบมันเป็นอย่างบุรุษขนาดใบจองไอ้แม่โหด้าของแท้อย่ามอกใดจ้ะโอ้อีแม่ไปมาจองได้กำก็ใบจองแล้วก็เลยพาเลือดตกดอยกิ้งกระลุบมันเป็นอย่างโอ้ศักดิ์สิทธิ์แท้ๆนะขนาดใบจองนะถ้าของแท้อย่ามอกใดแม่เอาไปหลายพ้องดูโอ้ดูท่านเลขาโตไวสาบารมีธรรมเนอะท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัตินิ่มแจ่มหายดีนะเอากูอย่างปฏิบัติปัดโปกกวาดกำไม้กวาดตัวประเดี๋ยวนี้เป็นนายยกน้ำดำแล้วยกน้ำจากปุ่นมาตัวพี่หนุ่มเขาก็ดูช่วยกันเนอะโยมเอาน้ำมาดิกๆน้ำไหลขึ้นดอยเนอะน้ำไหลขึ้นดอยต้องขอบคุณเนอะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมไปจะจองเนอะจะจองพระนะครูบา40,000ว่างแล้วเนอะว่างแล้วหลังไหลกันเข้ามาเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในค่ำคืนนี้เขาก็จะมีการกราบขอบคุณในเมตตาธรรมเนอะเจ้าได้อู้กันดีชกรรมอาจารย์ท่านพระครูองค์เทศนะปนเทศม้วนตุลงนี่เป็นแฟนคลับเปิ้นติดตามปนเทศในขึ้น104ก็ดีขึ้น96ก็ดีเปิ้นเทศหลายระบบนะหลายที่แล้วก็เป็นประชาสัมพันธ์เป็นพิธีกรก็ได้นะอันนี้วัดสันขยอมอยู่ตั้งอำเภอสันทรายเนาะสันขยอมท่านพระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสพโนได้ฟังเทศฟังธรรมเปิ้นม่วนฟังเปิ้นรักษาศีลนี่ตะกี้นะเปิ้นเทศธรรมต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระครูองค์เทศมาณโอกาสที่นี้เป็นอย่างสูงนะครับเนอะสั่งจองเลยแม่ไปสั่งจองตอนนี้ว่างท่านพระครูครูบา40,000ว่างแล้วนะหลานก็ลูกจะปิกบ้านอีแม่ก็รอครูบา มันมีสภาพได้โอ้ตอนนี้โยมก็กำลังตาลน้ำเนาะตาลน้ำอนุโมทนากับพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นห่วมทำบุญโอ้มีเพิ่มเติมเนอะร้อยตำรวจเอกวิชัยนางไถจือนะฟูปิงนี่ก็สร้างพระธาตุเจดีย์จำนวนแถม500 บาทสาธุ
จากบ้านเลขที่233/5 หมู่ 7 ตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โอ้ถ้าจะฝากท่านพระครูองค์เตศมากันเนี่ยร่วมอยู่บ้านเดียวกันแล้วบ่อเต้าแตนนั้นก็มีก็เดี๋ยวเขียนมาได้แล้วค่อยอ่านไปอันนี้พี่น้องนะมาจากโอ้ท่านพระครูสุทธิชัยทัศน์เจ้าพี่น้องเจ้าวาดวัดม่วงพี่น้องเนอะวัดม่วงพี่น้องโอ้ตะกี้เปิ้นมาเนี่ยร่วมทำบุญสร้างพระธาตุดอย42เมืองเฮานี่จำนวนถึง 2,543 บาทสาธุสาธุอาจารย์ท่านพระมหาสมชาติชาตะปัญโยโยมต้องการปะมาว15ด่วนอาจารย์มหาโยมต้องการพบนะมาปะโยมกรรมโยมจะถวายของมีเพิ่มเติมนะแม่ขอบคุณเนอะไอเอกชัยปีบันเย็นเนอะอันนี้มุ่งเมินนะฮะเพิ่มพูนเปิ้นก็ร่วมทำบุญตานน้ำเนอะดอยสะเก็ดนะดอยสะเก็ดก็จำนวน1 ซองอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติอาจารย์ได้เมตตาปั่นปอนไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะขอบคุณเด้อก็มีเพิ่มเติมจดลายใหม่นำให้เพิ่นจดชื่อก็ได้กะจดชื่ออ่านนะเพิ่นเนาะว่าเพิ่นจะได้ยินทางบ้านประเด็นนี้ถ่ายทอดสดเลยนะนายแม่อย่างนี้นะแม่จงมนก็แม่จงมนนะอันนี้อ่านว่าใดเนี่ยแม่อย่างนี้แม่ครูถามปริญญาก่อนตุลงจบป .4 ไม่มีเส้น 100% ราษฎรเต็มขั้นมีเพิ่มดูปริญญาอ่านได้แล้วป .4 ตุลงอ่านได้ว่านางวิทันนะปัญญาโสโอ้โยมเปิ้นทำบุญตาลเนอะถวายตาลปอดตันแม่สุมาตุนคำในประพันธ์ตุนคำนะมาจากปัตตันเชียงใหม่ดูเปิ้นสั่งจองไม่ใช่กะสุมาเด้อเอาออกก่อนมีเพิ่มเติมอันนี้ก็เหมือนกันเด้อนางสาวธันวไลตุนคำนะร่วมทำบุญตาลไว้ภัยภาคหน้ากับตนกับตัวจำนวน100 บาทเนาะเจริญพรเจ้าเป้อยู่ไหนฮะแม่นจะเจริญพรขอบคุณโยมปี้ด้วยมีเพิ่มเติมนะแม่ศรีนวลศรีทวนนะกันท่าดีเปิ้นตาลไปหาพ่อบุญสิงแก้วฟูและก็แม่ถึงสิงแก้วฟูเนอะจำนวนแถม20 บาทเนอะยินดีนะแม่เนอะมีร่วมทำบุญกรรมมีพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นมาร่วมทำบุญก็ขออนุโมทนาเนาะแม่สีทวนนะกันถ้าดีก่อตานไว้ภัยภาคหน้าจำนวนแถม1 ซองแล้วบอดเต้าแต่นั้นนี่คลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาจาก 104.52 FM 102.5 เนาะนี่คลื่นเมืองฝางเด้อโดยการนำของคุณแม่จงดีตะกี้อ่านไปแล้วเนาะโอ้ถ้าถึงบ้านแล้วก็พี่น้องเมืองฝางเนาะเปิ้นว่าจากคลื่นสีขาว FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาได้ร่วมสร้างบันไดขึ้นบนพระธาตุ42เมืองศูนย์การเรียนรู้ศูนย์การศึกษาม่อนพระศรี2 เมืองดอยนางแก้วสายของคุณแม่จงดีและคณะเนอะขอบคุณเนอะนี่ก็เป็นร่วมทำบุญมาแล้วก็มีเพิ่มเติมแถมอันนี้ซองน้อยแต่ได้นักเนอะพ่อแม่สีอ่อนนะฮะแม่สีอ่อนพันวิโรธนี่ก็พันวิโชตก็ร่วมทำบุญตานไปหาเทพบุตรเทวดาโดยจำนวนแถม1,000 บาทเนอะโชติรถนะขอสุมาด้วยโชติรถพันโชติรถขอบคุณเนอะอุบาแดงเพิ่นเอิ้นมาเพิ่นเขียนวัดไปหน่อยเนาะนางยายวิทันปัญญาโสก็ร่วมทำบุญ
จำนวนแถม200 บาทเนอะบ้านปัดตันเชียงใหม่ก็น้ำก็ไฟแล้วบอต่อจากนั้นก็ป้อพรชัยตาสุขนะร่วมทำบุญนี้ปนตานไปหาอุทิศบุญกุศลไปหายังนางตาสุขที่ล่วงลับไปจำนวน20 บาทจ้ะโอ้บ่ได้จะมากับไผ่นะฮับฝากเด้อตุ้ลุงได้พระเพิ่นนะเอาโยมจะปูจานะใส่บริจาคปูจากันเทศก็ดีเจริญปอนเนอะแม่วิทันเนาะปัญญาโสจะปิกละปุ่นปาตันเจ้าขอบคุณอนุโมทนานะก็โดยเตจบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธาได้ยินเสียงแอดนั่นเปิ้นแปลงงานห้องน้ำเนอะเปิ้นแปลงห้องน้ำยังบ่แล้วเตื้อมีเพิ่มเติมแถมแม่วิทันปัญญาโสอันนี้เปิ้นตานไปหาพ่ออ้ายแม่ตุ่นเนอะนายจรันปัญญาโสจำนวน200 บาทพี่น้องบ้านป่าตันกำลังจะลงดอยเนอะกำลังจะปีบันเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะแม่เนอะทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางเด็กหญิงกุลรัศมีวงปลายนะก็ร่วมทำบุญตานไปหน้าบ้านปัดตัน100 บาทขอให้น้องมีสติพยาปัญญาเนอะเรียนหนังสือเก่งๆน้องเด็กหญิงละวิศลานะวงปลาก็ร่วมทำบุญตานไปหน้าแถม100 บาทอันนี้มากับยายก็ขออนุโมทนาเนอะเนาะแล้วก็อันนี้นานมหาศรียนต์มันเขียนไว้นะดวงแก้วพร้อมด้วยครอบครัวอำเภอสันทรายไม่ใช่อันนี้มีสตังค์แล้วเอาออกลงตามวันนี้มันจะมีสตังค์อันนี้มันซองเป่าที่ดูอ่านนี่ซองเป่าทั้งนั้น200 บาทเนอะขอบคุณเนอะนานมหาศรียนต์ดวงแก้วเนาะขอบคุณเนอะขอบุญกุศลได้ปกปักรักษาอย่างมูลศรัทธาทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนเนอะเจริญไปด้วยจตุรพิธพรใจอันมีอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัตินะเจริญยิ่งขึ้นไปในวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมมีโอกาสแล้วก็ร่วมบุญกุศลกันก็ขออนุโมทนาในสายบุญตะกี้ก็มีพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นมาร่วมบุญกุศลกันที่กองประชาสัมพันธ์บางทีก็บ่ได้อ่านรายนามรายชื่อก็มีก็บางทีก็ยังเขียนบัแล้วด้วยก็มีนะอยู่ในซองก็มีก็จะพยายามอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมก็บอกว่าขอพยายามอ่านให้เพิ่นได้ยินทางบ้านนี่นะก็ยังซองก็ยังแกะบัแล้วตุ้ลุงอ่านซองเป่าอ่านไปเจจะเอาซองเป่าไปจอมหีบนะเมาะ ซองนี้อยู่ในหีบแล้วเนาะก็จะไปลืมเนื้อศรัทธาญาติโยมในวันที่9ก็ขอประชาสัมพันธ์บางทีเปิ้นนอนลุกเจ้าเปิ้นบัดตันฟังตุลุงก็ขอประกาศวันที่9 มกราปีหน้าบุญนะทางคลื่นสีขาวทางคลื่นวัดไฟเห็น104.5 เนาะก็ขอเชิญพี่น้องศรัทธาเปิ้นจะมีการ104.50 นี้เปิ้นจะมีการทอดผ้าป่าเนอะเป็นครบรอบปีเราก็ไปกินไปตานกันนะโดยเราจะมีการทำบุญห้องส่งใหม่ตัวนะแล้วก็มานึกถึงบุญคุณของท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเปิ้นก็ได้มีความตั้งใจเผยแผ่ธรรมตั้งงานขึ้นก็ได้ผลเป็นอย่างดี
เพราะฉะนั้นก็ขอบรรดาพ่อแม่พี่น้องสถานเนาะยังไกลอยู่สายบุญสายกุศลไปร่วมบุญกุศลด้วยกันเนาะในวันที่9 มกราโดยทีมงานของคำธรรมะคลายเครียดนะไปกินไปตานกันคุณพิสมัยสุริโยดรแล้วก็ทำงานนี่ก็วันที่31นี่ก็ไปปักกันที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีเนาะที่ลำปางเนาะที่ท่านพระมหาสมชาตินี้เพิ่งจะมีการเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ข้ามปีสร้างบารมีข้ามพศคือสวดมนต์ข้ามปีนี่ก็เขาดาวกันเขาดาวทำแฮปปี้นิวเยียร์นะไปเขาดาวทำกันที่นั่นเนาะแล้วก็ในวันเดือนธันวานี่14 ถึง 18นี่ก็ขอประชาสัมพันธ์งานพระราชทานเพลิงศพครูบาเนอที่วัดหนองป่าคั่งนะหนองป่าคั่งแม่ครูก็จะได้ไปช่วยงานที่นั่นด้วยหนองป่าคั่งนี้เพิ่นจะมีงานปล่อยล้อเนอะไปร่วมทำบุญกันการส่งสการการคาบครูบาอาจารย์โอ้ครูบาอาจารย์ก็เสี่ยงบุญกันไปเนาะที่เปิ้นได้มรณภาพไปก็ไปช่วยเปิ้นนะสดาญาติโยมมีครูคนดีมีชื่อนี่ล้มหายตายจากไปก็มีดังเช่นแม่ชีนะสันสนีเสถียรสุดนี่กะเนาะผู้ก่อตั้งนะเสถียรธรรมสถานเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปด้วยวัย68 ปีนะนี่ก็เพิ่นค่อมวอดในวงการที่ว่าเผยแผ่ธรรมเหมือนกันเด้อเปิ้นได้ละสังขารได้เสียชีวิตไปก็แสดงความเสียใจตัวเองเนาะแล้วก็บัดต่อแต่นั้นเสาหลักของทางคณะพระสงฆ์เฮาโดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จมหาราชมังคลาจารย์เนาะวัดปากน้ำเปิ้นก็ได้ละสังขารไปโดยวัย96ก็แสดงความอาลัยเสียใจกับพี่น้องเจ้าพุทธเฮาเสาหลักเปิ้นเป็นกรรมการมหาเถรสมาคมแล้วก็เปิ้นก็ได้เป็นโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5นะแล้วก็หลายโครงการเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชโดยเนาะอดีตก็เป็นเจ้าคณะใหญ่หนเหนือโดยหลายตำแหน่งเนาะเปิ้นก็ได้ละสังขารไปแสดงความเสียใจเสาหลักของพระพุทธศาสนาเฮานักสดาญาติโยมเนาะครูบาอาจารย์เฮาก็เสี่ยงบุญไปปีนี้รู้สึกว่าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เฮาได้ละสังขารกันไปนักเนาะเพราะว่าจะเป็นตุเจ้าธรรมดาตุรองก็ดีสาธุเจ้าอาวาสก็ดีนะเปิ้นก็ได้ละสังขารกันไปก็มีเพิ่มเติมทำเนออันนี้นะเจ้าจากกี้ตุลุงลืมมาใบมาเนี่ยแม่ครูเพิ่นเขียนให้เนาะอู้ถึงว่าวัดอันนี้นะวัดนองปลาข้างตุลุงได้เอาหนังสือเปิ้นมาแล้วก็ว่าไปลืมชื่อเปิ้นแม่ครูเปิ้นเขียนมางานพระราชทานเพลิงศพแล้วก็ของท่านพระครูสุพัฒนกิจโสพลนะเปิ้นได้ละสังขารไปแล้วก็โดยวัย60พรรษา39วันที่14นั้นจะได้อาราธนาสรีระร่างสังขารอะไรดวงวิญญาณของท่านนั้นขึ้นสู่บนปราสาทนกหัสดีลิงวันที่18นั้นก็เป็นวันพระราชทานเพลิงศพเวลา 15:00 นเนาะก็ต้องแจกบอกบางทีนี่เปิ้นลุกมาบัดเจ้าบัดตันตุลุงก็ประกาศถึงวันเนาะประกาศงานข่าวสารงานบุญต่างๆแล้วก็บุญนั้นเนาะนั่นได้ยินอ่ะเปิ้นได้เปิดตัวเมืองฝางบุญก็พวกเจ้าก็ประกาศเอาเลยโยมจะร่วมทำบุญเจิญฮะตามเจตนาศรัทธาของท่านโอ้ยแม่มาร่วมทำบุญแล้ว
เมนายบุญเมจาชาลีเนาะก็แล้วก็มีนางโฉมฉายมิ่งเมืองนายมาโนดมิ่งเมืองนายเฉลิมพลมิ่งเมืองอันนี้รวมจองดอกเฟื่องฟ้า320 บาทเนาะแม่เนาะสาธุเนอปุตโตแม่เจ้าสีอย่างมีหลายสีนะสีเหลืองสีแดงสีอ่อนแล้วก็สีขาว สีดำนี่มีแล้วเอาสีขาวเนาะสีขาวบริสุทธิ์จ้ะสีขาวบริสุทธิ์โครงการเพื่อจะปลูกถึง2 เพิกต่างนั่นนะแม่ปดโตทำน้อยในปดโตเป็นแหล่งท่องเที่ยว เนาะเจริญพรเจ้าไปสาธุสาธุเอาไปก็ได้ของดีมานี่พี่เอาอันนี้ตุ้ลุงหยอปั่นนี่มาใช้บองไผ่เนอะอันนี้เอาไปวางฮะเนอะเอาไปวางฮะอันนี้เป็นวัตถุมงคลอันนี้พระรอดอันนี้พระคงอันนี้พระผงเนี่ยเพิ่มเติม3 อันเนี่ย18 บาท19 บาท3 องค์เนี่ยอันนี้อ่านแล้วหรอก็ขออนุโมทนาเด้อกับพี่น้องศรัทธาพี่น้องที่ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีเอาเลยพี่ใครอะไรอย่างมาจดชื่อนี่ได้นะศรัทธาเนาะจดลายหมายนามเอาเลยครับสลีหม่อมจื้นได้กินได้ทานเอาเลยอนุโมทนาจะเอาอย่างมีอันนี้ตัวนิยมเด้อมีแผ่นจองโดยแผ่นดวงนี่นะแผ่นดวงชะตานะชะตาเฮามันมีขึ้นมันมีลงเหมือนกับตะวันมันมีสูงมีต่ำชะตาบัดดีนี่มันเป็นชะตาค่ำชะตาเขไปอยู่เมืองมาเลเซียก็โดนจุไปอยู่เมืองซาอุก็โดนหลอก ปิกมาบางกอกบ้านเฮาสมาโดนล้วงกระเป๋าเนี่ย19 บาทเอาเลยพี่เอาเลยปิกมาอยู่บ้านเฮาสมาโดนล้วงกระเป๋ายิบไปเลยเจ้ายิบจากนั้นก็จะมาเขียนดวงชะตานะคือแผ่นดวงมหาลาภแผ่นดวงมงคลก็เจิญได้คำเดียวศรัทธาญาติโยมนะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทางจองเนอะโอกาสนี้คนก็ดึงมีหลายเตื้อก็กำลังทยอยกันมาจะได้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้อู้เอิญนะเกี่ยวกับความเป็นมาในการสร้างพระธาตุเจดีย์พระธาตุเจดีย์42 เมืองก็ดีแล้วก็ความเป็นมาจะได้มอบเวรประเคนใหม่ให้อาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้พบปะกับพี่น้องศรัทธาทางบ้านทางจองตัวขอไว้สารนิมนต์ครับผมขอแตบไต้ไหว้สาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนิวิตศรีละสังวรเจ้าคณะอำเภอเวียงปะเป้าที่เคารพอย่างสูงครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการจุตนจุองค์ที่อยู่บนม่อนพระเจ้า42 เมืองในขณะนี้เฮาท่านทั้งหลายได้ฟังตุเจ้าเปลี่ยนกันวันค่ำกว่าจะย่างนี่ปุ๊บ10 โมงเมื่อคืนมื้อแต่ละโตนก็มีวาทะหลายอย่างวาทศิลป์ในการหลายคนบักเคยหันตุลุงยองตัวเนี้ยที่เอาแว่นก้างหัวนี่นะใส่ผ้าเม็ดสีขาวนี่ตุลุงยองตนขึ้นไปบนอนันตันพระครูอภิวัตธนวิกรมวัดปากทางเจริญตุลุงยงอันนี้ยองอันนั้นยง ตุลุงดอยแห่มตนอยู่แต่เนี้ยไปมาแต่หม้อน้ำยากับคุมสลาแปลงห้องน้ำอันนั้นตุลุงดอยวัดดอยจอมพ่อแห่มตนหนึ่งท่านมหาสมชาติตะกี้ก็ปั่นปอนอยู่แต่ใต้สลาเนี่ยหมู่นี่เป็นผู้ที่จ่าตั้งสถานีวิทยุท่านทั้งหลายฟังหลายขึ้นส่วนกับผมอาตมาภาพนั้นบัลลัมได้แต่ส่วนมากจะเตดแล้วก็สวะโดนอื่นต่อไปแถมวันนี้มีโยมชื่อว่าโยมนางมีชัยพินโยภาสพร้อมกับโดยครอบครัวอันนี้เปิ้นอยู่บ้านปางปอยแม่คะอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นฝาก
ปัจจัยใส่ในซองมาบอกฮู้ว่าต่อใดเป็นต่อใดเปิ้นฝากว่าขอท่านอาจารย์พระครูพิวัฒนวิกรมเอาถวายตู้เจ้าที่มาปฏิบัติธรรมนี่คือกรรมเพราะว่าตามโครงการแล้วข้อหนึ่งบ่มีใบนิมนต์ ข้อสองบ่มีการบังคับหรือเขหรือจำตู้เจ้าพระเนนตนใดมาข้อสามบ่มีการถวายปัจจัยและซองโยมเนี่ยได้ยินโยมนางมีพินโยชัยนะอยู่แม่ค้าอำเภอฝางได้ยินโหอินดูตู้เจ้าแต่ก็เลยเกาะกลุ่มลุมลาหมู่เดียวเซียวเปื่อนกันเอาสตางค์ใส่ในซองแล้วก็ฝากถวายแต่ต่อใดบอกว่าบึดจะถวายพระคุณเจ้าที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมที่นี่ตอนนี้ท่านทั้งหลายที่ขึ้นมาถึงม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองก็เจอเนอร์ไปตุลุงดอยหลวงปู่พ่อครูปฏิภาณธรรมทินขอนิมนต์ในศาลาครับขอผ่ากดจดเจือครับเนาะศรัทธาไข่หันว่าตนใดตุลุงดอยว่ะลูกแจ้โฮมปุ้นมาปุละในเต้นโบกำลังบุญออกมาปุ้นหย่อนตนเนี้ยตุลุงดอยฟังรายการเปิ่นถึงวันตนเนี้ยที่จะเอาดินไปถมวัดอันอย่างโหนั่นนะไปไหว้ไปสาเปิ่นได้ปุ๊ตนปุ้นตนนี้ครูบา40,000ปุ้นตุลุงดอยตนปุ้นไปหาเปิ่นเลยเนอะหมู่ที่ฟังวิทยุถึงวันนี่นะเอาดินไปถมวัดสันต่อก็ตะว่าเปิ้นว่าอันนี้เอาหอมกะดินเนอะตุลุงเขาก็มานึกใจก็ดินอย่างนี้ดินกี่ก็ครบแล้วเหรอเป็นว่าตุลุงดอยประชาสัมพันธ์ทางสถานีวิทยุว่าเป็นเจ้าภาพซื้อดินลูกลังเอาไปถมวัดสันต่อจะบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสันต่อคือมันดีมันงามแถมตอนนี้ก็เจอเนอร์ศรัทธาที่ต้องการปะตุลุงดอยแฮมโตนึ่งเป็นหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าวันนี้ได้เดินทางมาให้กำลังใจคณะสงฆ์อำเภอเวียงป่าเป้าที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็ถ้าว่าทำภารกิจส่วนตัวแล้วก็นิมนต์มาถวายการต้อนรับทำสามีจิกรรมกับหลวงพ่อได้นะครับตะกี้ตุลุงยองทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเฮือตมาภาพมาเล่าความเป็นมาของการสร้างสปะบนนี้นะก็ตามที่ได้ได้จากครูบาอาจารย์รุ่นก่อนเนี่ยว่ามันมีความเป็นมาจะได้พ่องนะท่านหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอท่านพระครูพิพิธสุตธรรมวัดบ้านร้องตำบลแม่เจดีย์ใหม่ได้อนุเคราะห์ให้ข้อมูลกับผมอาตมาภาพมาช่วงหนึ่งและหลังจากนั้นมาก็ได้ทำเป็นจดหมายเหตุว่านับตั้งแต่วันที่ได้ได้จากกันตั้งหั่นมามันเป็นจะได้แถมพ่องนะก็จะได้เอามาเล่าต่อจากที่อาจารย์พระครูพิวัฒนวิกรมเล่าไปหนที่ตั้งสถานีวิทยุไปยกหนึ่งละบัดเดี๋ยวนี้จะเอามาเล่าให้พี่น้องทั้งหลายฟังแถมยกหนึ่งโดยว่าเมื่อปี2520หลวงพ่อพระครูพิสารนครกิจอินสมอนันโทเจ้าวาดวัดเฟยไฮเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าได้มีดำริที่จะสร้างพระพุทธรูปเอาไว้จุดสูงสุดของอำเภอเวียงป่าเป้าเขตจังหวัดเชียงรายแล้วก็เขตรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่เปิดห้องว่าม่อนนี้เป็นม่อนผีปั่นน้ำม่อนผีปั่นน้ำถ้าไปทางใต้ก็ไหลไปเป็นน้ำแม่กวงถ้าขึ้นทางเหนือก็ไหลไปเป็นน้ำแม่ลาวเปิดมีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้เป็นสัญลักษณ์หมายเมืองและให้เป็นกวนกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ก่อนนี้ตู้ยามตั้งอยู่ข้างนี่ท่านทั้งหลายตั้งหน้านี่ตู้ยามตำรวจตู้ยามเม็ดโถนะ
พอต่อมาเปิ่นย้ายลงไปที่แม่โถมันใกล้บ้านโคนหน่อยน้อยอยู่นี่มันไก่บ้านคนบ่มีไฟฟ้าบ่มีน้ำประปามันยุ่งยากหลวงพ่อก็เลยคิดจะมาสร้างเอาสัญลักษณ์เป็นสิ่งที่หมายเมืองแก่ผู้คนสัญจรที่ผ่านไปมาก็จึงได้สั่งการให้หลวงพ่อพระครูสุตตะธนวัฒน์ท่านพระมหาทรัพย์นรินทโธเจ้าอาวาสวัดป่างิ้วสมัยดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลป่างิ้วสมณศักดิ์ล่าสุดก็คือหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าคือไปปะที่วัดเฟยไฮเป็นการด่วนเมื่อหลวงพ่อพระครูสุตตะธนวัฒน์เดินทางไปถึงหลวงพ่อพระครูพิสารนครกิจก็ได้แจ้งวัตถุประสงค์และเหตุผลของการห้องตัวหลวงพ่อพระครูสุตตะธนวัฒน์เข้าไปปะฮือฟังโดยละเอียดพร้อมฮืออำนาจในการตัดสินใจแทนทุกอย่างระหว่างที่ดำเนินการหลวงพ่อพระครูสุตตะธนวัฒน์ก็จึงได้ติดต่อประสานงานเชิงหาลือกันกับหลวงพ่อพระครูมงคลศรีละวงศ์เจ้าวาดวัดบุพารามข้างเมื่อดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดสมณศักดิ์ล่าสุดก็คือหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ทั้งสองท่านนี้มีความหันร่วมกันพิจารณาว่าสถานที่ใดที่จะเหมาะสมเอามาสร้างสัญลักษณ์เชิงพุทธก็ปากันไปที่ศาลเจ้าแม่นางแก้วต่างคนต่างตนต่างพิจารณาว่าที่นี่บ่เหมาะสมที่จะตั้งพระพุทธรูปก็เลยปากันขึ้นมาทางเหนือนี่แถมน้อยหนึ่งมาม่อนเนี่ยม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองนี่คำว่าม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองนี่มีมรูนก่อนเป็นม่อนผีปั่นน้ำคือเปิ่นแบ่งน้ำกันที่นี่ไปทางเหนือเป็นแม่ลาวไปทางใต้เป็นแม่กวงก็ได้ตกลงต่างวาจากันว่าถ้าจะอั้นเฮือต่างเจียงไฮ้แปลงศาลาต่างเจียงใหม่เฮือเซาะพระเจ้ากับแปลงฐานพระเจ้าฐานสุกกะชีอย่างนี้นะแล้วก็หลวงพ่อพระครูสุตตะธนวัฒน์ก็ได้ติดต่อประสานงานกับแม่เลี้ยงไพบูลย์ผู้ประเสริฐโยมขหบดีบ้านป่างิ้วผู้อุปถัมภ์บำรุงวัดป่างิ้วมาโดยตลอดก็ช่วยบอกบุญกับผู้มีจิตศรัทธาบริษัทห้างร้านต่างๆร่วมกันบริจาคตลอดถึงช่วยกันจัดหาวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างเป็นปูนเป็นเหล็กเป็นทรายเป็นไม้ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดียิ่งกำลังลักในการก่อสร้างในสมัยนั้น บ่มีแหงพาหนะอันเป็นรถเป็นลาอย่างสักอย่างอาศัยแรงงานของพระภิกษุสามเณรวัดป่างิ้วและวัดต่างๆในสมัยนั้นอันประกอบไปโดย 1. หลวงพ่อพระครูพิสารนครกิจหลวงพ่อพระครูสุตตะธนวัฒน์ 3. พระมหาประเสริฐกลิ่นทรง 4. พระมหาพนมสุรีแจ่ม 5. พระมหาวิเชียรอภิปุญโญ 6. พระมหาอินทร์สวนอัคคธรรมโม 7. พระมหาคมสันทิตะธรรมโม 8. พระมหาวีรพลมหาวิริโย 8 ท่านนี้มรณภาพไปหมดละบ่เหลือสักตนละ 9. พระมหาประสงค์กาวี 10. พระมหาขนองเพชรสุวรรณ 11. พระมหาบุญชูเขมาจารี 12. พระมหาพนัสใจสุข 13. พระมหาสีวันสุทธวาที 14. พระมหาวิรัตศรีวิรัต 15. พระมหานรงค์พันคำ 16. อันนี้จะเป็นสามเณรแล้วเนอะสามเณรประยัดดีอาย 17. สามเณรประทวนทวีบุญ 18. สามเณรเซนโพธิปัจจุบันก็หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้า 19. สามเณรบุญเลิศบุญรอมปัจจุบันพระราชปริยัติวาทีอยู่กรุงเทพมหานคร 20. สามเณรแถมคงขยัน
21สามเณรเลื่อนอาญา22สามเณรสุนทรกาวิราช23สามเณรบรรจบพรหมกบ24สามเณรทะจวนสิริคำ25สามเณรวิสิทธิ์วิไลวงศ์26สามเณรแจ็คทวีรัตน์27สามเณรถนอมนำปัญญา28สามเณรบุญเรืองมุงเมือง29สามเณรกฤษดานันตา30สามเณรอินจันทร์บุญเรือง31สามเณรประยัดใจดีอันนี้เสียชีวิตไปแล้ว32สามเณรบุญสมสิทธิเสียชีวิตไปแล้ว33สามเณรพรทิพย์ตะต้องใจอันนี้เป็นคนบ้านนะเนอะ34จำได้กับนายทองคำอินตะวงศ์แหม5คนอยู่บนหลังคานั่นบ่ฮู้จักชื่อจำบ่ได้หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมให้ข้อมูลมาเมื่อดำเนินการสร้างศาลาทรงไทยกว้าง4เมตร10ยาว6เมตร20สูง2เมตร50เสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อพระครูสุตธนวัฒน์ก็ได้สั่งความติดต่อประสานงานกับหลวงพ่อพระครูมงคลศรีละวงศ์เพื่อทราบหลวงพ่อพระครูมงคลศรีละวงศ์ก็ได้ติดต่อประสานงานกับพระครูวินัยทรถนอมทิตายุโกตู้เจ้าหลวงวัดแสนฝางฐานานุกรมของพระเทพวิสุทธาจารย์สมณศักดิ์ล่าสุดก็หลวงพ่อพระครูประจักษ์พัฒนาคุณเจ้าคณะตำบลจ้างม้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งพื้นเพเดิมของหลวงพ่อพระครูประจักษ์พัฒนาคุณเนี่ยเป็นคนอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายและเป็นสหายธรรมของหลวงพ่อพระครูสุตธนวัฒน์คือเป็นผู้ดำเนินการก่อฐานพระเจ้าที่ห้องกันว่าฐานสุกสีความสูง80เซนติเมตรพร้อมกับสร้างพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะรัตนโกสินทร์ปางมารละวิจัยขนาดหน้าตักกว้าง1เมตร27เซนติเมตรความสูง1เมตร65เซนติเมตรและปากันขนาดนามพระเจ้าองค์นี้ว่าพระเจ้าสี่สองเมืองพระครูวินัยทรถนอมทิตายุโกเจ้าวาดวัดแสนฝางก็ได้พอเลิกงามยามดีแล้วก็ปากันอัญเชิญพระพุทธรูปจากวัดแสนฝางซึ่งเป็นฝีมือของป้อน้อยของปัญญากาศบ้านแม่กะเหนือแม่กะสลีงกอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เป็นคนปั้นแล้วก็ ได้อาราธนามาประดิษฐานบนม่อนดอยแห่งนี้ชื่อว่าม่อนผีปันน้ำตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงบัดนี้พศ2524เนี่ยก็จึงฮื้อชื่อม่อนดอยม่อนนี้ว่าม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองและได้ดำเนินการทำบุญฉลองศาลาทำบุญฉลองพระพุทธรูปในปี2525และได้หาลือร่วมกันที่จะทำบุญส่งน้ำพระเจ้าสี่สองเมืองว่าวันเข้าพรรษาของทุกปีก็จึงจัดให้มีการส่งน้ำประเพณีส่งน้ำพระเจ้าสี่สองเมืองประเพณีนี้ก็เกิดจากปี2525จนมาถึงทุกวันนี้ลุต่อมาในปี2541หลวงพ่อเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าท่านได้ดำริที่จะสร้างเจดีย์องค์หนึ่งไว้กู้กับพระเจ้าสี่สองเมืองก็จึงได้มอบหมายให้หลวงพ่อพระครูอนุกิจธรรมโสพลสีทนธรรมสาโลเจ้าวาดวัดป่าม่วงรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าพร้อมโดยพระเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์เป็นผู้ดำเนินการสร้างเจดีย์และได้แนะนำให้ไปดูแบบแผนผังที่พระครูเวลุวันพิทักษ์หลวงพ่อพระมหาเขื่อนคำจังหวัดลำพูนเพราะคณะของหลวงพ่อมหาเขื่อนคำนี่เป็นผู้ที่ออกแบบได้สวยงามที่สุดพอคณะที่ได้รับมอบหมายดังกล่าวปิกมาเข้ารายงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอในสมัยนั้นก็เริ่มลงมือก่อสร้างได้แต่ฐานกว้าง7เมตร70เซนติเมตร4แจงมนปื้นวื่น สูง1เมตร
ก็ต้องระงับการก่อสร้างลงเพราะว่ากรมป่าไม้ในสมัยนั้นมาแจ้งกับผู้ที่สร้างว่าบ่อนุญาตให้สร้างเพราะติดพระราชบัญญัติของกรมป่าไม้หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาพระเจ้าพระสงฆ์องค์เนนในสมัยนั้นก็จึงงดการก่อสร้างต่อมาในปี 2563 เมื่องดการก่อสร้างแล้วทุกปีบัลละหีดเก่าหอยเดิมที่ครูบาอาจารย์ได้แปลงไปเอาไว้เมื่อถึงวันเข้าพรรษาก็ปาพระเจ้าพระสงฆ์มาปูจาดอกไม้ทูบเทียนเอาน้ำขมิ้นส้มปล่อยมาถึงก็ไหว้พระหับศีลสูตรโยโกห้องอันเป็นการสมโพธิพระเจ้าสี่สองเมืองเสร็จแล้วก็กินข้าวตอนด้วยกันตึงตุเจ้าตึงคนบ้านแล้วเราก็ปากันเก็บขยะเมียดอย่างดีดักแล้วก็ปิกวัดไผ่วัดมันไปอธิษฐานเข้าพรรษาลุต่อมาปี 2563 หลวงพ่อพระครูนิวิตศรีลาสังวรทวีทิตาสีโลเจ้าวาดวัดห้างต่ำเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าตนที่อยู่บนศาลาประเดี๋ยวนี้ก็ได้มอบหมายให้หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมเซนเทวินโทรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าตุเจ้าหลวงวัดบ้านร้องให้ไปดำเนินการพัฒนาเตรียมงานส่งน้ำพระสี่สองเมืองเป็นประจำทุกปีหลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมก็ได้หารือกับคณะสงฆ์อำเภอแล้วก็นายอำเภอเวียงป่าเป้าอันมีคุณวุฒิกรคำมาที่มาจุดธูปเทียนตอนบ่ายเนี่ยพร้อมโดยคุณบุญนาคจอมธรรมประธานเครือข่ายลุ่มน้ำลาวคุณเสริมฤดีใจอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่จีดีใหม่คุณองค์อาจขันใจประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่จีดีใหม่อันนี้ได้ได้จากกันเมื่อปี 2563 ต่อมาวันจันทร์ที่22 มิถุนายนปี 63 หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลพร้อมกับโดยตู้เจ้าแห่มลายโตนนายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์นายกสมาชิกสภาได้นัดหมายกันว่าเราจะขึ้นไปพัฒนาปัดกวาดเป็นการเตรียมงานที่จะได้เตรียมการเตรียมงานต่อไปก็ได้ประสานงานกับผู้รับเหมาสร้างต่างคือคุณอาทิตตาธรวันชัยธนวงศ์ขอร่วมเมื่อหันครูบาอาจารย์กับส่วนราชการสร้างแล้วก็ขอร่วมบริจาควัสดุสร้างบันไดขึ้นลงด้านทิศใต้เชื่อมกับของเก่าที่มีอยู่ก่อนแล้วโดยบริจาคปูนคอนกรีตผสมเซตจำนวน5คิวอิฐบล็อกแห่ม500ก้อนต่อมาวันที่23 มิถุนายนปี 63 เจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลคณะสงฆ์แห่มลายโตนลายรูปผู้ช่วยสารวัตรแพทย์พร้อมใจกันเดินทางปากันมาที่นี่ปากันแปลงขั้นใดภาคเหนือเนี่ยที่ขึ้นตุกขึ้นยากนี่นะในวันนี้ก็มีท่านนายอำเภอมีอุทยานแห่งชาติขุนแจมากอยการสร้างขั้นใดภาคทางเหนือนี้ก็เป็นอย่างที่เขาท่านทั้งหลายหันซี่มันต่ำสูงก็เพราะว่ามันค่ำเมื่อก่อนก็เลยพอให้พอดีจะว่าบางงามก็บ่ใจงามอยู่ขึ้นง่ายอยู่เก่าก็ใจเป็นบรรเทาไปจริงๆแล้วขั้นใดแต่ขึ้นภาคใต้ต่อมาวันพุธที่24 มิถุนายนปี 63แถมหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอก็ร่วมกันทำงานที่โครงค้างวันนี้นายอำเภอหัวหน้าอุทยานขุนแจผู้แทนบริษัทธนวงศ์ก็เดินทางมาเยี่ยมเพื่อกำลังใจคณะทำงานพร้อมนี้ก็ปากันถวายภัตตาหารเพลและถือโอกาสร่วมรับประทานอาหารกลางวันพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็จึงได้หาลือกันว่าขออนุเคราะห์ทางอุทยานปักหมายเขตม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองกันเขตออกจากพื้นที่อุทยานแห่งชาติขุนแจฮือกรรมเพื่อจะได้ก่อสร้างอย่างหลายๆอย่างบนนี้แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของอุทยานอย่างหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินตะคืนนี้เปิ้นก็กันออกให้เป็นจำนวน1ให้กับ1งาน1ให้กับ1งานเพื่อให้คณะสงฆ์ได้สานต่อเจตนารมณ์ของอดีตหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดังนั้น
ที่สโลแกนของงานเข้ากำเนี่ยที่บอกว่าสืบกำกึดยึดเจตนานำพาประชาชนอย่างเนี้ยจำพอได้เลยว่าถึงวันได้แน่นาลืมอยู่ก็อาศัยอันเนี้ยมาช่วยกึดล่ำตำสร้างกันในส่วนที่เกี่ยวข้องเมื่ออุทยานแห่งชาติปักหมายเขตเรียบร้อยแล้วกับผมอาตมาภาพก็คือโอกาสหารือกับคณะสงฆ์และผู้ที่เข้าร่วมประชุมในวันนั้นว่าเมื่อกันเขตม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองแล้วก็ควรจะไปกันเขตที่ศาลเจ้าแม่นางแก้วแถมกำหนึ่งหลายท่านก็เฮะฮะว่าอันนั้นมันเขตเชียงใหม่ ไม่ใช่เขตเฮาโลนี่นะก็เลยขออนุเคราะห์อุทยานว่าเอาแผนที่มักตึงกันพอเหรอเจ้าหน้าที่อุทยานเอาแผนที่มักกลางพอเปิ้นขีดให้พอว่าเขตเชียงไฮ้เนี่ยมันตั้งแต่แจ่งศาลเจ้าแม่นางแก้วนี่ข้ามถนนเลาะมาถึงต้นไม้ใบเหลืองนี่อันนี้เป็นเขตเชียงไฮ้อยู่ในกรมอุทยานแห่งชาติขุนแจภาคปุ้นเป็นเขตเชียงใหม่ภาคทางใต้อยู่ในเขตของกรมป่าไม้บ่ได้อยู่ในเขตอุทยานก็เปิ้นก็กันที่หั่นออกคือแหมเฉพาะบนศาลเนี่ย1 งานเต้าเดียวกันถึงนี้ก็เมื่อนายอำเภอกับป่าไม้กับอุทยานกันออกมาแล้วอาตมาภาพกับผมก็จึงอู้ว่าที่นี่เป็นตาน้ำแม่ลาวคนเชียงไฮ้เนี่ย โดยเฉพาะยิ่งเบียงปะเป้าเนี่ยจะใจน้ำจากตาน้ำนี่ตึงหมดประเดี๋ยวนี้มันเป็นส่วนเป็นอย่างเปิ้นไปละเขาจะเนี่ยจะได้กันเอาไว้บ่ได้แต่เฮ้เปิ้นเนี่ยส่วนอย่างเก่านะเจ้าหน้าที่ก็เลยกันออกแหม2ให้กับแหม60 ตารางวาเมื่อได้ดำเนินการปักหมายเขตก็ตกลงกันใจพื้นที่แก่กันและกันแล้วหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอและคณะสงฆ์นายอำเภอกำนันก็มานั่งหารือกันที่ลุ่มขั้นใดภาคทางใต้นี่สรุปใจความได้ว่าเมื่ออุทยานทำแผนที่แนวเขตให้เรียบร้อยแล้วลงนามกันร่วมกันเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมาหารือว่าต่อไปไผ่จะดูแลรับผิดชอบมอบหมายให้ดูแลควงศาลเจ้าแม่ โดยระบุเงื่อนไขแถมช่วงที่รอเวลานี้ก็จะเนี่ยได้แถมก็อู้จากันไปต่อมาหลวงพ่อพระครูนิวิตศรีราชสังวรได้เสนอแนวคิดต่อที่ประชุมว่าเมื่อสร้างเจดีย์องค์ใหญ่มันบัดแล้วมันบัดสำเร็จเนี่ยเขาสร้างเจดีย์42 เมืององค์น้อยๆบ่1คือสร้างพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพจำลอง2สร้างพระบรมธาตุเจ้าดอยตุงจำลองเอาไว้บนฐานเดิมเนี่ยแล้วก็กำหนดฐานของเจดีย์ให้ตั้งอยู่บนฐานที่เปิ้นแปลงไว้แล้วก็ควรจะหาเวลาโอกาสนำข้าวตอกดอกไม้ไปขออนุญาตพระธาตุเจ้าทั้ง2 องค์ก็ได้นำเรียนเจ้าวาดถึงสองที่ดอยตุงดอยสุเทพที่ประชุมก็หันชอบอาตมาภาพกับผมก็เลยเสนอแนวคิดต่อที่ประชุมว่าเพื่อเป็นเกียรติแก่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมที่เป็นผู้ประสานงานก่อสร้างพระ42 เมืองร่วมกันมาโดยตลอดเนี่ยก็น่าจะสร้างรูปเหมือนปูนปั้นท่านทั้ง2ประดิษฐานไว้บนฐานเจดีย์ที่แปลงศาลาครอบประเดี๋ยวนี้นะเอาถาดไว้ตั้งหลังเอารูปไว้2 ข้างเอาพระเจ้าไว้ครึ่งกลางก็ที่ประชุมก็หันชอบต่อมาแถมวันที่14 กรกฎาคมวันที่6 กรกฎาคมก่อนคณะสงฆ์ทุกวัดในอำเภอเวียงป่าเป้าโดยการนำของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนำศรัทธามาร่วมทำบุญส่งน้ำเพราะวันนั้นเป็นวันเข้าพรรษาวันเข้าพรรษาต่อมาวันที่14 กรกฎาคมเวลาบ่ายก็ไปเก็บข้อมูลที่เอามาเล่าสู่กันฟังเนี่ยไปเก็บข้อมูลที่วัดบ้านร้องที่หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอวันที่27เอาปิกไปฮือเปี้ยฮือหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอแห่งกำว่าที่ผมสอบถามเปิ้นห้องสัมภาษณ์เนี่ยแล้วเขียนมาเนี่ยมันตรงกันก็อันใดบัดใจพ่องเปิ้นก็แก้ฮือ3-4 ที่ต่อมาก็ทำเป็นเอกสาร
เอาไปเสนอคณะสงฆ์ที่วัดห้างต่ำแถมวันจันทร์ที่27 กรกฎาคมไปไปจากันท่านตกลงกันว่ามันน่าจะแปลงอย่างนี้และจะเนี่ยได้อย่างใดก็ว่ากันแห่งกรรมลุต่อมาวันพุธที่12 สิงหาคมปี63หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินที่เปิ้นเล่าให้ฟังแต่คืนนี้ว่ามีโอกาสไปเป็นประธานงานทำบุญเกี่ยวกับเจดีย์ที่วัดดอนจันทร์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนว่าใครสร้างเจดีย์คณะสงฆ์กันละโยมอุปถากอุปถัมภ์ท่านอาจารย์พระครูพิวัฒนวิกรมเนี่ยคือคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วขหบดีที่มาร่วมงานในคราวนั้นสนใจในการสร้างก็จึงได้หาลือญาติพี่น้องอันมีหลวงพ่อพระอินทร์ผลอินทพโลคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพรปินทยาทันตแพทย์พงเพชรกิ่วแก้วคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วคุณพฤกษาทิติทาวินโชคบริษัทจำกัดเพชรอินทรีทานสปอร์ตบริษัทจำกัดเขมรัฐทานสปอร์ตคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วจึงได้แจ้งความประสงค์และประสานงานผ่านท่านอาจารย์พระครูพิวัฒนวิกรมขอทราบข้อมูลและขอดูสถานที่พื้นที่ดังกล่าวต่อมาวันศุกร์ที่14 สิงหาปากันขึ้นมาดูสถานที่ตีเนี้ยก็ได้นัดหมายคณะสงฆ์อุทยานเอาช่างที่แกวนเกี่ยวกับพอโครงสร้าง มาพอกันว่าจะสร้างบนนี้ได้ก่อช่างก็บอกว่ามันน่าจะมาได้เพราะว่าปูนหินทรายเล็กเนี่ยสร้างมาเมินละเอาตั้งหน้านี่บ่ก็ตกลงกันเอาตั้งหน้าอย่างที่เฮาตั้นทั้งหลายหันเนี่ยส่วนข้อมูลอื่นๆก็อันนั้นเป็นจดหมายเหตุรายวันว่าวันอย่างมะเนี่ยอย่างพ่องไผ่มาพ่องตู้เจ้ากี่ตนคนบ้านกี่คนจื่อบัญญังพ่องติมานี่นะช่วยการช่วยงานกันแต่คืนนี้มันนั่งอ่านพอกลายเป็นว่าตุลุงดอยหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินท่านอาจารย์พระครูพิวัฒนวิกรมตุลุงยองแล้วก็อาตมาภาพมาเจือเหรอเพื่อนเดือนหนึ่งจะอยู่วัดเถสัก5 วัน 6 วันที่เหลือเป็นดอยนางแก้วปัดตกปัดเสียงจนหลายท่านถามว่าตู้เจ้าถ้าบ่ได้ไปบนดอยนางแก้วมันอย่างไรมันกัดต้องกะ ถ้ามาบนเพื่อมันได้ได้จ่าได้เล่าได้อย่างกันก็มันจะสบายอย่างที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาเนี่ยก็มาคืดล่ำตำสร้างนี่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็ว่าถ้าแปลงศาลาเนี่ยควรจะมีปีกออกคือเจ้าบ้านนั่งตั้งลุ่มคือเจ้าทำพิธีตั้งบนก็เลยเป็นที่มาของศาลาอันเนี้ย13ยาวตั้งหน้านี่จากซ้ายไปขวาคือบรรตกไปบรรออกเนี่ย15 เมตรไปตั้งหลังพระเจ้าบุญ13 เมตร15 คูณ 13อยู่ต่อมาแหมก็ว่าถ้าเมินเข้ามันมีที่เก็บของอย่างใดก็เลยเอาศาลาหนานมูลพี่หนานมูลที่แปลงห้องน้ำมาเดียวเนี่ยฟ้าสุดตัวเจ้ามานะมาร่วมกันคิดออกแบบแปลงซิ่งทั้งหลังนี่บ่เอาตังบนวางครัวได้เอาตังปื้นเก็บครัวได้อันนี้ก็เป็นที่มา ต่อมาก็ได้สร้างเจดีย์องค์เนี้ยมาถึงถังนึงนั่งกันเมินอยู่พอสมควรกว่ามันจะได้เป็นตนเป็นองค์อย่างอี้นะบางคืนบางวันนั่นอาตมากับผมกับท่านอาจารย์พระครูพิวัฒนากรมนี่ปอตี 1 ตี 2บรับมานอนกันกึดว่าจะเนี่ยจะได้แถมวันพูกวันฮือจะเนี่ยจะได้แถมและต่อไปเนี่ยจะเนี่ยจะได้แถมก็ก็จากันก็จึงเป็นที่มาของเจดีย์ถึง3 องค์เนี่ยก็ก่อนจะบรรจุก็จะได้กับบรรจุน้อยเนี่ยใดฮือคนทั้งหลายมีส่วนร่วมจึงอันเขาเข้ากรรมบ่แล้วไผจะมาเข้าพ่อกระเดียวก็เนื้อขอกึดดูก่อนนะสโลแกน3 ข้อที่ว่าตะกี้นะมีใบนิมนต์มีการบังคับมามีซองถวายนะก็ช่วยกันกึดเพราะว่ายึดคำสอนของหลวงปู่อดีตเจ้าคณะอำเภอถึง2 รูปเนี่ยหลวงปู่ได้ได้จ่าไว้หลายเตื้อว่าการเนี่ยอย่างก็จ้างเด้อ คือช่วยกัน5 6 ร่วม
หลวงปู่พระครูสุตตะธนวัฒน์ในสมัยนั้นเปิ้นบอกว่าเฮือร่วมกันคิดอันที่หนึ่งสองเฮือร่วมกันตัดสินใจอันที่สามเฮือร่วมกันแก้ไขปัญหาอันที่สี่เฮือร่วมกันพัฒนาตรวจสอบอันที่ห้าเฮือร่วมกันรับผิดชอบสังคม5 ข้อไม่ใช่5 ข้อแล้วอู้ไปอู้มาหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณก็ว่าเฮามันยะการกลางป่าง่าไม้เนี่ยมันจะต้องมีต้นแล้วก็ก้นมาได้โดย5 ต้นน่ะ5 ต้นมันก้นมาได้มีอย่างพ้องหนึ่งต้นไม้ก้นมาได้ถ้ามีต้นไม้แล้วน้ำก็จะเกิดขึ้นต้นไม้ก้นมาได้อันที่สองคือต้นน้ำอันที่สามคือต้นแบบอันที่สี่คือต้นคิดอันที่ห้านี่สำคัญเนอะต้นทุนถ้า5 ต้นนี้ก้นนะเป็นไปไม่ได้สักอย่างการดำเนินการอย่างทุกอย่างดังนั้นก็จึงจัดงานนี้ต้นที่5เนี่ยที่ท่านทั้งหลายมาห่วมกินหอมตาลกันเนี่ยอันนี้เป็นต้นทุนทางความคิดต้นทุนในการก่อสร้างอันนั้นยังอยู่ในแห่มอันหนึ่งแต่ว่าต้นทุนในการกึดล่ำตำสร้างเนี่ยจะต้องอาศัยปัจจัยที่ศรัทธาญาติโยมมาร่วมกันบริจาคนี่ดังนั้นก็อนุโมทนากับทุกท่านเนอะตะกี้ก็มีจำกระจื้อเล่นปีเอื้องตะกอนเป็นอยู่บ้านปังไฮเทพเสด็จเอาน้ำมาถวายพร้อมโดยปัจจัยแถม1,000 บาทแล้วก็ปีน้อยเย็นกับสามีเอาน้ำมาถวายแถมเอาปัจจัยมาถวายแถมส่วนหนึ่งก็ขออนุโมทนาเนอะแล้วก็มีเทศบาลตำบลป่าเมี่ยงภายใต้การนำของที่ปรึกษานายกรองนายกแล้วก็รองปลัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายการคลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธา5-6 ท่านปากัดขึ้นมาตานตะกี้ก็ขออนุโมทนาผ่านตั้งสถานีวิทยุต่างๆนี้ตัวเนอแต่เจ้าภาคเมืองไงอย่างก็อสมตำบลเทพเสด็จหวังว่าทุกเจ้าจะอยู่บนนี้ก็บ่ได้โทรนัดกันก่อนเมื่อบ่ได้โทรนัดเมื่อไงนี่อาตมาภาพกับผมก็ลงไปที่บ้านประไพไปงานศพพี่เขยของคนขับรถบ่ไปก็บ่ได้ฮอดใจเพิ่นขับรถขึ้นล่องก็จำเป็นได้ไปแล้วก็ไปฉันเพลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มายื้อพอวัดแถกรรมมาเจียกลัวเขาลักดินกีไปมายื้อพอวัดแถกรรมแล้วก็สดขึ้นมานี่มาถึงเขาบอกว่าขึ้นไปหาตู้เจ้ามีแห่นสักกรรมเอาเขียนใส่ซองเนาะเขียนชื่อใส่ซองจะได้หมายไว้หลวงปู่ตุลุงดอยผมเสาะหาซองจดหมายที่เป็นกล่องที่อยู่หลังนะครับผมบับปะบอกว่าไผ่เก็บไว้ไหนเนาะหลวงปู่ว่าเอาไว้หลังนะผมโค่นบ่ละมันมาหันสักตีครับหลังเนี่ยหลังซิ่งเนี่ยหลังซิ่งที่เขากินกาแฟกันฮะบอกว่ามันมีตัดใดขอหลวงปู่ฮือลูกศิษย์วัดดอยจอมพ่อโค่นนะครับเนาะผมก็จำคับค่ายคาว่าเอายู้เข้าในหันหมดนะแต่มันมีตัดใดเนี่ยประเด็นนะมันลืมไปเหรออย่างตีว่าแต่ว่าน่ะจะไปเอาถุงดำไป3 รอบกันไปหลังศาลานะไปรอบแรกได้ตอกไหมเหรอไปรอบ2ก็ยังไม่ได้อย่างเตี้ยได้กาแฟไหมเหรอไปรอบ3ก็ถึงจะได้ถุงขยะมามันลืมไปเห็นหมดอะอันใดเป็นอันใดก็ดีเงี้ยดังนั้นการทำบุญเนี่ยท่านทั้งหลายไผ่มีเวลาใดก็ขึ้นมาทำบุญเวลานั้นเนอะก็คณะสงฆ์ที่จัดงานเนี่ยพยายามที่จะให้ท่านทั้งหลายทำบุญได้หลายๆช่องทางเป็นเจ้าภาพกันเทศกี่บาทก็ได้เพราะบ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าใครจะเป็นเจ้าภาพต้องปันเนอะต้อง500เนอะบ่ได้ว่า2 บาทก็ได้3 บาทก็ได้เอาสตางค์ไปเน็บต้นที่เพิ่นเกียมไว้ต้นกันเทศแล้วก็ยังแปลงต้นเงินต้นโพไว้แถม2 ต้นไว้ตั้งหน้าหม้อบรรจุวัตถุมงคลนี่ต้นตั้งเท้าบินหน้าเข้าหาพระธาตุบินหลังฮือศาลาบินหลังฮือพระเจ้าเนี่ยต้นทางซ้ายมือเพจะเอาไว้
แปลงขั้นใดภาคเหนือที่ว่าตะเกียมันเกาะแต่ว่าตกปุ้น2 คนน่ะที่ตุลุงดอยว่าตะเกียถ้าบ่มีใบจองเหรียญเจ้าแม่กับใบจองพระเจ้า42เมืองนะให้จะเจ็บนักพ่องกำใบจองหลายหรอกกำแน่นแท็กอะกิ้งตั้งบนเพื่อลงไปลุ่มมันเป็นอย่างสักอย่างบะเถอะสักอย่างกล้าใบจองมาได้นะถ้าเหรียญแต้มสักบอกใดมัวนี่กล้าใบจองอยู่นะดังนั้นก็จะแปลงขั้นใดผักเพตั้งต้นเอาไว้นี่ท่านทั้งหลายจะบริจาคให้หอมต่อใดก็ได้ตั้งต้นไว้นี่ตั้งต้นไว้นี่ผักตั้งซ้ายด้านครูบา40,000ส่งน้ำระยังหาเปิ่นมาจองพระเนอะเจ้าหน้าที่ฝ่ายรับผิดชอบท่านครูบาถ้าว่าส่งน้ำแล้วนิมนต์นะครับเปิ่นมาจองเหรียญจองเหรียญต้นทางซ้ายเพื่ออย่างที่บอกจะเอาแปลงขั้นใดแล้วก็จะเอาแปลงเจ้าฟ้าปันลมใส่ศาลาหลังนี้ใส่เจ้าฟ้าปันลมเจ้าภาพเปิ่นก็มีส่วนหนึ่งละเปิ่นจะมาตอดพระป่าประมาณเดือนมกราแล้วก็จะใส่เจ้าฟ้าปันลมส่วนต้นทางขวาบุญอันนั้นเป็นต้นที่จะเอาตาลหาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่พระสุนทรปริยัติวิกรมแล้วก็พระครูพิสารนครกิจจะเอาตาลหาอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดก็จึงแปลงต้นไว้ท่านทั้งหลายจะให้จะหอมกึดใจได้ไฟใจเติงเป็นครูบาอาจารย์จะให้จะหอมต่อใดก็เจอเนอครูบามาละไผจะจองโอ้กำลังบ่ได้นุ่งผ้าเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อบ่ได้ใส่จีวรเด้อใจเย็นๆว่ะเพิ่นมาท่าเกิงชั่วโมงนะจัดเย็นนะแต่บัดเต้าครูบาอาบน้ำเด้อนะเย็นเดี๋ยวนั่นก่อนอ่ะแต่งมหาดังเนี่ยพ่มถูกฝามดอ่ะตัวมนโคกโลกยังเก่าก็หาว่าอาบน้ำว่ะต้นปุ้นนี่จะตานหาอดีตเจ้าคณะอำเภอส่วนหม้อที่ตั้งอยู่ทางหน้านะหม้อสำหรับบรรจุเหรียญต่างๆภาคทางขวาปุ้นหม้อสำหรับบรรจุพระผงอันนี้ท่านทั้งหลายถ้ามีพระเสียองค์กะคอหักคองอย่างพระพ่องเหรียญเก่าพ่องเหรียญ5 บาท10 บาทเหรียญหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาเอามาได้เนอะเอามาบรรจุไว้นี่แหมกี่ปีมั่วเขาจะมาขุดปะเข้าใส่ วันหน้าถ้าธาตุล่มก่อนกุจะแตกเขาจะเอาไปปูจากันแน่นหนามันจะอยู่ในนี่แหมเมินอยู่แล้วก็พระผงมีอยู่3 องค์มีพระหลอดพระคงแล้วก็พระผงสีขาวพระหลอดพระคงนี่ท่านอาจารย์พระครูพิวัฒนาวิกรมเป็นผู้ดำเนินการไปเสาะปูจาที่วัดมหาวันอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนมาส่วนพระผงขาวนั่นท่านพระครูสมุวินัทอธิสีโลตู้เจ้าหลวงวัดสารปีเป็นคนเอามาหอม2 ปันองค์อันนี้3อย่างนี้ท่านทั้งหลายปูจาบางเตื้อมันมามีที่บ้านโนลืมเอามาแหกี้เอาใส่ถุงไว้แล้วนะให้เอายองไว้บนหิ้งนะบ่ได้กำมาสักกำเปียได้กระสวยกับซองมาเหียนะก็มาปูจาเอาเพศได้3 องค์นี่ก็19 บาท20 บาททอน20 บาททอนท่านทั้งหลายจะปูจาต่อใดก็ได้แล้วก็ไปอธิษฐานบรรจุไว้ที่หม้อที่เปิ้นจัดไว้ขอพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับที่ได้มาให้กำลังใจมาเยี่ยมคณะทำงานในวันนี้นะครับคนขับรถหลวงพ่อรถเทียบเนอหลวงพ่อจะปิกละหลวงพ่อจะปิกไปวัดก่อนออกวัดตั้งแต่เมื่อง่ายละไปศาสนกิจที่อื่นแล้วก็แวะเวียนมาให้กำลังใจคณะทำงานและพระเจ้าประสงค์ที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนี่ในนามของคณะทำงานซึ่งได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อก็ขอบคุณอนุโมทนานะครับที่ได้มาเมตตามามาใจมาให้กำลังใจพระเจ้าพระสงฆ์ในที่นี้นะครับในส่วนอื่นๆก็ท่านจะบริจาคอันอย่างก็ตามเจตนาเนอะปูจาอันนี้ปูจาพระ
ปูจาพระเอาไปบรรจุในหันปูจาพระส่วนที่จะจองเหรียญการจองเหรียญเนี่ยท่านทั้งหลายเรื่องโทรจองขอไว้เฮ้ยป่อขอไว้เฮ้ยแม่องค์2 องค์เนี่ยอันนั้นบัดเตื้อเนี่ยขอมันแล้ววันที่12ก่อนจะมานั่งอู้กันกำว่าเปิ้นโทรจองตังสถานีตังโทรศัพท์เนี่ยเขาจะเนี่ยจะใดจะฮื้อเปิ้นโอนสตางค์เข้าไหนเพราะอู้กันแต่วันนั้นแล้วว่าไผ่จองฮื้อจ่ายก่อนฮื้อจ่ายก่อนที่ฮื้อจ่ายก่อนนี่บัดใจหยาจะเอาเงินที่ท่านทั้งหลายจ่ายก่อนนะไปเป็นต้นทุนในการทำเมื่อทำปั๊มเหรียญออกมาแล้วก็จะเอามาขอเมตตาครูบาอาจารย์ต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำพูนจังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดลำปางเมตตาอธิษฐานจิตบ้านเฮาห้องปลุกเสกนั่นน่ะอธิษฐานจิตเมื่อเปิ้นอธิษฐานจิตแล้วก็ จะมาจุมาเพาะกันที่พระธาตุนี่ไว้บนพระธาตุเนี่ยวันที่18มีนาคมเมื่องายก็จะมีพิธีบวงสรวงเทวดาอาหักที่ได้มาปกสร้างห้างแปลงขออนุญาตเปิ้นปกสร้างห้างแปลงเนี่ยก็จะบวงสรวงเปิ้นฮือเปิ้นได้รับเอาส่วนบุญกุลตาลที่ได้ขึ้นล่ำตำสร้างนี่เมื่องายบวงสรวงท่านทั้งหลายก็มาร่วมทำบุญด้วยกันโดยการปูจาผ้าแพรปูจาพวงมาลัยเอาไปก้องยอดชัดของเจดีย์ถึง3 องค์นี้บัดเดี๋ยวนี้ยอดชัดเจดีย์ถึง3 องค์เนี่ยยอดแท้ๆนะเป็นแก้วโป่งคามแก้วผลึกแก้วมหานิน3 แก้วที่เป็นยอดนอกจากนั้นก็มีเพชรนินจินดาที่ผู้มีจิตศรัทธาได้สร้างมาถวายท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็เอายอดของพระธาตุเจ้าดอยสุเทพขึ้นมือไว้ประดิษฐานที่บนพระธาตุวัดพระธาตุดอยสุเทพเพื่อเป็นมังกละแก่พระเจติยะเจ้าองค์นี้และในส่วนดอยตุง2 องค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าก็ได้เมตตาเอาไปไว้ที่วัดพระธาตุเจ้าดอยตุงจังหวัดเชียงรายเพื่อให้เป็นที่ไว้ที่สาของคนทั้งหลายก่อนเพื่อให้เป็นมังกละแก่เจติยะเจ้าถึง2 หลังนี้แล้ววันที่18ก็จะเอามาตั้งไว้ที่นี่ให้ท่านทั้งหลายได้ผูกผ้าแพรก้องพวงมาลัยหลังจากนั้นเวลาบ่ายต่อใดยังไม่ได้กำหนดเวลาบ่ายก็จะมีพิธียกชัดมีเสกพุทธาพิเศษเสกซ้อมย่อมยศเจติยะเจ้าถึง3 หลังเนี่ย ถึง3 หลังนี้เมื่อคืนมีพุทธาพิเศษคืนหุ่งเหรียญก็จะเอาพุทธาพิเศษอย่างเดียวกันเหรียญพุทธาพิเศษพร้อมเดียวกันจะเสกพร้อมเดียวกันหมดพอเสกพร้อมเดียวกันจะนิมนต์ครูบาอาจารย์ถึงอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอเวียงป่าเป้ามาช่วยกันสูตรโยโกห้องสูตรมนตัน7 ตำนาน12 ตำนานบ่เว้นสักบทใช้เวลาอยู่ชั่วโมงปลายตอนนี้หลวงพ่อวัดเกตกะลามไปปฏิบัติศาสนกิจจังหวัดลำพูนอำเภออย่างตั้งใต้ว่าถ้าบาลีก็พวกรังต้งหัวจ้างอย่างว่ากำลังปีกมาละไปงานศาสนกิจก็ต่างตนก็มีเจตนาจะมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนี้เมื่อมีภารกิจเมื่อวันก็ไปเหตุกรรม1ฉลองเจตนาศรัทธาที่ได้รับนิมนต์เปิ่นเอาไว้ละเพราะว่าบางงานเนี่ยเปิ่นนิมนต์ไว้เป็นเดือน2 เดือนนะญาติโยมทั้งหลายบางคนบอกเข้าใจทุกเจ้าหาไปนิมนต์ยากไปยากเงาบ่ให้ทุกเจ้าตัวนี้นะบัดใจยากเก่าเขาเถอะพับนิมนต์เปิ่นแล้วเป็นเดือน2 เดือนเนี่ยแล้วตัวเก่ากำลังหาเสาะหามือจันวันดีจะเอาไปบัดดิษบัดเดียวเนี่ยเตื้อมันก็ไปบัดได้เหมือนกัน มันจะเสียผู้เสียคนนั่นหลายคนก็บอกว่าทุกเจ้าตัวนี้นิมนต์ยากปะโทนะที่จริงบัดได้นิมนต์ยากคนอื่นนิมนต์เหตุก่อนแล้วก็จึงไปที่อื่นก่อนเมื่อสมโพธิเมื่อคืนหุ่ง
สวดแล้วก็มีการเทศธรรมปฐมสัมโพธิพุทธาภิเษกธรรมจักรเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีธรรมอื่นๆตามแต่เจ้าภาพจะมีแจ้งดีขวายงามหมอกสลุ่มสลิมนี่ก่อนก็จะสูตรไข่ตาพระเจ้าจะสมโพธิถึงพระเจ้าสี่สองเมืองสมโพธิถึงพระเจดีย์สามองค์เนี่ยแจ้งดีขวายงามแล้วก็วัดวาอารามต่างๆก็จะแห่ขวตานเข้าจะป้อยหลวงธาตุป้อยหลวงศาลาป้อยหลวงพระสี่สองเมืองจะป้อยหลวงถึงโมดเนี่ยแล้วเหรียญที่ท่านทั้งหลายจองเนี่ยไหว้มหาเหรียญนะเนอะเหรียญที่จองเนี่ยสมมุติวันที่8ถึงวันที่12จองที่ท่านพระประหลัดจำนันสุธีโลไผ่จองพ่องที่ท่านพระประหลัดจำนันก็ฮื้อมาฮับเอาวันที่19มีนาคมกินข้าวงายแล้วมาฮับเอาที่ท่านพระประหลัดจำนันตึงหมดสมมุติว่าจองที่ท่านพระประหลัดจำนันปันเหรียญก็ต้องไปฮับเอาที่พระประหลัดจำนันที่เดียวจะไปเอาที่คนอื่นมาได้ไผ่จองที่กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเวียงป่าเป้าบ้านใดก็ฮื้อไปเอาที่หมอนั้นจะไปเอาที่คนอื่นเอาบัตรเอาใบฮับไปขอฮับที่คนอื่นมาได้เพราะว่าหนึ่งเลขเปิ้นลันเอาไว้แล้วว่าเล่มที่1มันมี1001ถึง050เล่มที่2ก็มีตั้ง051ไปจนถึง100 100เล่มที่3ก็101ไปจนถึง150อันนี้มีเป็นเล่มไหน50ชุด50ชุดไหนมี3ใบแรกเป็นใบสีขาวอันนี้เอาไว้กับต้นขั้วใบที่2สีอย่างก็ครูบาสี่หมื่นใบที่2สีอย่างก็ใบที่2เป็นสีเหลืองใบที่3เป็นสีชมพูที่จะฮื้อคนจองนี่คือใบสีชมพูส่วนใบสีเหลืองนั้นคนที่ฮื้อจองอย่างเดียวเนี่ยครูบาสี่หมื่นต้องเอาใบสีเหลืองนั้นไว้เอาใบสำเนาใบรับไว้สตางค์เรียบร้อยต้องเอาใบรับไว้ที่ตัวเก่าถ้ามันหายก็จะนึ่งกะเดือนมีนาบางหลวงบางเตื้อเอาไปเน็บคาไว้หนูโจดเหี่ยยุ่งละต้องจำเลขคือได้ถ้ากลัวลืมถ่ายไว้ในโทรศัพท์ถ่ายใบจองไว้ในโทรศัพท์ถึงวันนั้นมาใบจองหายเอาโทรศัพท์มาเปี้ยของค่าเลขที่เนื้อตู้เจ้าของผมเลขที่เนื้อปอกกำนันแล้วจองกับตำบลใดเฮ้ไปฮับกับตำบลนั้นหมายความว่าวันนั้นจะมอบสมมุติว่าตำบลปางงิ้วไผ่จองกับกำนันตำบลปางงิ้วก็จะเฮ้กำนันปางงิ้วมาฮับเอาส่วนกลางปันเหรียญตำบลปางงิ้วก็ต้องเอาไปแจกคนเดียวไผ่จองที่ตำบลปางงิ้วพ่องก็มาเอาที่ตำบลปางงิ้วทีเดียวไผ่จองกับตำบลสันสลีไผ่จองกับตำบลบ้านโป่งไผ่จองกับตำบลเวียงกาหลงไผ่จองกับตำบลแม่เจดีย์เก่าแม่เจดีย์ใหม่ก็ไปหาผู้ที่ฮับจองแต่ละท่านวันนั้นวันที่19นะเขาจะแปลงโต๊ะไว้เป็นโต๊ะอำเภอเวียงป่าเป้านี่มี7ตำบลข้าราชการก็จะฮื้อ7ตำบล7โต๊ะฮับส่วนกลางที่ครูบาหมื่นแถมส่วน1แล้วก็แถมส่วน1อาจจะมีตั้งเจียงใหม่ไปที่ไผ่กาจะว่ากันกรรมเพราะว่าเสร็จงานวันที่12นี่จะได้หาลือนอกรอบกับผู้ที่จะมาบริหารจัดการส่วนของเหรียญนั้นด้านหน้าเหรียญ1ด้านหน้าเป็นพระเจ้าสี่สองเมืองด้านหลังเป็นพระเจดีย์ดอยตุงกับดอยสุเทพแหมเหรียญ1ด้านหน้าเป็นเจ้าแม่นางแก้วเหรียญแม่นางแก้วด้านหลังก็เป็นยันนาจาริตินมปะทะเป็นยันก้าแม่นขายหมานก็วัตถุประสงค์ก็จะ1เพื่อให้ท่านทั้งหลายเอาไปมีไว้กับตนกับตัวไว้สาไว้สักการะบูชาตามความเคารพนับถือของท่านทั้งหลายมีไว้กับห้างร้านกับบ้านกับจองกับรถกับลาอย่างพวกเนี้ยวัตถุประสงค์อันที่2ก็คือจะหาทุนไว้เป็นกองทุนพัฒนาม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองที่นี่เพราะจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าทุกเดือน
ม่อนแม่นางแก้วที่ศาลปุ้นจะต้องจ่ายค่าไฟฟ้าทุกเดือนคณะกรรมการก็พยายามที่จะดึงไฟฟ้าขึ้นมานี่การไฟฟ้าเพื่อนจะเอา300,000กันนะท่านทั้งหลายที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองเพื่อนจะเอา300,000ทีนี้รัฐจะช่วย150,000กรรมการมูนี่จะต้องซ่อให้150,000ก็หาวิธีเนี่ยไรจะต้องซ่อเงิน150,000เนี่ยไปมาก็อนุโมทนาขอบคุณเนอะโยมที่มาจองเหรียญถ้าจะได้ก็เอาใบฝากอาตมามาก็ได้เพราะว่ามูนี่อยู่เชียงใหม่เมื่อ150,000เนี่ยจะได้ก็ขออนุเคราะห์ปหลวงบ้านขุนลาวกับผู้ช่วยเอาทะเบียนบ้านมาลงนี่ผู้ช่วยลงนี่ปหลวงไปลงที่ดอยหม่อนเจ้าแม่นางแก้วก็จึงได้ลดมาแห่งละ7,500ก็เป็น150,000การไฟฟ้าบอกว่าแถม12,000ปลายนั่นต้องจ่ายเนอะเพราะเป็นธรรมเนียมก้าธรรมเนียมก้าประกันหม้อก้าประกันอัญญมัวถึงหม้อใหญ่เปิดเอาหม้อใหญ่มาลงคือแก่น1หม้อมิเตอร์แหม2แก่นก็ถึงวันนี้จ่ายไฟนี่ก็เดือนช่วงเนี้ยการออกเชื่อมเนี่ยก็ประมาณเดือน400 กว่าบาทก็อาศัยเงินที่มีผู้บริจาคไว้ที่ศาลเจ้าแม่นางแก้วเอาออกกาจ่ายไปภาษี2เมืองนี่ยังไม่ได้จ่ายกำเตื้อไม่ได้จ่ายกำเตื้อก็วัตถุประสงค์จะเอาเงินมาเป็นกองทุนในส่วนเนี้ยเมื่อหักกาจ่ายในการแปลงเหรียญเรียบร้อยแล้วก็จะเอาเงินทั้งหลายแล้วนะแยกกันอันใดเป็นเหรียญเจ้าแม่อันใดเป็นเหรียญภาษี2เมืองก็จะแบ่งสรรปันส่วนกันไปตั้งกองทุนคือมีคณะกรรมการบริหารกองทุนในส่วนนี้สืบต่อไปแถมอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของการสร้างเหรียญภาษี2เมืองเหรียญเจ้าแม่นางแก้วแล้วก็ในส่วนอื่นก็ช่วยพอช่วยก้อยกันตัวกำเนอพระเจ้าพระสงฆ์เขาอันใดที่มันเหี้ยก็ขอช่วยกันเก็บกรรมอันใดมันบ่เข้าตี้เข้าตางอันใดหันแล้วมันบ่งามตามันบ่เปิงใจท่านทั้งหลายก็ช่วยพ่อช่วยก้อยช่วยกันจัดด้วยกำเนอหม้อน้ำยาถ้าว่าหลัวมันเบาลงไปก็เอาไปกองไว้หั่นบึดจะใส่อย่างใดก็ว่ากันแถมกรรมอนุโมทนาขอบคุณกับพระเจ้าประสงค์ทุกรูปเนอที่มาช่วยการช่วยงานกันบ่ได้นอนก็มาช่วยการช่วยงานกันอันที่นอนก็ช่วยการช่วยงานกันไปแต่ละส่วนที่ได้พอได้กอยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่น่าเป็นห่วงก็ขยะนะครับขยะก็ขอช่วยพอช่วยกอยถุงได้เต็มก็ขอตอกหรือฟางมัดแล้วเอาไปรวมกันตั้งหลังพุ่นนะครับตั้งหลังแท่งน้ำหลังถังน้ำพุ่นถึงถังน้ำขออนุโมทนากับท่านพระพานุวัฒน์มาติบผู้ช่วยเจ้าวาดวัดแม่คือตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดพอหู้ข่าวว่าคณะสงฆ์อำเภอเวียงปะเป้าคณะสงฆ์อำเภอดอยสะเก็ดมาร่วมกันพัฒนาม่อนพระเจ้า4 2เมืองเนี่ยเปิ้นก็ถามกับผมอาตมาภาพว่าตุลุงทางบนปุ้นเปิ้นจะสร้างธาตุกาก็เลยขับเฮอแกก็ไปอู้จ่ากับญาติโยมอันผมกับญาติโยมลูกศิษย์ลูกหามีเจตนาจะบริจาคดินกี2,000 ก้อนเนอ2,000 ก้อนบ่ฮับก็บ่ได้ผมซื้อมาแล้วนะสั่งไว้เรียบร้อยละวันฮือจะเอาขึ้นไปวันที่1 สิงหาเนี่ยจะเอาขึ้นไปก็มานั่งนั่งจากตั้งโทรศัพท์กับแกว่าจริงดินกีเนี่ยเปิ้นสั่งไว้ตี1ละแล้วอันที่ขะได้ตุลุงขะได้หยังก็ขะได้บั้งหรือต่อเนี่ยต่อเม็ดกว้างเม็ดสูง40เนี่ยตุลุงขะได้สักกี่แกนบอกว่าจะเอาแปลงถังน้ำได้กี่แกนก็ต่อท่านพระพานุวัฒน์มาติบก็ไปไปจ่ากับศรัทธากับเจ้าของบริษัทห้างร้านต่างๆก็ได้อยู่30 แกนพอ30 แกนตุลุงผมอยากขนเมื่อค่ำเนี่ยเนอะแล้วเนี่ยได้เอาขึ้นบนดอยก็เลยบอกว่าถ้าจะขนไปเมื่อค่ำเพื่อเอาดินกี่ไปลงตังเหนือขั้นใดตังเหนือเอาต่อลงขั้นใดตังใต้
แล้วจะเนี่ยจะใดเอาขึ้นนี่เนาะเป็นกำกึดอยู่จัดเมินปูจากับท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนะวิกรมว่าประเดี๋ยวนี้ต่อก็ได้มาละก็ไปมาลองหาลือกับตุลุงดอยพอหาลือกับตุลุงดอยเรียบร้อยแล้วก็มามาจากกันว่าจะต้องใจกำลังพลบัดใจน้อยเนี่ยประเดี๋ยวนี้นะเนาะก็จะเอาจะใดนี่นั่งกึดใจอยู่จัดเมินอันเนี้ยที่ว่าแต่เกี้ยในคณะที่เปิ้นรับเปิ้นนอนกันหมดสองโตนี่เป็นผีบ้า มากึดกับเรื่องพัฒนาม่อนพระเจ้าสีสองเมืองเนี่ยก็เลยจากับเจ้าวาดวัดดอยจอมแจ้งเจ้าวาดวัดเมกะไตเจ้าวาดวัดป่าคาเจ้าวาดวัดห้วยบอนเจ้าวาดวัดม่วงโตนว่าขอกำลังพระเนนได้ก่อเฮาจะทำความสะอาดขั้นใดผักทางใต้นี่แล้วก็จะย้ายดินกี่ย้ายต่อขึ้นเมืองบนพระสี่สองเมืองวันที่2 กรกฎาคมเอาวันที่2ก็เนาะก็มีวัดม่วงโตนวัดป่าคาวัดแม่กะไตวัดแม่ห้อยเงินทางปุ้นนะช่วยกันขนต่อเนี่ยขนขึ้นมาตึง30 แก่นนะเนนตนใหญ่ก็คือเอา4 ตนหามแก่น1ตนน้อยคือเอา6 ตนหามแก่น1เนนบอกว่าตุลุงเอาขึ้นลวดนี่บ่ไหวเฮ้ยปวดแขนพึกอันก็สู่เขาแบ่งเกิงบ่แบ่งเกิงชุดนี้เอาขึ้นมาเกิงขั้นใดสวะละหันปิกไปเอามาใหม่ชุดที่2เอาขึ้นจากเกิงขั้นใดถึงบนปุ้นและตุลุงจะไว้ไหนไปจี้ของเขากำเนอก็จี้ให้เขาพอเอาวางนี่ก่อนซ้อนตึก2ห้ามซ้อน3เน้นขนขึ้นมาหมด30 แก่นท่านทั้งหลายขนต่อขนบ้างนี่นะขึ้นมา30 แก่นตู้เจ้าลูกไหนหูมาล่ะ 3-4 ตนพระครูก็มีเป็นประธานานุกรมก็มีจัดหลายตนเป็นตู้เจ้าอาวาสก็มีตู้เจ้าน้อยก็มีตู้เจ้าบาลากาก็มีตู้ลุงต่อ30 แก่นเนี่ยจะเอาไปตั้งใดแถมก็ว่าจะเอาไปตั้งหลังเพ่นะจะเอาไปแปลงถังน้ำไปช่วยกันตู้เจ้าทั้งหลายนาดปลากันกิ้งว่ะปลากันกิ้งถังแก่นแรกเป็นอย่างเตื้อแก่นที่2เอาไปได้สักวาป่ายขันล่มพ่มพ่ำบะหมี่แตกล่ะเลยหำหัวตู้เจ้าเน้นตนต้องบัญญังป้ากันหามขึ้นมาสู่เขามากิ้งของข้าเหี้ยเนาะแตกไปแล้วตู้เจ้าก็เลยจำเป็นต้องช่วยกันหามได้เกิ่งย่างกินข้าวตอนคือฉันเพนยังมาแล้วดีแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านลูกไหนหูมาละเอาหมู่เฮาช่วยกันฮูบกำนัน2 กำนันป้ากันกิ้งเอาไปแตกแขมแก่นเลยบอกว่าแกบ้านกับกำนันหื้อหามาเนอะเพราะถังเนี่ยมันมาได้มาตรฐานเปิ้นใส่เล็กแค่3 เส้นเปิ้นเอามาใจวัตถุประสงค์อย่างอื่นบัดใจสำหรับกิ้งนะมันหนามันบางเลยหามก็ไปตั้งหลังวุ่นก็อาศัยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแม่จีดีใหม่ตำบลแม่จีดีเก่าแล้วก็อำเภอเวียงป่าเป้ามากะฐานตึงตุลุงดอยว่าจะเอาไว้กี่แก่นไหนจะเอาขึ้นซ้อนต่อใดก็ปรากฏว่าได้อยู่6 แก่นตั้งขึ้น5 แก่น6 5 30ก็เชื่อมกันปอหลวงอย่างหูจำมาได้ เพราะมันปอหลวงหลายลำไปวันน่ะคนใดก็ปอหลวงเพราะบางพ่อก็เป็นผู้ช่วยเขาก็ห้องปอหลวงไว้ฉะนั้นแปลงด้วยกันว่ามันต้องเชื่อมต่อกันหมดต่อทั้งหลายเนี่ยเชื่อมต่อกันหมดแล้วก็เอาไปออกที่เดียวแหมอันหนึ่งมันเป็นต่อระบายเอาไว้ล่างแปลงเชื่อมกันหมดตุลุงดอยก็หาเจ้าภาพเซาะถังพลาสติกมาแถม2-3 ถังพร้อมนั่นก็เมื่อพร้อมแล้วก็แปลงห้องน้ำห้องส้วมได้ดีดักละอันนี้ขออนุโมทนาขอบคุณกับท่านพานุวัฒน์มาติบและคณะลูกศิษย์ลูกหาที่เอาบั้งเอาต่อขึ้นมาถวาย30 แก่นบดินกีแหม2 ปันก้อน
นอกจากนั้นก็แถมหลายต้านหลายผู้หลายคนตามที่บริจาคที่ตุลุงดอยพ่องตุลุงยองพ่องตุลุงยงพ่องท่านพระมหาสมชาติลำปางพ่องบริจาคมาหลายๆที่ท่านครูบา40,000พ่องโอ้มันนักมันหนาบางเตื้อนี่บริจาคเปิดห้องอย่างก็โอนเข้าบัญชีกองทุนภาษี2 เมืองบางตนบางคนก็บริจาคผ่านตู้เจ้าวัดต่างๆมาหลายที่หลายตังก็เอามาเปาะมาหอมกันเลยตนได้ฮับฮือตนนั่นประกาศอนุโมทนาไผ่ฮับตั้งสถานีวิทยุก็ประกาศไปไผ่ฮับตั้งใดก็ประกาศไปตามนั้นก็เลยเป็นที่มาของการหอมหลายที่หลายตังอย่างวันเนี้ย ถ้าจะอ่านฮือเสียงมดนี่บัดเสียงบางคนก็บัดต้องการฮือประชาสัมพันธ์ชื่อเอาสตางค์ใส่อย่างเดียวประสนใจว่ามีประสงค์ออกเงินแต่บ่ประสงค์ออกน้ำ บางคนก็จะประสงค์ออกน้ำแล้วก็ประสงค์ออกสตางค์โดยขออ่านให้แม่เขาเนอะแม่ชื่อนี่บ้านนี้นะหลายช่องทางมาอู้มาจากันจนถึงเรื่องประดับตกแต่งเพื่อให้มันเป็นสัญลักษณ์หลายคนล้ำไปล้ำมาขนาดคนเชียงไฮ้นะอยู่เชียงใหม่10 กว่าปีไปได้ตะกี้ล้ำไปจนถึงพวกอันอย่างก็วัดอันอย่างนะวัดศพโป่งวะนะตุข้าล้ำไปภายในเบาเดียมันมีตั้งใดนี่พระเจ้า42 เมืองวะพระเจ้าหันตุงก็เลยเป็นปักขนาดที่รถจอดหลายๆนะก็หันนะก็นึกว่าเขามาเลี้ยงผีคุณน้ำเลยไปพูดเหี้ยเลยบัดได้อันอย่างสักกรรมปิกมาแถมใหม่กว่าจะปิกมาเนี่ยโอ้เปิ่นพอเลิกกันไปก็มีละดังนั้นก็ในส่วนนี้เฮือตั้นทั้งหลายช่วยกันพัฒนาม่อนพระเจ้า42 เมืองนี้เนอะคือมันการกรุงลุ่งเรืองเพื่อสืบเจตนาศรัทธาครูบาอาจารย์สืบปณิธานของเปิ้นกึดไว้แล้วส่วนหนึ่งเขาก็มาสานต่อแถมวันหน้าลูกหลานก็จะมาสานต่อแถมเอาเป็นตำนานเล่าอู้จากันไว้สืบกันไปอย่างเตี่ยอาตมาภาพได้ก้อนไก่เป็นจดหมายเหตุพระเจ้า42 เมืองพระธาตุ42 เมืองศาลาอเนกประสงค์เนี่ยว่าสร้างเป็นเงินต่อใดสร้างอย่างเป็นเงินต่อใดโดยเฉพาะละห้องน้ำห้องส้วมถึง2 ที่หลวงปู่ตุลุงดอยเนี่ยได้เสาะหาสตางค์มาสร้างเนี่ยเมื่อวันที่24 ถึง 30 มีนาคมเนี่ยปี64เนี่ยก็มาอู้มาจากกันสร้างห้องน้ำแล้วหลังหนึ่งก็เอาแหมหลังเพราะว่ามี4 ห้องเนี่ยโหคนมันเข้าห้องน้ำนักบางห้องฮึบเป็นซาวเตื้อหมูดทางในบ่ออกอึบยันเขี้ยวอย่างไรก็ได้หมูดทางในบ่ออกหลวงปู่หันแล้วก็โอ้บัดได้ละต้องแปลงแหมซักหลังก็เลยแปลงแหม8 ห้องเมื่อแปลง8 ห้องแล้วเป็นห้องน้ำคารวาสญาติโยม4 ห้องเนี่ยไว้ให้ตุเจ้าห้องน้ำเก่าอยู่ตั้งข้างนี่2 ห้องลุแลบลุแลฮะถ้าซ่อมแซมได้ก็ซ่อมแซมอยู่แล้วอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็ว่าเนี่ยได้หาตุลุงใครซ่อมหลังเนี่ยก็เสาะเจ้าภาพเจ้าศรัทธามาเตอะพี่น้องเมืองฝางเอกหากับที่ไหนมุหลายท่านหอมสตางกันอะซ่อมก็ซ่อมประเด็นนี้ไผ่ปุตตื่นระหว่างศาลากับคนหาทุนนะ คนหาทุนได้20,000ศาลาเอาฮับไปแล้วเอาแปลงเชี่ยง20,000 ปลายนะใครจะได้ทุนว่าท่านครูบาว่างแล้วยังก็เดียวมาต่อในกำเนิดท่านมหาสมชาติโดยก็เดียวต่อท่านครูบาด้วยกำเนิดอู้ไปเสียงบ่ใครมีละเป็นวัดเป็นไอ2-3 วันก็เดียวก็เย็นก็เดียวก็ฮ้อนก็เดียวก็เย็นก็เดียวก็ฮ้อนเนี่ยเพราะว่าอากาศบนนี้มันบ่แน่นอนมันแปรปรวนอยู่ตลอดศรัทธาญาติโยมทั้งหลายใครจะขึ้นมาทำบุญจะไปลืมเนิ่น1เสื้อแขนยาว2หมวกอุ่น3สุมาเด้อถุงตีนคุณก็นักหนาวก็หนาวคุณก็นักหนาวก็หนาวขนาดสุมาเด้อใส่ถุงเท้าถุงตีนนี่นะกุ้งกระล็อกน่องมันยังไตไปครบกระล็อกน่องอยู่นะคุณเคินนี่นะคนที่แพ้ก็จะเ
เป็นตุ่มพวตุ่มห่มไปเพราะนั้นเอามะนาวเอาบะขูดพาโคบทามาก่อนมันกลัวมูนี่เพราะมันมีสารอย่างสักอย่างเนี่ยนิมนต์ท่านครูบานะครับมันมีสารอย่างสักอย่างเนี่ยที่แมงมูนี่กลัวดังนั้นก็เอาบะขูดมะนาวทามาก่อนบัจเจทาจนเข้าใกล้ไผ่ไปได้เนอะยุ่งเนอะปัดต่อมันล่างตกขุมมะนาวบะขูดไปให้ใกล้นะเพราะนั้นทาบอกว่าให้พอดีฮื้อแมงกลัวพอละฮื้อแมงกลัวพอละเนาะนิมนต์ครูบาต่อเลยนะครับผมจะไปส่งน้ำก่อนก็ได้ยินได้ฟังนำเรียงเสียงธรรมกรรมบรรยายหรือกรรมชี้แจงที่แนะในด้านความเป็นมาของม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองตั้งแต่อดีตกาเลในกาละที่ล่วงพ้นไปแล้วมาถึงปัจจุบันนะกาเลคือเวลากาละปัจจุบันนี้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญท่านทั้งหลายที่รับฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองชีวประวัติหรือว่าความเป็นมาของม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองนี้เป็นตำนานแห่งเมืองสองเมืองนั่นคือเมืองเจียงใหม่กับเมืองเจียงไฮ้อำเภอดอยสะเก็ดกับอำเภอเวียงป่าเป้าเฮาตั้นทั้งหลายหลายผู้หลายท่านบางท่านก็ยังบ่เกิดเตื้อบางท่านก็เกิดแล้วแต่ก็เป็นละอ่อนอยู่อย่างอาตมาภาพนี่ก็เป็นละอ่อนอยู่นะยังเรียนหนังสืออยู่บางผู้บางท่านก็เป็นหนุ่มเป็นสาวมาถึงปัจจุบันนี้คนที่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็เป็นคนเฒ่าคนแก่ไปละฉะนั้นสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เฮาท่านทั้งหลายคู่ควรที่จะช่วยกันอนุรักษ์และดูแลร่วมกันเพื่อไว้เป็นของลูกเต้าเราหลานเหลนหลนหลินของเฮาท่านทั้งหลายสืบไปภาคหน้าจนกว่าอายุพระพุทธศาสนาจะหมดสิ้นไปการที่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการรวมทั้งอาตมาภาพและทุกท่านทุกตนทุกองค์ที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันจนได้เป็นรูปเป็นร่างหันอยู่ปัจจุบันนี้เพราะว่าครูบาอาจารย์ผู้ที่ได้เพียวผิวทางต่างไว้ฮื้อสาทำถนนหนทางทำตี้ทำต่างไว้ฮื้อก็จะมาสำเร็จในรุ่นของเฮาในรุ่นที่ใช้กำลังความคิดกำลังสติปัญญากำลังกายกำลังใจที่มูงเฮาตั้นทั้งหลายร่วมด้วยช่วยกันและได้มีแนวทางที่เสมอภาคกันมีแนวทางที่เสมอภาคกันนั่นคือตกลงปลงใจพร้อมกันหมดหนึ่งในนั้นที่ตำติตำถ้อยบ่แพ้กันก็คือพระเดชพระคุณท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินที่เฮาฮ้อว่าตุลุงดอยตุลุงซิดตุลุงดอยหลวงปู่ซึ่งในงานบรรจุพระธาตุที่จะถึงวันที่12นี้ตนตัวอาตมาภาพครูบาสิมื่นก็ขอบอกบุญบอกกุศลเอิ้นไปยังพี่น้องเฮาตั้นทั้งหลายงานเฮาจะสำเร็จได้ก็ด้วยแรงศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายสิ่งที่เฮาท่านทั้งหลายนั้นได้หันประจักษ์แก่สายตาได้มาสัมผัสก็เป็นจริงที่แน่ชัดเลยว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ในเชิงอนุรักษ์แต่ว่าทางพุทธตัวทางธรรมชาติตัวนะเพราะว่ามีพระพุทธรูปสารูปปิมปาเจ้าพระเจ้าสี่สองเมืองประดิษฐานไว้ตรงนี้โดยความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่อดีตเจ้าวัดแสนฝางได้ถวาย
มาเป็นองค์ประธานณม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองนี้แล้วพระธาตุเจ้าดอยตุงก็ดีพระธาตุดอยสุเทพก็ดีก็ต้องขอบคุณอนุโมทนาสาธุกับจิตเจตนาศรัทธาของคุณโยมเชิดพงษ์กิ่วแก้วและพร้อมครอบครัวและบริษัทของเปิ้นโดยคุณโยมเชิดพงษ์บอกว่าพระธาตุเนี่ยบ่ใจเป็นของผมคนเดียวบ่ใจเป็นของบ่ใจเป็นของครอบครัวผมครอบครัวเดียวแต่เป็นของทุกท่านทุกคนที่มาร่วมด้วยช่วยกันบอกว่าชะตาญาติโยมท่านใดพี่น้องพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อลุงแม่ป้าท่านใดรับดินกี่1ก้อน2ก้อน3ก้อนรับหินรับทรายคนละคิวเกิงคิวก็เป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของเป็นเจ้าภาพร่วมกันหมดเป็นผู้สร้างร่วมกันหมดฉะนั้นสถานที่นี้อาตมาถึงบอกว่าเป็นสถานเพราะว่าoutdoor เนาะหรือ open door ใจ outdoor open door open door นี่คือเปิดประตูหรอเปิดรับหมดถ้า outdoor นี่ก็ปิดกะ นะออกไปเนาะเอานี่ออกละนะ open door ก็คือเปิดรับหมดบอกว่าชนชาติใดเชื้อชาติใดอยากดีมีจนคนจังหวัดไหนอำเภอไหนท่านสามารถขึ้นมาเยี่ยมชมและมากราบไหว้สักการะบูชาพระสารูปเจ้าพระเจ้าสี่สองเมืองตรงนี้ได้ตัวอาตมาภาพและครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์รวมทั้งเจ้าคณะตำบลแม่เจดีย์ใหม่นั่นคือท่านพระครูบวรธรรมาภิรามและพ่อกำนัน2ตำบลคือตำบลทุกตำบลในอำเภอเวียงเป้าเนี่ยก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือกันบางครั้งบางคราวก็เอากำลังมวลชนก็คือผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรกำนันอย่างมาช่วยกันคนหินคนทรายแม้กระทั่งทางเทศบาลอย่างเทศบาลตำบลปะงิ้วเปิ้นก็มาช่วยในอำเภอเวียงเป้านี่แล้วก็ลูกพระลูกเนนครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าของอำเภอดอยสะเก็ดก็ได้เสียสละแรงกายแรงใจถามว่ามาเนี่ยลูกพระลูกเนนโดนบังคับมาก็โดนครูบาอาจารย์บอกว่าเขาไปร่วมสร้างบุญด้วยกันเนอไปขนดินกีไปขนทรายขนปูนขนต่อเนอก็มากันโอ้เป็น50-60 ตนนะฉะนั้นชะตาญาติโยมทั้งหลายสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่เฮาท่านทั้งหลายได้รับการยอมรับและอนุญาตจากวรรณอุทยานขุนแจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องช่วยกันอนุรักษ์ดูแลรักษาต้นไม้ต้นตอกที่ขึ้นอยู่ตรงนี้อาตมาภาพเอาต้นไทรมาหั่นต้นย่อมได้ปลูกนะวางไว้หลุมนะต้องมาวันแรกล่ะใส่กระสอบไปหั่นสถานที่นี้เราท่านทั้งหลายจะเข้าใจกันหรือไม่ว่าเป็นสถานที่ทำให้เรานั้นมีความสงบจิตสงบใจศรัทธาญาติโยมถ้าหากงานปฏิบัติธรรมงานบรรจุพระธาตุงานยกชัดเรียบร้อยดีแล้วคนห่างหายกันไปแล้วครูบาอาจารย์กับวัดกับบาแล้วศาลาก็ปิดกันหมดแล้วศรัทธาญาติโยมเรามานั่งสมาธิก็ดีมาพักมาเยี่ยมนี่เถอะสถานตรงนี้จะเงียบแต่เสียงรถมันก็มีเดินผ่านเพราะว่าเป็นทางผ่านแต่สถานบนนี้สถานที่บนนี้เป็นสถานที่เยือกเย็นแล้วเป็นสถานที่สะดวกสบายอาตมาถึงบอกว่าอยากจะให้สถานตรงนี้เป็นรมณียสถานเป็นสถานที่สะอาดสงบศรัทธาญาติโยมเดินเข้ามาพักผ่อนหันกิ่งไม้กิ่งตอกใบไม้มันตกตามบนพระธาตุก่อปัดก่อถูก่อปัดก่อเพี้ยวตั้งปืนมันหันถุงยางหันอะไรอย่างตกก็เก็บและขยะก็ได้รับความเมตตาจากลูกศิษย์ลูกหาพระลูกวัดของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูธรรมาทานธรรมทินทำขยะแห้งเปี้ยอย่างมื้อนี้เรียบร้อยนะ
จะตาญาติโยมจากนั้นก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้นิ่มใจนะนิ่มใจนี่บันทึกมันต้องบันทึกเถอะอันนี้อย่างใดเหรียญละ100 3 เหรียญเงิน3 เหรียญอันนี้เบาก็อันนี้เบาก็ก็เอาก็ลงนี่ก็300เนาะเดี๋ยวเส้นคนเดียวตรงนี้ได้ก็เนอร์จะทายญาติโยมตอนนี้กำลังอู้ก็ดีอู้เซนก็ดีเซนนี่นะถูกต้องพอเราเขียนวันที่9 เดือน 12 64แล้วก็ฉีกใบสีเหลืองเปิ้นเนอร์แล้วเก็บเงินปัจจัยเปิ้นมาตัวนี่แหละจะทายญาติโยมทั้งหลายพอดีมีโยมมาจองเหรียญนะอาตมาก็ต้องรับทราบต้องดูตัวฉีกสีชมพูกับสีเหลืองให้เปิ้นเอาสีเหลืองเปิ้นนะตึงสีชมพูเก็บไว้นี่แหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในงานที่เราจะร่วมกันอย่างเช่นเรียนพระเจ้า42 เมืองเนี่ยนะเก็บเหรียญเก็บใบนั้นไว้เนอะไว้เก็บใบตามนั้นถ้าเวลามาก็จะได้มารับเอาที่อาตมานะสาธุเนอะใครต้องการเหรียญเนี่ยอาตมาบอกเลยว่าบัดนี้การจองเหรียญสมุดมดเป็นเล่มกึ่งปลายละนะใครที่ยังบ่ได้จองก็รีบมาจองใครที่บ่จองก็คือมันได้นั่นแหละนะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมบ่น่าจะเสียดายโอ้บ้านอยู่กันเบียงว่าเป้าบ้านอยู่ดอยสะเก็ดนิ่มได้กายไปกายมามีเหรียญก็เปิ้นสักเตื้อนะก็เหรียญนี้จะได้ไปเป็นที่ระลึกและเป็นที่เก็บไว้ในยามที่เฮาเดินหนทางผ่านไปผ่านมาเก็บไว้ลูกหลานท่านทั้งหลายเหรียญด้านหน้าเป็นเหรียญพระเจ้า42 เมืองแล้วมีองค์พระธาตุดอยตุงองค์พระธาตุดอยสุเทพเหรียญละ100 บาทแถมเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญเจ้าแม่ดานแก้วด้านหน้าเป็นเจ้าแม่นางแก้วด้านหลังเป็นยันบนว่ายันมหาลาภยันเมตตามหานิยมแล้วก็มีเหรียญทองตัวมีเหรียญเงินตัวนะจนเหรียญเงินนั้นเหรียญบูชาเหรียญละ 1,000 บาทเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงกะทำบล็อกก็หลายหมื่นอยู่นะศรัทธาญาติโยมเพราะว่าเป็นเงินบ่ใช่เงินจังกูเงินอย่างนั้นนะเงินแต้ๆเนาะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมที่ได้ยินเสียงนี้อยากจะมาจองมาอย่างก็ขอให้ได้มารีบจองกันเนอะนะเพราะว่าของดีมีเหมือนนักทางคณะสงฆ์2 เฟื่องเบื้องฝ่ายตั้งฝ่ายอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอเวียงป่าเป้าและคณะผู้ทำงานกันได้ตกลงปรึกษาหารือกันละทำเฉพาะตามก็ประมาณที่เราทำแล้วก็จะมาทำเพิ่มแหมละบล็อกที่เป็นบล็อกของเหรียญเนี่ยก็จะทำลายทุบทิ้งเพราะว่าอันบันหน้าถ้ามันลุดมันหายมันไปที่อื่นคนเอามาแอบอ้างมันก็จะเป็นสิ่งที่บดีเพราะว่าเราทำเป็นรุ่นแรกฉะนั้นของดีมีเหมือนนักศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ต้องเข้าใจว่าเหรียญเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจไปทางปุ้นก็มาเสียงดังเลยเป็นที่พึ่งทางใจแล้วเฮาท่านทั้งหลายจะได้เก็บไว้ให้ลูกหลานหรือว่าสักการะบูชาฉะนั้นศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในวันนี้เฮาได้มาสร้างทางการกุศลเฮาได้มาทำบุญก็เพื่อต้องการบุญที่จะอุดหนุนค้ำจุนให้เฮาในภายภาคหน้าถึงดอยนาแก้วสมัยก่อนนี่รถขึ้นนี่ต้องเซ็นเกียร์1เกียร์2ขึ้นรถ10 ล้อ6 ล้อก็ดีเฮาเตียวนี่ยังเตียวล้ำหน้ารถ10 ล้อบ่เดียวนี่ถนนหยุดลุ่มพุ่นศรัทธาญาติโยมเพิ่นตัดลงการสัญจรไปมาก็สะดวกไปพอมี4 เลน
ตะกอนมีสองเลนส่วนกันไปส่วนกันมาในสมัยที่อาตมาภาพเป็นละอ่อนอยู่นั่นก็ยังได้ตันนั่งรถไก่ตรงเนี้ยตรงศาลเจ้าแม่นางแก้วมันเนี่ยโอ้สูงบ่สูงสถาญาติโยมแต่นั่งรถคอกหมูเนอะนั่งรถคอกหมูไปอำเภอพานเพราะบ้านอุ้ยอยู่อำเภอพานจำได้ตรงหอดตึกวันนี้มาถึงปุ๊บเจ้าของรถเปิดก็กดเตะแปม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 นะประเดี๋ยวนี้ก็ยังถือเป็นคติในใจกันว่าการกดแต่ใส่หรือกดแต่ฮือสัญญาณนั้นเป็นการบ่งบอกว่าขออนุญาตผ่านทางตรงศาลเจ้าแม่น้อยนางแก้วม่อนพระศรีสองเมืองนี้นะครับเนื้อค่าเพื่อให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเป็นสิ่งที่เฮาตั้นทั้งหลายนั้นได้เข้าใจกันในส่วนของการปฏิบัติที่ยึดถือกันทางใจฉะนั้นในวันนี้งานเข้าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของคณะสงฆ์แล้วงานเป็นงานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและบรรจุสิ่งของหรือว่าสิ่งวัตถุมงคลต่างๆในองค์พระธาตุทั้ง3องค์เป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายควรจะนึกถึงว่าโอ้สมัยก่อนครับรถได้กับกดแต่ใส่น่ะขึ้นก็ยากประเดี๋ยวหนทางง่ายประเดี๋ยวนี้ทางผู้คณะจัดงานก็ดีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด2เฟื่องเฟืองไฟอย่างที่บอกได้ร่วมกันทำเหรียญเพื่อชะตาญาติโยมได้เป็นเจ้าของได้บูชาได้เป็นเจ้าของได้บูชาได้ไว้ห้อยคอเป็นที่ลึกเป็นที่เปิ้งตั้งใจยามไปเจียงใหม่ก็จะอุ่นใจยามมาเจียงไฮ้ก็จะอุ่นใจฉะนั้นของดีมีบ่นักตอนนี้อาตมาก็เป็นผู้รับจองเสี่ยงไปเล่มป่ายละ ก็ท่านจองแล้วท่านต้องเอาเงินมาออกก่อนนะเพราะว่าส่วนนี้มันเป็นกติกาและตกลงกันเพราะเขาจะเอาเงินเนี่ยที่ศรัทธาญาติโยมจองกันเนี่ยได้เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการทำเหรียญและบล็อกเปิ้นนะส่วนอันเหรียญนี้มันก็ราคาก็โอเคอยู่แต่บล็อกน่ะมันแพงศรัทธาญาติโยมบล็อกเป็นหมื่นๆนะมันไม่ใช่ทำง่ายๆเนาะยิ่งใส่ตัวหนังสือใส่ลายลวดลายเข้าไปแหมอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายชี้แจงเข้าใจบางผู้บางท่านมีลูกเต้าเราหลานนักจองอย่างเหรียญละ6 องค์ก็มีเหรียญเจ้าพระเจ้า42เมือง6เหรียญแม่นางแก้ว6ว่าไม่อุ้ยอย่างจองนักแต่ว่าลูกหลานหลายเนี่ยเพิ่นกึดถึงหาลูกหลานปุ๊ลูกหลานหลายก็จะเอาไว้ให้ลูกให้หลานนั่นน่ะครูบาเหยว่าอันนี้ก็อันหยังเอาเหรียญเนาะได้แม่ฉะนั้นถ้าญาติโยมหลายที่รับฟังอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราทั้งหลายนั้นมีส่วนร่วมในการที่เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ขอฝากคำอย่างหนึ่งคณะสงฆ์องค์เนนได้มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมตอนนี้อยู่ที่21 รูป21 ตนการครบฉันก็จะมีแค่ช่วงเช้าและช่วงเพลญาติโยมสาธุชนท่านทั้งหลายจะรับเป็นเจ้าภาพข้าวต้มรับเป็นเจ้าภาพอาหารเพลหรือท่านใดที่มีความประสงค์จะร่วมเป็นน้ำปานะกลางคืนเนี่ยอย่างตะคืนนี่หลวงพ่อกำนันองค์อาจขันใจกำนันตำบลแม่เจดีย์ใหม่เนี่ยก็ได้นำนมเล็กตาซอยเป็นกล้องนั่นน่ะมาถวายอยู่ประมาณ4 โล 5 โลกะแต่ถ้าญาติโยมก็จะได้ไฟใหญ่เติงจัดทำน้ำเต้าหู้น้ำนมร้อนน้ำโอวัลตินอะไรอย่างมาถวายก็เจริญพรได้เพราะว่าหลังจากทำวัดสวดมนต์แล้วก็จะมีการสนทนาธรรมหลังจากนั้นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นก็จะเข้าที่พัก ก็พอท่านได้ดื่มได้กินได้ฉัน
แล้วก็ท่านก็จะได้รับลูกเจ้ามาตีสี่ตีสามตีสี่อย่างตุลุงยองนี่ตีสองไปลูกละนะก็ท้องมันก็จะได้ตันหน่อยท้องมันจะได้ตันหน่อยพระสงฆ์องค์เนนก็ใครมีติเตนาสถานจะเก่งซื้อว่าละอ่อนโทรมาเรื่องน้ำปันนาเนี่ยอาตมาว่าสามารถที่จะหับสายได้เพราะว่ายุทธได้ฉะนั้นก็ฝากชะตาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนอะนะวันนี้วันที่9ละ11นะ12เมื่อคืนมีแล้วนะมีตึกวันที่12เมื่อวันนะฉะนั้น11กลางคืนเนี่ยนะท่านใดมีความประสงค์จากถวายน้ำปนะก็เจริญพรเนอะคืนนี้ก็เข้าใจว่ามีอยู่คือละอ่อนลูกศิษย์ลูกหามาภาพนะโทรมาตะกี้ก็ยังไม่ได้รับสายเดี๋ยวจะโทรปิกไปเอาก็คงจะอู้เรื่องน้ำปนะนี่แหละนะฉะนั้นอาตมาภาพก็ได้อู้จ้าบอกกล่าวชะตาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญตั้นทั้งหลายได้รับทราบครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกองค์ทุกตนทุกองค์ที่ได้อู้จ๋าได้บอกกล่าวไปว่าความเปลี่ยนมามันเปลี่ยนจะได้แล้วสิ่งที่ต่างม่อนภาษีสองเมืองต้องการอย่างก็ต้องการชะตาญาติโยมมาร่วมบุญด้วยกันบ่ได้ต้องการนอกเดืออย่างครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์อภิวัตรพระราภิคมหรือว่าอาจารย์บรรยงก็บอกว่า1จิตอาสา2ไม่มีใบนิมนต์3ที่สำคัญไม่มีปัจจัยถวายนะแต่ญาติโยมเปิ้นหันว่าพระสงฆ์เขาเจ้าหลายตนมานอนข้างกลางแรมนี่หนาวจันยงก็ได้รวบรวมปัจจัยถวายนี่ก็เป็นอนุโมทนาสาธุเนอะในส่วนนี้ก็บ่ได้ว่าจะได้เจริญอย่างแต่น้ำจิตน้ำใจศรัทธาของชราญาติโยมนั้นพระสงฆ์เป็นผู้รับแล้วก็จะอนุโมทนาพรให้ก็ขออนุโมทนามาณที่นี้เดี๋ยวสักครู่จะได้ฝากไม้นี้อาจารย์ท่านมาหาเนาะมาถุมชาติอันนี้ก็นำเสียงเลียงดำเปิ้นเก่งเปิ้นม่วนจาวันเพราะไปลิงเพราะท่านเป็นผู้ที่ได้ทำงานเกี่ยวกับด้านมวลชนหลายอย่างและก็ได้พบปะผู้คนหลายที่หลายทางนั่นแหละคือประสบการณ์ที่ได้ท่านได้นำมาใช้ขอบคุณโยมแม่ครูธนวันเนอะอโมทนาสาธุวันผู้ไปลืมเนอะถ้าเป็นปอจาอย่างที่นอนเนี่ยนี่ เป็นไม่เงงมานอนเพราะนี่บอกให้ไหวอีกอะเขาว่าจากนั้นก็ต้องอนุโมทนาสาธุพุทธติวผักกาดผู้เขียวหางดอกจันพุทธไปพุทธผูกจะโจมาเฮ้ยหรอโยมมาถวายหมดเจ้านี่นะพุทธบนผู้หมดเจ้านี่ครูบาอาจารย์ตอนเพลนเนอะผู้เขียวหางดอก ผู้เขียวหางดอกพุทธแม่ครูติวลงดอยพุทธละนะสถาญาติโยมเนื้อค่ำคืนนี้ถ้าท่านมาได้ก็ขอเจริญพรหรือว่าอยู่ทางบ้านทางจองจะชมทางถ่ายทอดทางโลกโซเชียลหรือ Facebook อย่างต่างๆเนี่ยสื่อสารมวลชนต่างๆเนี่ยก็เจริญพรได้เนอะพระสงฆ์องค์กจอยก็จะทำวัดสวดมนต์สวดโยโกห้องคือทางเจ้าของที่อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาลูกค้าเทวดาเจ้าที่เจ้าตางนี่เพิ่นจะได้รับสิ่งดีสิ่งงามการสวดมนต์ก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้ลูกค้าเทวดาหรือว่าเจ้าที่เจ้าตางเนี่ยเพิ่นมีเพราะว่ามีจิตที่แจ่มใสเนาะว่าได้ฟังธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะต่อไปนี้ก็มอบโอนไม้ให้แด่ท่านมหาสมชาติเนื้อกะไว้สาครับถวายความเคารพครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เนอะก็ต่อเนื่องกันไปเนาะเปลี่ยนไม้กันเปลี่ยนไม้ตัวเดิมเปลี่ยนคน ต่างตอนเจ้ามาเนาะสถาตั้งหลายมาราธอนเนอะเปิ้นวิ่งมาราธอนกันนะอันนี้ทำบุญมาราธอนทำบุญงานปฏิบัติธรรมครั้งนี้เป็นงานปฏิบัติธรรมเพื่อประโยชน์เพื่อกุศลเพื่อบุญบัจจัยประโยชน์บัจจัยกุศลแค่คนที่เปิ้นว่าปฏิบัติธรรมนี่ต่ออันอีปออีแม่ทั้งหลายเพื่อเป็นประโยชน์เพื่อเป็นกุศลเพื่อเกินจัตตานาบุญของสถาพี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองตัวเอาเสียงออกอากาศจากดอยนางแก้วอ้างถึงการทำบุญสุนทรทานการปฏิบัติธรรม
ตีดอยนางแก้วตีนี่ส่งไปถึงบ้านถึงจองอีปออีแม่เป็นงานปฏิบัติธรรมนะเป็นงานปฏิบัติธรรมสืบสารเจตนาครูบาอาจารย์สืบกำกึดยึดเจตนาเสริมสร้างศรัทธานำพาประชาชนเนาะสโลแกนหรือว่าข้อคิดในเรื่องของการนโยบายในการจัดการจัดงานปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ชัดเจนศรัทธาทั้งหลายสืบกำกึดก็คือกำกึดของครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเนี้ยกันมาเมินแล้วเนาะอีปอยอีแม่ที่ฟังต่อเนื่องมาตะกี้ได้ยินตุ้ลุงแดงท่านพระครูชนละทานพิทักษ์ได้ได้จ่าติมาติไปของการจัดการจัดงานเนาะเปิ้นก็ถึงเนื้อหาสาระถึงสิ่งที่เป็นกำกึดของครูบาอาจารย์ที่ผ่านมานั้นครูบาอาจารย์เปิ้นกึดอะไรหยังเปิ้นสร้างอะไรหยังแต่ว่ากำกึดของเปิ้นที่เปิ้นยะไว้เปิ้นสร้างไว้ยังบ่สำเร็จเตื้อก็ยึดเจตนาของครูบาอาจารย์ที่เปิ้นเจตนาอยากจะสัตย์อย่างสร้างจะทำเนี่ยเอาตรงนั้นมาเป็นสิ่งที่เป็นปณิธานของลูกของหลานก็คือเสริมสร้างศรัทธาเพื่อจะให้คนทั้งหลายชาวพุทธทั้งหลายเครือข่ายคลื่นสีขาวเปิดมีศรัทธาประสาทะในการที่จะสร้างบุญสร้างกุศลการฮือตานคือเบื้องต้นของการปฏิบัติธรรมการสร้างบุญศรัทธาพี่น้องการฮืออย่างเป็นตานพ่องฮือทรัพย์สินเป็นตานฮือกำลังเป็นตานฮือกำกึดเป็นตานฮือวิทยาทานเป็นตานก็ถือว่าเป็นตานอันประเสริฐทั้งนั้นนะศรัทธาทั้งหลายคนที่เปิ่นมีทรัพย์สินเนาะทรัพย์สินเงินทองอย่างต่างๆบางครั้งบางทีเปิ่นบ่มีแหงบ่มีโอกาสจะมาช่วยเหลือเติมในการก่อร่างสร้างแปลงแต่ว่ามีความหันตุยที่ครูบาอาจารย์เปิ่นยะกันเปิ่นสร้างกันเนาะเปิ่นร่วมกันกึดร่วมกันสร้างร่วมกันทำการจะทำสิ่งยิ่งใหญ่บ่สามารถไผก็ตามบ่สามารถจะทำคนเดียวได้อีปออีแม่ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ต้องอาศัยเปื่อนร่วมความคิดเนาะเปื่อนร่วมความคิดก็มีหลายกลุ่มหลายคณะด้วยกันอาจจะเป็นพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าสหธรรมิกด้วยกันหรือว่าอาจจะเป็นศรัทธาญาติโยมหรือว่าอาจจะเป็นปอเลี้ยงเอียงคำแต่ว่าทุกคนทุกส่วนนะมีส่วนเหมือนกันทางนั้นเปิดห้องว่าคนสมัยนี้สดคืนนี้เอามาแล้วชาญกิจวรรณพฤกษ์นางสาวพีรยาคำปิงยอดพ่อบุญตาลคำเมืองนมร้อน1 หม้อเอามาแล้วนมร้อน1 หม้อโอ้อีปอมาแหมแล้วแต่เจ้าก็เอาข้าวต้มมาไปใจกะนะคนที่เปิ่นเอาบุญก็เอาติ๊กๆเนอะลูกเบาเปิ่นอยู่นี่ลูกตุเปิ่นอยู่นี่เปิ่นมาเอาบุญโดยลูกตุติ๊กๆนะแต่เจ้าก็เอาข้าวต้มมาวันก่อนก็เอามานะอีปอนนี่นามสกุลวรรณพฤกษ์คุณชาญกิจนางสาวพีรยาคำปิงยอดคุณชาญกิจวรรณพฤกษ์โอเคเข้าใจสาธุอาจารย์บ้านกูทองบ้านสันกูทองนี่กะที่อาจารย์อยู่บ้านกูทองเนาะโอ้จื่อบ้านก็งามเนอะคนมีเงินมีคำไปอยู่ถึงหันมดกูยังเป็นทองศรัทธาทั้งหลายนายชาญคุณชาญกิจวรรณพฤกษ์นะนางสาวพีรยาคำปิงยอดแล้วก็ปอบุญตาลคำมุงเมืองอีปอนี่แต่เจ้าก็มานะวันนี้บักคืนนี้จะเอานมห้อนมาแหม1 หม้อโอ้เข้าทาดีอีปออากาศเย็นๆอย่างอีใดนมห้อนสักหม้อ1นะพระสงฆ์องค์สังฆเจ้า21 รูปก็พอดีละอีปอขยมแหม1 คนขยมสังงมสัก2-3 คนกันวันนี้เนาะขยมสัก2-3 คนขอบคุณเนออนุโมทนาบุญกับโยมป่อบุญตาลคำมุงเมืองคุณชาญกิจวรรณพฤกษ์นางสาวพีรยาคำปิงยอดติสนับสนุนเนาะการปฏิบัติธรรมครั้งนี้นะพี่น้องศรัทธาทั้งหลายอีปออีแม่ที่ฟังอยู่ที่บ้านเนอะที่บนดอยม่อนพระศรีสองเมืองนี่แบบมีห้องครัวเนอะอยู่กลางป่านะเป็นใจกลางของป่าเป็นเขตอุทยานแห่งชาติขุนแจบ่มีศาลาบ่มีห้องครัวแต่ประการใดโอ้สาธุไปสาหลวงปู่ครับไว้สาปารมีธรรมโอ้ปนานวินมีงานอย่าง
โอ้เปิ้นอ่านวินนะหลวงพ่อเปิ้นจะเสียบ่ได้หลวงพ่อผมฝากเก็บฝากอันไปห้องไหนปอกเขียนให้ผมอยู่มหาสมชาติฝากหอมบุญไปปอนานวินนี่ก็หู้จักกันแล้วก็แม่เปิ่นมีงานเนาะมีงานข่าวดำที่บ้านเปิ่นหลวงปู่จะไปเตะปุ่นคืนนี้ฝากซองหลวงปู่ไปแล้วก็ศรัทธาญาติโยมเล่าไว้ตะกี้เนาะอันที่นี่บ่มีห้องครัวนะบ่มีห้องครัวแต่ว่าพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอยู่ได้จะใดก็อยู่ได้ด้วยกำลังศรัทธาของศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่เปิ่นฟังรายการตั้งวิทยุฟังรายการตั้งวิทยุได้ทราบข่าวว่าโอ้พระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาปฏิบัติธรรมติม่อนพระศรีสองเมืองเพื่อสืบต่อเจตนาของครูบาอาจารย์สืบสานปณิธานของครูบาอาจารย์ที่เปิ่นก่อร่างสร้างแปลงที่นี่ไว้เป็นที่สักการะบูชาของศรัทธาสาธุชนที่เดินทางเตียวไปเตียวมาวันนี้ศรัทธาทั้งหลายมีเทวดาท่านหนึ่งยังเป็นมนุษย์อยู่เนอะทำบุญกับผู้พิการทั้งหลายปั่นรถจักรยานมาจากกรุงเทพเป็นหมู่เป็นคณะเป็น30 กว่ากันมาที่จังหวัดเชียงรายภารกิจของเปิ่นเสร็จสิ้นที่จังหวัดเชียงรายที่แม่สายของเขาเรียบร้อยแล้วมอบเงินให้กับกลุ่มของผู้พิการเรียบร้อยแล้วแต่ตัวของเปิ่นมีความประสงค์จะปั่นจักรยานจากเชียงรายมาเชียงใหม่จะไปขึ้นรถไฟที่เชียงใหม่ปรากฏว่ามักกายที่ดอยม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่ได้ยินเสียงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าหันรถราเปิ่นจอดทึบถืออยู่ทั้งลุ่มแล้วก็เดินมาพบกับญาติธรรมเปิ่นใส่ชุดขาวขึ้นมาที่ดอยที่นี่ก็ถามเปิ่นว่าเปิ่นมาเนี่ยหยังญาติโยมคุณแม่เทียมจันทร์ก็บอกว่าอู้ที่นี่เปิ่นปฏิบัติธรรมอยู่เปิ่นสร้างพระธาตุเจดีย์สี่สองเมืองทางบนนี่นะเปิ่นก็แวะขึ้นมาพอแวะขึ้นมาแล้วแทนที่ประเดี๋ยวนี้จะถึงเชียงใหม่พุ่นละบอกไปสักกรรมเนาะโยมเนาะบอกไปเชียงใหม่สักกรรมแวะที่นี่เหียเนาะแล้วเปิ่นก็อยู่ง่ายนะเปิ่นก็กางเต้นอยู่กับเก้าไม้นั่นนะเอาไม้เป็นเต้นเป้นอนเนาะก็จะนอนปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ตัวสักคืนว่าก็อนุโมทนาบุญเนอะโยมคนใจบุญจากปทุมธานีเนาะจังหวัดปทุมธานีศรัทธาทั้งหลายเปิ้นปั่นจักรยานมาหลายวันแล้ววันนี้เสร็จภารกิจเปิ้นจะกลับแต่ว่ามาพักที่นี่ก่อนก็มาเอาบุญด้วยกันเนี่ยคนเปิ้นสนใจจะเอาบุญศรัทธาทั้งหลายจะมาฟังพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเปิ้นสวดบนวันนี้เปิ้นสนทนาธรรมกันเปิ้นจัดรายการกันที่นี่ตลอดตาเจ้าก็ออกอากาศตั้งแต่ตี 3จนถึงวันเดียวนี้จนไปถึงเวลา22 นาฬิกานะ3-4 ทุ่มบุญนะศรัทธาทั้งหลายอันนี้ก็คือเรื่องราวที่ได้ทำกันได้เนี่ยกันที่งานปฏิบัติธรรมม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่อันเป็นก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาหันเป็นประจักษ์พยานแล้วเนาะการบุญอยู่ที่ไหนคนสร้างบุญที่ไหนถ้าตั้งอกตั้งใจกันทำแท้ๆศรัทธาทั้งหลายความสามัคคีย่อมจะเกิดขึ้นที่หันในครั้งนี้สิ่งที่ทำให้ศรัทธาญาติโยมได้หู้ได้หันก็คือการเตรียมงานเนี่ยครูบาอาจารย์เปิ้นบ่ได้แต่งตั้งกันเนอะบ่ได้แต่งตั้งว่าท่านพระครูนี่เนี่ยหน้าที่นี่เนอะท่านนี่เนี่ยหน้าที่เนอะนี่เนอะนะอาตมานี่มาจากลำปางก็บ่ได้มีหน้าที่อะไรอย่างจากที่ลำปางมาเป็นจิตอาสาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนที่ต้องการจะมาช่วยเหลืองานของครูบาอาจารย์เปิ่นใจเนี่ยอย่างกันเนี่ยกวาดพื้นเก็บกวาดก็ช่วยกันเนาะช่วยกันแล้วก็พอดีว่ามาถึงงานที่นี่จำเป็นจะต้องมีคนที่คอยดูแลในเรื่องของการประชาสัมพันธ์อนุโมทนาบุญซึ่งก็มีตุลุงยองท่านหนึ่งแล้วก็ท่านพระครูเปิ่นก็บอกว่าโอ้ท่านมหามาช่วยท่านนี้จิมเนาะช่วยกันประชาสัมพันธ์จัดรายการขั้นรายการกันไปเปลี่ยนกันอุจาสนทนาธรรมกับศรัทธาญาติโยมเป็นระยะไปซึ่งก็มีศรัทธาญาติโยมอีปออีแมที่ฟังรายการอยู่นะเท่าที่โทรมาอย่างติดเวลาตุลุงยองเปิ่นจัดรายการเนี่ยก
ก็เปิ้นก็แบ่งเวลาให้ศรัทธาญาติโยมโทรมาอีพ่ออีแม่ก็โทรมากันนะโทรมาจากตั้งเชียงใหม่จากเวียงป่าเป้าจากตั้งลับปูนโถกหัวจ้างลับปูนจากตั้งลำปางก็ยังมีโทรมาอาตมาจัดรายการตอนบ่ายๆที่ผ่านมาก็มีโยมแม่จากบ้านน้ำโจแม่ทะลำปางโทรมาบอกว่าฟังจาก104ว่ะ104ก็คือวิทยุจากวัดฝ่ายหินเนอะศรัทธาทั้งหลายอีปอวินที่เวียงป่าเป้าก็เช่นเดียวกันก็โทรมาแจ้งว่าโอ้อีปอฟังจาก104เหมือนกันท่านจากวัดฝ่ายหินเนาะวันนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่เนอะเปิ่นมาหอมบุญนะมาหอมบุญครับครูบาอาจารย์ที่จัดรายการวิทยุอยู่เป็นการน้ำกาไฟอย่างต่างๆคือครูบาอาจารย์อาตมาก็ขออนุญาตเนอะพอดีเวลาช่วงนี้ก็มีเวลาที่จะอนุโมทนาบุญคือครับอีแม่อีปอตั้งหลายตีให้หอมมาโอ้เป็นการน้ำกาไฟคือท่านเนอะอีนะการจัดรายการเป็นการเดินทางครับไปวัดไปวาของท่านเนี่ยก็มีแม่ยายวิทันปัญโยภาสถวายอาตมาภาพมาเนาะจากบ้านป่าตันเชียงใหม่ตลอดถึงยมแม่เทียมจันทร์ค้นเที่ยงนี่เป็นก็ถวายปัจจัยมาเฮือสนับสนุนการจัดรายการของอาตมาเป็นกับไฟฟ้าการน้ำกับไฟอย่างต่างๆคนพิการนั่งรถเข็นนะปอกแก้วท้ายงามบ้านห้วยฝ่ายพัฒนา6หมู่6บ้านเลขที่6หมู่12ตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายการน้ำกับไฟท่านมหาสมชาติว่าเพิ่นก็เขียนระบุมาเนาะบ้านหัวฝ่ายพัฒนาเนอะปอกแก้วไทยงามเปิ้นเป็นคนพิการนั่งรถเข็นแหมซ้ำนะศรัทธาทั้งหลายก็มีจิตใจอันเป็นบุญเป็นกุศลเนาะเนี่ยการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเวลาศรัทธาญาติโยมเปิ้นได้ฟังแล้วครูบาอาจารย์จัดก็ดีอาตมาภาพจัดได้การตั้งสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาวเปิ้นก็เข้าใจว่าบางครั้งบางทีเนี่ยครูบาอาจารย์ที่จัดรายการอยู่มีการแจกจ่ายการน้ำการไฟการอินเทอร์เน็ตนะการติดต่อประสานงานสปันบางครั้งบางทีก็มอบให้กับฝ่ายเทคนิคที่เปิ้นจัดดูแลสถานีฮือเนาะก็จำเป็นดูแลเปิ้นตัวบางครั้งละอ่อนเขาก็บ่มีอาชีพอะไรอย่างอีนะอันนี้ก็คือคนเฒ่าคนแก่เปิ้นเข้าใจศรัทธาทั้งหลายก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งเนอะแต่เจ้านี่พอดีอาตมาได้รับมาแล้วก็บ่ได้ประชาสัมพันธ์รับทราบแต่ว่าก็เก็บไว้จะได้ก็วันผูกเนาะถ้ามีโอกาสมีเวลามีจังหวะอย่างอีก็จะมาประกาศประชาสัมพันธ์ครับอีปออีแม่อนุโมทนาบุญรับทราบผ่านทางสถานีวิทยุทางนี้โดยแต่เจ้านี้ก็มีโยมแม่สมศรีสิทธิกิจนะบ้านเลขที่69บ้านนันทารามบ้านนันทารามหมู่2ตำบลสันทรายอำเภอฝางเชียงใหม่เนาะถวายท่านพระครูวรธรรมนาถสมศักดิ์อัครธรรมโมนะวัดหนองเหียงเพิ่นก็ฝากไว้ที่ท่านพระครูอภิวัตรพระครูก็บอกว่าท่านเป็นพระละคือเฮากำละอย่างบ่ฮู้ซองที่เฮานี่สปะสเปดเดี๋ยวจะยุ่งเนี่ยเปิ้นมาเดี๋ยวจะบ่ได้ฮื้อเปิ้นก็เป็นภาระอาตมาก็รับผิดชอบของครูบาอาจารย์มาเดี๋ยวถ้าพระครูวรธรรมนาถมาก็จะได้ถวายท่านพระครูไปแล้วก็ฝากมาเป็นของท่านสามเณรรักโยมแม่สมศรีคนเดิมนะของท่านสามเณรรักอีก1ซองถวายไปที่ท่านพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยสถาบันธรรมาภิวัตรที่ซบเตินลำปางอันนี้อาตมาจะรับผิดชอบดูแลให้อีแม่เนอะจะเอาไปโดยลำปางโดยจะไปถวายพระอาจารย์โยมแม่สมศรีสิทธิกิจถวายพระครูกัมปนาถทิติวิสุทโธเนาะบ้านวัดถ่อเมืองสังอีกพิษจะได้ขอสุมาเนอะศรัทธาแม่สมศรีเช่นเดิมถวายพระครูสังวรเนาะวัดแม่กะสันปะตองท่านพระครูสังวรศรีราพิทักษ์เนาะท่านพระครูสังวรศรีราพิทักษ์อันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องฝากติดตุลุงยองพังละตุลุงยองสนิทกับเปิ้นเนาะก็ช่วยกันศรัทธาบางครั้งบางทีเปิ้นมาจะถวายครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้นะเปิ้นก็มาช่วยอย่างเงี้ยศรัทธาเปิ้นก็ฟังรายการจากพระอาจารย์หลายรูปหลายองค์เปิ้นก็เอามาถวายครูบาอาจารย์ของเปิ้น
บางครั้งบางทีแบบมาบ่ปะกันอย่างของเฮาเนี่ยบางทีเปิ้นก็เอามาฝากที่ตู้ลุงดอยไว้โอ้ท่านสมชาติบ่อยู่แล้วนะไอ้แม่ฝากไว้ให้จิมเจ้าฝากไว้จิมเนอะก็ฝากที่ลุงดอยไว้บางทีเปิ้นก็เอาฝากที่พระครูอภิวัตรไว้แต่เจ้าก็หันฝากที่ท่านอาจารย์ท่านครูบา40,000เนาะไว้ก็หลายซองอยู่นะเปิ้นก็เอามาฮือแล้วเนอะศรัทธาทั้งหลายฝากติดตุลุงยองก็ถึงกันหมดเนอะในเครือข่ายครูบาอาจารย์จะถึงกันหมดสบายใจได้ฝากไผ่มาก็ได้เหมือนกันเนอะไผ่ฮับไปก็เหมือนกันเปิ้นก็อนุโมทนาบุญบอกคือศรัทธาญาติโยมรับทราบอยู่แล้วติอาตมาก็เช่นเดียวกันก็ฮับพิชอบครูบาอาจารย์ตั้งแต่เปิ้นฝากจากลำปางมาฝากมาถวายท่านพระครูอภิวัตรฝากมาถวายตู้ลุงยองฝากมาถวายท่านพระครูปฏิพันธ์ธรรมทินก็เป็นภาระหน้าที่เป็นสะพานบุญคือศรัทธาญาติโยมไปในตัวตยตอนนี้เนาะก็เป็นช่วงเวลาของตอนค่ำตอนแรงเนอะตีมอนพระ42เมืองอากาศก็สบายดีเนอะศรัทธาญาติโยมบ่ป้อนหนาวสักต่อใดฮะวันนี้นะถ้าจะคลายไปห้องแล้วเนอะ แต่ก็ยังมีสบายเย็นอยู่นะบ่ป้อนนักเหมือนตะวาบ่ป้อนนักเหมือนตะวาตอนนี้ก็พระอาทิตย์ก็ใกล้อัสดงใกล้จะตกและพอไปตั้งเชียงใหม่ท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพสีเชียงใหม่พุ่นเนอะมองไปทางพุ่นถ้าคนเชียงใหม่พอไปทางเชียงใหม่ก็ขึ้นถึงวัดเนาะคนลำปางพอบาหันเนอะ พอคำดอยนี่บาหันลำปางมีเชียงใหม่กับเชียงไฮ้ติดต่อกันนี่แต่จริงๆแล้วมันก็ติดต่อเนาะฝั่งตั้งเพศนี่ถ้าไปข้ามตั้งเทพเสด็จไปก็จะเป็นเขตของลำปางตั้งแม่แจ่มอย่างเนี้ยเป็นพื้นที่ติดต่อกันอยู่เหมือนกันนะศรัทธาทั้งหลายติดต่อตั้งวังเหนือเหมือนกันเนาะวังเหนือก็ของจังหวัดลำปางนะแม่ขจานวังเหนือกับติดต่อมาถึงเพศแล้วเป็นของอำเภอเมืองปานส่วนหนึ่งผ่านมาที่ป่าบ้านแม่แจ่มบ้านแม่แจ่มก็เป็นเขตของเมืองปานเนอะศรัทธาทั้งหลายเมืองปานก็ของลำปางนะนี่ก็ของเชียงใหม่ลำปางนี่เนาะถ้าจะอูไปนี่นะเชียงใหม่ลำปางแล้วก็เชียงไฮ้แต่ถ้าอูถึงถนนที่ตัดผ่านเนี่ยก็ตัดผ่านไปเชียงใหม่กับเชียงไฮ้ก็เลยบอกว่าเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อพื้นที่เขตแดนของจังหวัดเชียงใหม่เชียงไฮ้เนาะก็ได้มาสร้างสิ่งที่เป็นศาสนวัตถุที่เป็นติสักการะบูชาให้คนทั้งหลายได้มาสักการะบูชาต่อไปในอนาคตอย่างพระธาตุดอยสุเทพเนาะก็บ่ได้สร้างโดยคนรุ่นเฮานะแต่คนรุ่นเฮาเนี่ยได้ไปใช้ประโยชน์ได้ไปกราบไหว้สาพระบรมสารีริกธาตุที่พระธาตุดอยสุเทพอันนี้ก็เช่นเดียวกันรุ่นของเฮาทั้งหลายได้เจอกันสร้างกันแปลงเป็นความภาคภูมิใจได้หายหอมสตังจะเป็น10เป็น20ก็แล้วแต่ศรัทธาทั้งหลายถือว่าเฮามีส่วนร่วมเนอะเฮามีส่วนร่วมกับงานยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกันที่เปิ้นรวมกันกึดรวมกันทำมานี่เปิ้นก็ตึงกำกึดโดยกำลังทรัพย์กำลังใจกำลังแรงกายโดยเอามาทุ่มเทเอามาลงกันที่นี่หมดอาศัยความสามัคคีในการทำงานครั้งนี้สังฆสามัคคีเนาะพระสงฆ์ถึง2ฝ่าย2ฝั่งนะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระสังฆาธิการเจ้าคณะปกครองจากอำเภอเวียงป่าเป้าจากอำเภอดอยสะเก็ดตลอดถึงตั้งเชียงใหม่ครูบาอาจารย์จากวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเชียงใหม่ก็ยังมาร่วมบุญด้วยนะศรัทธาทั้งหลายท่านพระครูอาจารย์ก็มาอยู่เข้ากรรมด้วยกันนี่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันนี่ทั้งที่ภารกิจที่วัดติวาของเปิ้นไปสะหน่อยในบัดใดศรัทธาทั้งหลายแต่ก็ปลีกเวลาเพราะว่าหันถึงคุณูปการที่จะเกิดขึ้นจากการมาปฏิบัติธรรมที่นี่เป็นการต่อเจตนาสืบสานเจตนาของครูบาอาจารย์และที่สำคัญครูบาอาจารย์ที่กล่าวถึงก็เป็นครูบาอาจารย์ของท่านพระครูเปิ้นต้อยเปิ้นก็เลยตั้งใจมาสละหน้าที่การงานทั้งปุ่นภารกิจทั้งปุ่นวางไว้หมดเฮือลูกศิษย์ลูกหาของเปิ้นที่ปุ่นรับผิดชอบแทนทุกอย่างทุกประการมาปฏิบัติธรรมที่นี่อันนี้คือน้ำจิตน้ำใจของครูบาอาจารย์ของพระมหาเถระศรัทธาทั้งหลายหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินหลวงปู่ดอยของศรัทธาพี่น้องทุลุงดอยหลวงปู่ดอยของเฮานี่อายุ70ป่ายจะ80แล้วนะเดินขึ้นลงก็เป็นที่น่าเอ็นดูแล้วก็วันนี้วันค่ำตั้งแต่เจ้ามาประมาณ9 โมง 10 โมงขึ้นมาถึงนี่บาหารเปิ้นได้พักเลยเนอะ
ศรัทธาทั้งหลายอาตมาว่าหันหลวงปู่ได้พักเลยนะเดินแวดนี่นะเดินแวดนี่พอนั้นพอนี่ไปพอศาลาแปลงห้องน้ำไปพอจุดนั้นจุดนี้อันใดที่บ่เรียบร้อยก็ไปพอเนี่ยคนเดียวโอ้แต่เจ้าเปลี่ยงขึ้นคันใดเปลี่ยงขึ้นคันใดติดแท่งน้ำไปเนี่ยอย่างบอกเขาบอกลงมาจะเนี่ยฮือกับบ่ฟังเนี่ยคนเดียวป๊อกป๊อกป๊อกอู้เสียวปะละอยู่ตั้งหลุมถ้าตกลงมาเขาก็ฮับบัดตันเหมือนกันนะแต่เปิ่นก่อนเนี่ยคนเดียวจนได้ศรัทธาพี่น้องทั้งหลายอันนี้คือพระเถระพระมหาเถระอาตินาเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่งในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาก่อนนับถือตุลุงตุปูเนี่ยเป็นติจังติเปิงเป็นตึงติปรึกษาเป็นตึงเปื่อนรวมงานเป็นตึงครูบาอาจารย์ของลูกของหลานไปในตัวด้วยศรัทธาญาติโยมก็เริ่มใส่ศรัทธาหลวงปู่เนาะมีกุฏิกูแห่งตั้งลำปางเนอะอาตมาซาวเสียงพอแล้วว่ารายการของครูบาอาจารย์ที่อันเปิ่นจัดรายการผ่านทางคลื่นสีขาวนี่ชอบฟังไผ่นักที่สุดวะเปิ่นว่าตุลุงร้อยนะวะ เปิ่นว่าจะได้วะชอบฟังตุลุงอ่ะม่วนดีเปิ่นอู้จ้าเปิ่นอู้ใจเย็นที่ไข่หัวเขอะไปด้วยวะเปิ่นอู้ตรงไปตรงมาเขาก็ฟังเปิ่นว่าหลวงปู่เนาะอายุ70ป่ายแล้วนะจัดรายการยังเป็นขวัญใจศรัทธาประชาชนอยู่นี่ก็ไปเจอเรื่องธรรมดาเนอะศรัทธาทั้งหลายปารมีธรรมเนี่ยมันส่งผ่านมาตั้งเสียงนี้ได้ตัวนะขนาดศรัทธาเปิ่นบ่ได้หันหน้าหันตาตุลุงหลวงปู่สักเท่าใดนะเปิ่นบ่ได้หันหน้าโดยซ้ำไปเปิ่นฟังเสียงแต่ในวิทยุเปิ่นก็บอกว่าเสียงตุลุงฟังแล้วม่วนฟังแล้วสบายใจสารธรรมที่เปิ่นนำมามาจาก็ฟังได้ง่ายฟังได้เข้าใจดีนะท่านนี่แหละอันนี้คือญาติโยมตั้งลำปางนะญาติโยมตั้งเมืองฝางบ่ต้องถึงญาติโยมเมืองฝางญาติโยมเวียงเป่าเป็นลูกเป็นหลานของหลวงปู่ถึงนั้นอันเนี้ยก็เปิ่นก็มาเป็นลักคือพระลูกพระหลานในการจัดงานครั้งนี้มาเชื่อมประสานมาเป็นคนคอยต่อจิ๊กซอสถานคำว่าจิ๊กซอหมายความว่าความสำเร็จของคนเฮาเนี่ยบางครั้งมันเป็นภาพที่อยู่คนตีคนแห่งเนาะอย่างภาพพระธาตุเนี่ยตอนนี้กำลังสร้างพระธาตุตอนนั้นบ่ได้สร้างกำเตือตอนนี้สร้างแล้วบก่อนตอนบ่มีกำเตืออยู่ในแผนได้ผังว่าจะเป็นอย่างนี้นะจะวางไว้ตรงนั้นนะจะวางไว้ตรงนี้นะนะตอนที่อาตมาร่วมงานครั้งแรกอีปอยอีแม่เล่าให้ฟังเนาะศาลาหลังเก่าที่ประดิษฐานพระเจ้าสี่สองเมืองอยู่นั่นอยู่บริเวณที่เปิ่นสร้างพระธาตุตอนนี้ก็คือบริเวณตันนาติดถนนเป็นศาลาหลังใบใหญ่นั่งสัก10 คนก็กีดแล้วเนาะเป็นศาลาหลังใบใหญ่เป็นศาลาไม้กับผู้ผสมควันนะปันลมเป็นน้ำย่อยอย่างนี้ผู้หมดแล้วผู้หมดแล้วก็มาช่วยกันลื้อกันเตลื้อวันเดียวเลยลื้อลงมาเอากระเบื้องเอาอย่างลงมาลื้อหลังคาลงมาแล้วก็ยกเอาพระเจ้าเนาะยกเอาพระเจ้าช่วยกันหามเอาพระเจ้าออกมาศรัทธาทั้งหลายเอามาขึ้นประดิษฐานที่ศาลาหลังใหม่ที่นี่พอขึ้นประดิษฐานเรียบร้อยเปิ่นก็มาปั้นบุษบกปั้นฐานของพระพุทธรูปไว้ที่ศาลาหลังใหม่นี่ก็ประดับประดาตกแต่งตอนนั้นที่อาตมาเปิ่นก็ศาลาหลังใหม่นี่ก็ยังสร้างบ่เสร็จเด้อนะแต่ว่าก็เคลื่อนย้ายพระพุทธรูปพระเจ้าสี่สองเมืองมาไว้แล้วเปิ่นก็จ้ากันว่าหลังจากย้ายแล้วก็จะปรับพื้นที่จัดการเรื่องพื้นที่เรียบร้อยแล้วก็จะวางศิลาฤกษ์กันวันนั้นวันนี้แล้วก็จะสร้างพระธาตุเดือนนั้นเดือนนี้เนาะก็ประชุมกันเป็นระยะเป็นจิ๊กซอว์ที่บ่มีภาพเกิดขึ้นโดยซ้ำไปศรัทธาทั้งหลายแต่เป็นภาพที่เกิดขึ้นในใจเนาะเป็นภาพที่เกิดขึ้นในใจของครูบาอาจารย์วางไว้ว่าเป็นจะนี้เนาะสุดท้ายมาณวันนี้วันที่10 เดือนธันวาคมพระธาตุสลีสี่สองเมืองถึงจำลองมาจากพระธาตุดอยสุเทพ1 องค์จำลองมาจากพระธาตุดอยตุง2 องค์สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยในการขึ้นรูปในการก่อพระธาตุนะศรัทธาขึ้นรูปเรียบร้อยหมดแล้วตอนนี้ยังสิ่งที่จะทำก็คือทำสียกชัดแล้วก็จะบรรจุหัวใจพระธาตุในวันที่12 ธันวาที่จะถึงนี้เวลา9 นาฬิกา
ศรัทธาลองมาจิตนาการกึดก่อยกึดโดยที่อาตมาจิ๊กซอเหล่านี้ครูบาอาจารย์ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมสาธุชนปะเลี่ยงเอียงคำช่วยกันต่อจิ๊กซอหมู่นี้ช่วยกันต่อภาพหมู่นี้คือมันเกิดขึ้นคือมันเป็นภาพติหันแล้วอ๋อเป็นอย่างอี้นี่กะตอนนี้ศรัทธาทั้งหลายที่เดินทางมาถ้าบ่หันตั้งแต่แรกก็จะเดินทางมาก็หันสำเร็จงดงามไปเลยว่าอันนี้เปิ่นออกแบบว่าอย่างอี้เลยงามเนาะอีนะความจริงครูบาอาจารย์เปิ่นวางแผนกันไว้แล้วเขียนแบบในกระดาษเขียนแบบร่างแบบไว้ในกระดาษเรียบร้อยเป็นจิ๊กซอว์ที่เอามาต่อกันเป็นรูปสมบูรณ์แบบด้วยพลังจิตพลังใจพลังศรัทธานำจิตนำใจของผู้ที่เสียสละตึงไปในและไปนอกเนาะไปไหนก็หมายมีครูบาอาจารย์พระมหาเถระตั้งแต่หลวงปู่เจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป่าเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลในพื้นที่ที่ใกล้เคียงบ่ว่าเทพเสด็จก็ดีตั้งเวียงป่าเป่าของเฮาแถวนี้ก็ดีทุกคนทุกผู้ทุกท่านมีส่วนร่วมในการเนาะศรัทธาขึ้นไปกราบทางบนก็ได้ ขึ้นไปกราบทางบนก็ได้ว่าได้ห้ามขึ้นเนอะว่าได้ห้ามขึ้นสาธุอนุโมทนาเนอะเอาใส่เอาไปใส่เลยศรัทธาเปิ่นก็มาเนาะมาค่ำแล้วยังมาอยู่ลูกตังใดมาเวียงปรับส่งของมาแวะเนาะดอกศรัทธาเนี่ยมันเป็นประโยชน์จะนี่นะเปิ่นไก่ไปไก่มาเปิ่นได้พักผ่อนนะมาจอดรถนี่ก็ขึ้นมาได้ทำบุญเนาะไปส่งของมาได้แวะอันนี้คือประโยชน์ที่เราต้องการศรัทธาอีปออีแม่ทั้งหลายระยะทางที่จะไปเชียงใหม่ก็แหมหลายกิโลไก่อยู่นะลูกเชียงใหม่มาถึงนี่ก็จัดไก่นะใช้เวลาเป็นชั่วโมงเนอะลูกนี่ไปเชียงรายก็เช่นเดียวกันเป็นชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเปิ่นพักรถที่นี่ก็จะเป็นจุดศูนย์กลางพอดีเนี่ยขึ้นดอยมาอิดรถก็รู้สึกว่าจะห้อนแล้วเปิ่นก็จอดพักสักกัมรถจอดไว้หันคนก็ขึ้นมาสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุพระวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่บรรจุไว้ในพระธาตุที่นี่มาไหว้สารูปปิมปาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันเป็นตัวแทนของแก้วเจ้าสามประการที่ประดิษฐานที่ศาลาพระศรีสองเมืองที่นี่ศรัทธาก็จะได้ความอิ่มอกอิ่มใจเรียบร้อยแล้วก็ใจหมากปากดีรถเย็นแล้วก็เพิ่นก็เดินทางต่อไปแฮมก็ปลอดภัยตึงคนตึงรถนะเนาะขอบคุณเนอะจะไปตั้งใดแฮมจะกลับเชียงใหม่วันนี้มาส่งของเชียงรายเนาะดีเนอะวันหน้าก็ฝากดูแลเนาะไก่ไปไก่มาพอวันหน้าเปิ่นจะปลูกต้นเฟื่องฟ้าเต็มนี้เนอะถึง2ฝั่งพุทธอาหารจะงามดีบ่เดียวเปิ่นหอมกันนั่นปลูกต้นเฟื่องฟ้ากันอยู่วันหน้ามาพอเจยฮดน้ำจิ้มเจ้าสาธุเนอะเดินทางปลอดภัยเอาลูกสาวมาตัววันนี้วันนี้เรียนออนไลน์ก็อีล่ะอีล่ะเรียนออนไลน์ก็สาธุเนาะตอนนี้โรงเรียนยังระบาดนักอยู่เนาะเรียนออนไลน์ปลอดภัยกว่าสถานนี้มาเป็นครอบครัวมาถึงภรรยามาถึงสามีมาถึงลูกน้อยเพิ่นดูได้มาไหวมาสาเอาวัตถุมงคลเอาเหรียญเอาพระมารวมบรรจุเป็นหัวใจพระธาตุที่พระธาตุสีสองเมืองที่นี้อันนี้คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์เพิ่นมีจิตเจตนาเป็นมีความต้องการคือศรัทธาสาธุชนทั้งหลายผ่านไปผ่านมาได้มาแวะมาแหวะมาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้ๆเนาะพระธาตุสีสองเมืองก็จำลองมาจากพระธาตุดอยสุเทพแล้วก็เอาวัตถุมงคลจากพระธาตุดอยสุเทพมาประดิษฐานไว้ที่นี่ด้วยนะศรัทธาบ่ใจจำลองกับรูปแบบเนอะได้วัตถุมงคลจากตังแม้กระทั่งอันบดินกีนะจากดอยสุเทพก็ได้มานะแล้วก็สารีริกธาตุโดยพระบรมสารีริกธาตุโดยก็ได้มาแล้วก็ได้จากพระธาตุโดยตุงแหมแล้วก็ตีทราบมาเนาะมีครูบาอาจารย์เปิ้นได้นำเปิ้นห้องว่าผงติบจากแดนพุทธภูมิบอกว่าจะเป็นที่อยู่ของต้นสีมหาโพธิ์อนันทโพก็ดีสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีบ้านของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีก็ดีบ้านของนางสุชาดาก็ดี
แม้กระทั่งของพระศิวลีของพระมหาโมคคัลลานะพระองคุริมานดุศรัทธาทั้งหลายพระวิหารเชตวันพระวิหารเวรุวันเขาคิดชกูฏกุฏิของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าติทำคิดชกูฏก็เอามาโอติสารยาก็เอามาศรัทธาทั้งหลายอันนี้แสดงว่าเฮามาไหว้สาสักการะปูจาพระบรมสารีริกธาตุได้ตีดอยม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วตีนี่ได้เลยเนอะศรัทธาทั้งหลายอันนี้คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปิ่นรวมด้วยช่วยกันไผ่มีความสามารถด้านใดเปิ่นก็ทำกันด้านนั้นเนาะอย่างที่ครูบาอาจารย์ในทีมงานของอาตมาท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนี่เปิ่นก็เป็นคนที่มีความเข้าใจในพิธีการอย่างต่างๆแล้วก็เปิ่นเป็นคนที่มีความสามารถนำศรัทธาสาธุชนมาร่วมบุญกันได้ทำหน้าที่ในการเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เป็นกระบอกเสียงให้กับทีมงานตลอดถึงเครือข่ายของพระนักจัดรายการตั้งสถานีวิทยุคลื่นสีขาวเนี่ยก็เอากันเป็นกันน้ำหนึ่งใจเดียวบ่ได้บังคับกันเนอะศรัทธาบ่ได้บอกว่าโอ้ท่านมหาสมชาติเรื่องอันของดอยนางแก้วของม่อนพระศรีสองเมืองเขาจิมบอกศรัทธาญาติโยมเปิ่นมาให้มาหอมจิมอย่างอีนี่บอกเคยมีเนอะศรัทธาอาตมาภาพก็ทำของตัวเก่าจัดรายการติลำปางก็แจ้งผ่านตั้งรายการไปทุกวันบอกว่าโอ้ศรัทธาอีปออีแม่เขาจะไปดอยนางแก้วไปร่วมบุญไปร่วมปฏิบัติธรรมเปิ้นจะบรรจุหัวใจพระธาตุวันที่12เนอะอีปออีแม่ไผจะฝากเหรียญมงคลไปจะเป็นเหรียญยังก็ได้ตีว่าเก็บไว้ที่หิ้งพระหรือว่าในถงย่ามอย่างต่างๆเป็นวัตถุที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยากจะไปร่วมบรรจุเป็นหัวใจพระธาตุก็ฝากเข้าไปก็ได้เนอะอีนะโอ้ศรัทธาทั้งหลายที่เปิ่นฟังรายการจากครูบาอาจารย์ด้วยก็มีที่ฟังที่อาตมาได้จัดรายการเปิ่นก็ฝากมาศรัทธากาของอาตมานี่เอามาเป็นไต่เหมือนกันเนอะ เอาไว้ที่ฐานพระพุทธรูปสีสองเมืองอยู่ตอนนี้นะเอาไปสวดมนต์ไว้หันกูคืนพุ่นนะวันสุดท้ายจะเอามาใส่รวมกันที่นี่แล้วก็จะเอาบรรจุเป็นหัวใจพระธาตุไปตอนนี้เนอะวัสดุอุปกรณ์เป็นองค์เป็นไหที่ศรัทธาญาติโยมเปิ่นเตรียมไว้นี่นะอาตมาไปแยงพอและตอนนี้ซุ่มเป็นตีเนอะเต็มไปหลายองค์แล้วนะศรัทธาอันนี้ 2-3 วันที่ผ่านมาไปถึงวันที่12ก็คงจะเต็มทุกองค์ทุกไหเพราะฉะนั้นน่าจะเอามาเพิ่มเติมแหมนี่ก็พอกันไปตั้งหน้าเนาะนี่ก็คือความเสียสละของครูบาอาจารย์และที่สำคัญเนอะในการที่ปฏิบัติครั้งนี้นะครูบาอาจารย์เปิ้นก็ไปหลายรอบหลายรูปเนาะเปิ้นก็บอกว่าบางรูปบางองค์ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะประทับใจที่เปิ้นประกาศไปว่าการมาปฏิบัติธรรมที่ม่อนพระศรีสองเมืองนี่1บ่มีดีกาเชิญเนอะว่าบัดนี้นิการนิมนต์ปกติเปิ้นจะนิมนต์ไปเข้ากรรมไปปฏิบัติธรรมนี่เปิ้นจะมีดีกานิมนต์ไปนับจำนวนว่าจะตอบรับมากี่รูปเปิ้นจะได้จัดเรื่องของอาหารบอกจัตตาเป็นเจ้าภาพอาหารเนอะพระสงฆ์จะมาเต้าอี้เปิ้นหับปากมาเต้าอี้เนอะพ่องก็มาแปลงเต้นแปลงตีนอนเปิ้นห้องว่าแปลงตูบปฏิบัติธรรมให้พระสงฆ์เนอะตัวห้าพิชอบตูบนี่นะต้องดูแลไปให้ขาดตกบกพร่องเนอะเป็นข้าวน้ำโภชนะอาหารตลอดถึงของใจของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าต้องซื้อมาไว้เนอะต้องมาคอยอุปถัมภ์เพิ่นเนอะจะต้องมีเจ้าภาพอันนี้บ่มี บ่มีและสุดท้ายแหมอย่างที่บ่มีก็คือ3อย่างที่บ่มีสุดท้ายเปิ้นบอกว่าบ่มีปัจจัยถวายเวลาเปิ้นเข้ากรรมเรียบร้อยแล้วปฏิบัติธรรมเรียบร้อยแล้วที่อื่นที่เปิ้นมีดีกานิมนต์ก็ดีส่วนใหญ่เปิ้นจะมีธรรมเนียมว่าถวายค่ารถให้ครูบาอาจารย์เปิ้นกลับบ้านที่นี่บ่ได้เตรียมไว้บ่ได้ถวายเนอะคนพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่เปิ้นเคยไปปริวาสหรือว่าไปเข้ากรรมที่อื่นได้ยินอย่างเปิ้นก็ถอยแล้วศรัทธาบ่ไปแล้วเย็นก็เย็นหนาวก็หนาวที่ดอยนางแก้วนี่มนเฮากับบัดนี้มนเฮาไปก็จะหาว่าเฮาจะนั้นจะนี้บ่ไปมาละบ่มาบ่สนใจจะมาถ้ามาเฮาจะไปอยู่จะใดจะไปนอนที่จะใด
เปิ้นบ่แปลงตูบบ่แปลงอย่างเฮือโอ้บ่ไปอีเนาะบ่มีคนอุปถัมภ์บ่มีคนดูแลบ่เป็นเจ้าภาพบ่ไปแล้วก็สุดท้ายมาโอ้การลดการล้างการน้ำมันลดเขาก็ต้องออกคนเดียวกลับมาก็บ่ถวายบ่เอาบ่ไปเนี่ยก็บ่ไปก็บ่มานั่นนะเนาะอันนี้คือบางรูปบางองค์ที่เปิ่นฟังแต่ว่าบางรูปบางองค์เปิ่นอยากจะมาบางทีเปิ่นติดภารกิจนี่ก็แหมเรื่องนะศรัทธาอันนี้ก็แหมเรื่องแต่ตีมานี่ก็ศรัทธาทั้งหลายบางคนบอกว่าที่ผมมานี่นะวันนี้จะได้ฟังต่ออยู่นะ ที่ผมมานี่เพราะได้ฟังกฎระเบียบของการปฏิบัติธรรมครั้งนี้กฎ3ข้อกฎเล็ก3ข้อ มีกฎข้อที่1บอกออกนิการนิมนต์บ่มีคนดูแลแล้วก็บ่มีปัจจัยถวายอันนี้ผมถึงมาว่าอันนี้ก็ตรงกันข้ามเนาะศรัทธาทั้งหลายอันนี้เป็นว่าคนใจถึงนะใจถึงพึ่งได้ใจใหญ่ใจโตนี่เป็นคนที่มีจิตอาสาแท้ถึงได้มากันรวมแล้วที่มีจิตอาสาที่มากันนี่เนอะ11รูป11องค์เนอะศรัทธาทั้งหลายอันนี้ขอบคุณครูบาอาจารย์เนอะมีกำหนดการงานวันกตัญญูต่อบูรพาจารย์ครบรอบ2 ปีวันละสังขารพระเดชพระคุณหลวงปู่พรหมพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโรศรัทธาทั้งหลายอาตมามีโอกาสได้กราบหลวงปู่หลายครั้งหลายคราวบอกก่อนไปปฏิบัติธรรมวัดลำเปิงท่านอาจารย์สุพรรณก็ป้าไปกราบหลวงปู่ที่จอมตองเนาะแล้วก็งานวันเกิดวันมุทิตาวันเกิดของหลวงปู่พระราชจินดานายกที่จังหวัดลำปางเจ้าคณะจังหวัดในสมัยนั้นก่อนนิมนต์หลวงปู่ไปกุปีตอนหลวงปู่ยังมีสังขารยังถาดสังขารหลวงปู่ยังดำรงอยู่นั่นนะก็หลวงปู่ก็ไปทุกปีเหมือนกันก็ได้กราบหลวงปู่ทุกปีนะที่ลำปางหันงานบูรพาจารย์เนอศรัทธางานวันกตัญญูต่อบูรพาจารย์วันที่12 ธันวา2564 10 โมง 10 นาฬิกานี่พิธีหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลจำนวน10 รูปณลานพิธีศูนย์จริยธรรมหนองหลวงอันนี้จัดที่ศูนย์จริยธรรมหนองหลวงเนาะแล้วก็11 นาฬิกาถวายพระทหารเพล13 นาฬิกาพระสงฆ์60 รูปสวดพระพุทธมนต์อุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่เวลา 19:00 น.แสดงพระธรรมเทศนา1 กันโดยพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค7ปฏิบัติธรรมถวายเป็นอาจาริยบูชาตั้งแต่ 19 นาฬิกาวันที่12เนาะศรัทธาวันที่13 ธันวาเวลา 06:30 น. 0 นาฬิกา6 โมงเนาะ30 นาทีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์120 รูปอุทิศถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่9 นาฬิกาประกอบพิธีปล่อยโคกระบือ11:00 น.ถวายภัตตาหารเพล 13:00 นาฬิกาพระสงฆ์60 รูปสวดพระพุทธมนต์อุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ 18:30 นาฬิกาทำวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรมถวายเป็นอาจาริยบูชาเนาะอันนี้ก็คืองานวันกตัญญูต่อบูรพาจารย์ก็คงจะจัดที่วัดพระธาตุจอมทองเนาะอาจารย์เนาะแม่นก็วัดพระธาตุจอมทองคณะศรัทธาทั้งหลายจัดที่ปุ่นแล้วเนาะแต่วัดที่พระธาตุ4 เมืองของเฮาที่นี่ครูบาอาจารย์ก็จะมีพิธีส่วนหนึ่งอุทิศถวายแก่หลวงปู่เหมือนกันเนอะเขาก็จัดงานที่นี่เหมือนกันที่เชียงใหม่ก็จัดที่เชียงใหม่ศรัทธาทั้งหลายหลวงปู่มีลูกศิษย์ลูกหาบัจจัยกาประเทศไทยเฮาเนอะต่างประเทศก็จัดนักนะหลวงปู่ไปเผยแผ่พระศาสนาเอาพระธรรมคำสั่งสอนไปสอนแผ่วฝรั่งเนอะศรัทธาทั้งหลายและที่สำคัญหลวงปู่เป็นผู้ที่มีความคิดที่เริ่มในการพิมพ์พระไตรปิฎกมีการสั่งคายนาพิมพ์พระไตรปิฎกเป็นภาษาล้านนาเป็นภาษากำเมืองของเฮาเนี่ยอาตมาไปหันสถานที่หลวงปู่ได้พิมพ์นะที่วัดลำเปิง
ลำเปิงตีตำบลอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไปหันอยู่ไปหันเครื่องพิมพ์ไปหันอย่างต่างๆหลวงปู่กำกึดของเปิ้นผลงานเนาะความคิดที่เดิมของหลวงปู่มีนักมีหลายนอกจากการปฏิบัติธรรมแล้วหลวงปู่ยังเคร่งครัดในเรื่องของการเผยแผ่ตลอดชีวิตของหลวงปู่บอกเคยยุดยั้งเนาะในเรื่องของการเผยแผ่พระศาสนาแม้กระทั่งนาทีสุดท้ายศรัทธาทั้งหลายก็ห่วงเรื่องการเผยแผ่เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทองสิริมังคโลในภาคเหนือของเขาก็ดีในภาคใต้ตลอดถึงต่างประเทศภาคกลางต่างๆมีมากหลายแล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนี้เนาะก็มีผลงานในการเผยแผ่เนอะอย่างครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮานี่ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ทองเนาะสิริมังคโลอาตมาภาพนี้บ่ได้เป็นลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดกับหลวงปู่สักต่อใดแต่ว่าได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดลำเปิงตะโปธารามที่ตำบลอุโมงค์จังหวัดเชียงใหม่เนาะก็ได้เข้าคอร์สปฏิบัติกับเปิ้นนะรูปแบบที่เปิ้นเอามาสั่งสอนก็มาจากหลวงปู่นั่นนะก็เท่ากับว่าได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมในวิธีโดยแบบวิธีของหลวงปู่เหมือนกันศรัทธาตั้งหลายก็วันที่12เนอะที่อยู่เชียงใหม่ที่อยู่เชียงใหม่ไปร่วมพิธีรอรูปเหมือนพระเดชพระคุณพระพรหมมงคลจำนวน10รูปณลานพิธีศูนย์จริยธรรมหนองหลวงนะวันที่12 10 นาฬิกานะวันที่12และ11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแล้วก็13 นาฬิกาพระสงฆ์60 รูปสวดพระพุทธมนต์อุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่19 นาฬิกาวันที่12 ธันวาคม 64แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันโดยพระเถระจันทร์ผู้ใหญ่พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค7ปฏิบัติธรรมถวายเป็นอาจาริยบูชาต่อจากนั้นโดยเอาศรัทธาสาธุชนอีปออีแม่มาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นด้วยกันเนาะมาแล้วเอาน้ำปานะมาละก้านี่อันนี้การสงสัยจะเป็นคณะของคุณชานกิจนางสาวชานกิจวรรณพฤกษ์กับนางสาวพัชรีคำปิงยอดเนาะแม่นครับบ่แม่นบ้านกูท้องนะเปิ่นว่าวันนี้เปิ่นจะเอานมห้อนมา1หม้อเนาะโมอีแม่เปิ่นก็มาแล้วเนาะครูบาอาจารย์ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะก็คงจะพร้อมกันแล้วส่งน้ำเรียบร้อยแล้วได้ดื่มน้ำห้อนได้ป้อนน้ำเย็นกันแล้วน้ำเย็นคงบ่มีใครกินน้ำห้อนเนอะมีน้ำยาด้วยนายโยมน้ำยาเปิ่นอันปรุงยาเนอะท่านพระอาจารย์เล็กเอาเลยศรัทธาดูเลยจะปูจาอย่างพระผงพระเหรียญพระหลอดพระคงเนอะมีนะปูจาเนอะปูจาได้20 บาทก็ได้แล้วศรัทธาเนอะปูจา20 บาทได้3 เหรียญด้วยกันเหรียญพระหลอดเหรียญพระคงเนอะเอาไปใส่ในหม้อในไหที่เปิ่นเตรียมไว้แล้วเนาะปูจาเอาศรัทธาครูบาอาจารย์เปิ่นปุ๊บเจ้าอีแม่เอายอดเลยบ่ต้องจดนั่นบอกให้เทวดาเจาะใส่หัวเฮียปูจาเอาเหรียญไปเนอะรวมบุญด้วยกันเนาะครูบาอาจารย์เปิ่นเตรียมมาให้อีปออีแม่ได้เอามาปูจาเนอะอาจารย์ถ้าตั้งบนถ้าอาจารย์พร้อมบอกเลยเนอะศรัทธาก็ทยอยมาแล้วเนาะครูบาอาจารย์ก็พร้อมแล้วตอนนี้ครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมมารอแล้วเนอะพี่น้องเฮาที่ปฏิบัติธรรมด้วยกันเนาะตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่เฮาจะได้ทำวัดสวดมนต์บัดนี้อยู่กำเตือตุลงอันจัดให้ผมกำแล้วเพราะว่ารายการบางอย่างผมยังบ่มีกำเตืออาจารย์มีเนาะอาจารย์มีเดียวกันเด้อยิงอันบาร์โค้ดแล้วเนาะ QR โค้ดศรัทธาตั้งหลายเนอะเปิ่นก็ทยอยกันมาแล้วอีปออีแม่ตั้งหลายตอนนี้เปิ่นจะมาสวดมนต์ทำวัดเย็นด้วยกันนะทำวัดเย็นด้วยกันศรัทธาพี่น้องที่อยู่ตั้งเวียงป่าเป้าแม่ขาจารย์เนอะจะมาปฏิบัติธรรมด้วยเปิ่นก็ได้นะวันนี้ครูบาอาจารย์เปิ่นสวดมนต์ทำวัดสวดมนต์ตันด้วยเนาะ
แล้วก็จากนั้นก็เป็นการสนทนาธรรมแล้วก็จะมีการครูบาอาจารย์ก็จะจัดรายการต่อจากนั้นโดยท่านอาจารย์พร้อมแล้วกราบถวายความเคารพนิมนต์ครับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมพร้อมแล้วส่งไมค์ไปทางอาจารย์ทางบนถวายความเคารพครับ ขอนอบน้อมเอากุณ